มาดูที่ Head Up Display ของคันนี้นะครับเขาให้มาจอใหญ่มากเนี่ยข้อความเตือนก็ขึ้นมาบอกอยู่บนหน้าจอเลยนะครับระบบช่วยขับนี้ทำได้ดีเลยมีการชะลอความเร็วให้ในโค้งแล้วก็การชะลอความเร็วเนี่ยไม่ได้ลดลงเยอะกระทันหันมากสักเท่าไหร่นะขึ้นอยู่กับบางโค้งนะครับไฟที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมว่าความเข้มของแสงและความสว่างที่ส่องออกไปทั้งด้านขวาและด้านซ้ายเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สว่างดีเลยนะครับสังเกตไปที่ทางด้านซ้ายที่เห็นออกไปด้านข้างถนนรวมถึงด้านขวาด้วยเนี่ยถือว่าโอเคเลยโปรดสังเกตถนนข้างหน้าโอเคครับสังเกตเรียบร้อยอ๋อเขาเปิดกล้องจากมุมมองด้านหน้าให้เราเห็นนะครับก็คือช่วยให้เห็นพวกทางชันสมมุติว่ามันขึ้นทางชันมากๆโอ้นี่เร่งมาที่ความเร็ว80เลยนะครับเสียงที่เข้ามาจากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างน้อยนะจริงๆแล้วถือว่าเงียบเลยเสียงหลักๆที่ได้ยินเนี่ยจะมาจากข้างล่างนะคะก็คือเสียงพื้นถนนสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น7กิโลวัตต์และ22กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง9อย่างและเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะเพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลยหรือจะกดชาร์จผ่านทางแอปตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ดหรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะ Cleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง5ภูมิภาคทั่วไทยในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง4ปีถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรีและมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะสนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CGGO ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% D-Pol SO5 หรือก็คือตัว S05 นั่นเองนะคะสำหรับ D-Pol SO5 เนี่ยต้องบอกว่าเปิดตัวราคามาในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็คือฮากันตั้งแต่แรกเลยนะเพราะว่าราคาเปิดตัวเนี่ยก็ต่ำกว่า1ล้านบาทแล้วตัว SO5 เนี่ยมี2ทางเลือกด้วยก็คือทางเลือกที่เป็นรถไฟฟ้า 100% หรือ BEV ที่อยู่กับเราแล้วก็เป็นแบบ REEV นะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยรองรับทั้งการเติมน้ำมันแล้วก็การชาร์จไฟด้วยสำหรับตัว BEV เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3รุ่นนะคะต่างกันที่เรื่องของการตกแต่งเพราะว่าแบตเตอรี่แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยเท่ากัน3รุ่นเนี่ยก็จะมีรุ่น Lite 799,000 บาทถัดมาเป็นรุ่น Plus นะคะเพิ่มเงินอีก 50,000 บาทจะเป็น 849,000 บาทแล้วก็รุ่นท็อปสำหรับ BEV เนี่ยคือรุ่น Max 899,000 บาทก็คือคันที่อยู่กับเราตรงนี้เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาเป็นลิเธียมไอออน LFP ขนาด56กิโลวัตต์อเวอร์ระยะทางที่วิ่งได้ตามมาตรฐาน NEDC อยู่ที่470กิโลเมตรหลายๆคนเนี่ยรีเควสต์มาว่าอยากเห็นคันนี้เนี่ยขับทางไกลเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจัดให้ในคลิปนี้เลยสำหรับเรื่องของการชาร์จเนี่ยคันนี้เนี่ยรองรับการชาร์จเร็วหรือ DC เนี่ยสูงสุดที่152กิโลวัตต์และสำหรับตัว AC หรือชาร์จช้าเนี่ยรองรับที่7กิโลวัตต์คันนี้เนี่ยเขารองรับเรื่องของ V2L ด้วยนะคะก็สามารถที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้สูงสุดที่ 6.6 กิโลวัตต์อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกเลยนะในกรณีที่เราเอารถไปแคมปิ้งหรือว่าไปนั่งทำงานในสวนริมทะเลหรืออะไรแล้วเราใช้คอมพิวเตอร์ต้องการที่จะชาร์จแบตเนี่ยก็สามารถที่จะต่อ V2L มาเสียบปลั๊กชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราได้เลยสำหรับเรื่องของสมรรถนะเนี่ยคันนี้ให้แรงม้ามาที่238แรงม้าแรงบิดสูงสุด320นิวตันเมตรคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะคะเป็น rear wheel drive เรื่องของ top speed เนี่ยให้มาที่180กิโลเมตรต่อชั่วโมงและการทำความเร็วเนี่ยจาก0ไปเป็น100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลา 7.3 วินาทีเดี๋ยวมาดูดีไซน์ภายนอกกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยจริงๆตั้งแต่ก่อนเปิดตัวราคาเนี่ยหลายๆคนก็สนใจนะก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโลโก้ D-Pol นะคะถัดจากโลโก้ลงมาเนี่ยอันนี้จะเป็นกล้องหน้านะคะซึ่งดูแล้วขนาดค่อนข้างเล็กแต่จากที่ได้ลองใช้มาบ้างแล้วเนี่ยก็คือภาพค่อนข้างชัดเลยนะแล้วก็ถัดลงมาจากป้ายทะเบียนลงมานะคะก็จะเป็นตัว Adaptive Grille และเมื่อดูภาพรวมนะคะไฟหน้าของคันนี้เนี่ยก็มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะโดยที่ตัวไฟด้านบนเนี่ยจะเป็น daytime running light ส่วนระบบไฟส่องสว่างเนี่ยจะเป็นด้านล่างนี้นะคะสำหรับล้อเนี่ย by default เขาจะให้ไซส์18นิ้วมานะคะแต่เนื่องจากคันนี้เป็นรถทดสอบเนี่ยเขาให้เป็นไซส์20นิ้วมาซึ่งถ้าคุณต้องการไซส์20นิ้วเนี่ยทำได้นะคะก็คือจ่ายเงินเพิ่มยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Continental 245/45 R20 กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีไฟสัญญาณอยู่บริเวณนี้นะคะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวกล้อง
มือจับประตูแบบซ่อนซึ่งอันเนี้ยสามารถที่จะเซตได้นะคะว่าถ้าเรามีรีโมทเนี่ยแล้วเราเดินมาใกล้เนี่ยให้เขาเปิดทำงานได้เลยแต่ตอนนี้เราปิดอันนั้นไว้อยู่นะคะก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะคะก็กดปลดล็อกปุ๊บนะคะตัว handle ก็จะโผล่ออกมาตัว position คิดว่าค่อนข้างเปิดได้ง่ายอยู่นะคะเดี๋ยวลองเช็คกันหน่อยว่าถ้าเรากดล็อกเนี่ยมันจะเก็บกลับเข้าไปนะคะทีนี้เผื่อกรณีสุดวิสัยนะคะคนขับมองไม่เห็นว่าผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยมือยังอยู่ระหว่างแฮนเดิลกับประตูแล้วดันกดล็อกจะเป็นยังไงนะคะคือโอเคเลยนะคะไม่เจ็บเลยเนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นการฟิกซ์แบบดันเข้าไปทำให้นิ้วเราติดนะเนี่ยมีพื้นที่แล้วก็ตอนที่ปิดเข้ามาเมื่อกี้ไม่เจ็บเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบเซฟตี้ที่ดีนะคะหลังคาเนี่ยเป็น Panoramic Glass Roof นะคะและราคานี้เขาให้ม่านไฟฟ้ามาด้วยเลยนะพอร์ตชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังทางขวามือนะคะก็คือฝั่งคนขับนั่นเองก็คันนี้รองรับชาร์จ AC ที่7กิโลวัตต์อย่างตอนนี้ที่เราใช้ชาร์จอยู่นะคะก็คือของ Cleanline รุ่น7กิโลวัตต์พอดีซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีไฟสัญลักษณ์บอกนะคะว่ากำลังชาร์จอยู่หรือว่าชาร์จเต็มแล้วนะคะอันนี้ก็จะต้องไปดูที่หน้าจอหรือในแอปแทนสำหรับด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้เขาให้ที่ปัดน้ำฝนมาด้วยเลยนะคะอันนี้ชอบเลยแล้วก็เรื่องของระบบไฟเนี่ยอันนี้ก็จะดีไซน์เป็นไฟเส้นนะคะจากขวาไปซ้ายนะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้ของ D-PAW นะคะเป็นไฟมาด้วยเลยแล้วก็ให้ไฟเบรกดวงที่3มาไว้ตรงนี้นะคะซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่รู้สึกว่าดูแล้วพอเหมาะพอดีนะค่อนข้างสวยเลยเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูที่เก็บของด้านหลังกันช่องเก็บของก็มีความกว้างขวางพอสมควรนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็วางถุงปูนไว้6ถุงด้านหลังนะคะพี่ก๊อฟแบกปูนมา10ถุงนะคะถุงละ20กิโลตรงนี้ด้านหลัง6แล้วก็ตรงห้องโดยสารครึ่งหลังอีก4อันนี้ก็น้ำหนักรวม200กิโลกรัมเพื่อจำลองสถานการณ์ว่ากรณีเราเดินทางกันเป็นหมู่คณะนะคะก็นั่งกันมา 4-5 คนพร้อมสัมภาระเลยเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของรถเป็นยังไงฟีลการนั่งในรถเนี่ยเป็นยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าวางถุงปูนไปแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ยังเหลือเพียงพอที่จะวางตัวกระเป๋าไซส์ carry on ได้นะคะวางได้2ใบเลยนะเพราะว่าเราเดินทาง2คนเนี่ยเราลองยกกระเป๋ามาวาง2ใบแล้วพอดีนะคะสบายๆห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยเขาให้ไฟส่องสว่างมาอันเดียวนะคะก็คือทางขวาแล้วก็ถัดจากไฟมาเนี่ยจะเป็นช่อง12โวลต์นะคะส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมีตัวลำโพงอยู่ตรงนี้ช่องเก็บของนะคะสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็เก็บของเพิ่มเติมได้นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีวางตัวไม้สามเหลี่ยมนะคะอุปกรณ์การปะยางให้เสื้อสะท้อนแสงมาด้วยนะคะเพราะว่ากรณีที่รถจำเป็นจะต้องจอดอยู่ข้างทางเพราะว่ามีรถเสียหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็แล้วเราต้องอยู่นอกรถเนี่ยเราควรจะต้องใส่ตัวเสื้อกั๊กสะท้อนแสงนี้ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองก็ให้มาเลยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ยังเหลือที่จะวางของอะไรได้อีกนะคะอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขาทำช่องไว้นะคะแล้วก็มีเป็นห่วงเหล็กนะคะทั้ง2ฝั่งซ้ายขวาซึ่งอันนี้ถ้ากรณีเราขนสัมภาระบางอย่างเนี่ยที่มันสามารถที่จะเคลื่อนไปมาได้ระหว่างขับรถเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเชือกหรือสายรัดนะคะรัดจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เพื่อให้เขาอยู่นิ่งๆอันนี้ก็รู้สึกว่าดีนะเนี่ยที่ให้มาด้วยเดี๋ยวเรามาลองปิดตัวกระโปรงรถกันนะคะตัวปุ่มจะอยู่ทางซ้ายมือนะอันนี้แฮนเดิลอยู่ทางขวาเดี๋ยวเผื่อกรณีมีสิ่งกีดขวางนะคะโอ้โหก็เจ็บนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาปิดต่อลงมาเลยนะคะจนกระทั่งปิดสนิทอันนี้ถ้าในอนาคตเนี่ยมีการปรับเรื่องของซอฟต์แวร์ได้ก็จะดีนะคะเดี๋ยวลองปิดอีกทีนะคะแบบที่มีสิ่งกีดขวางถ้าไม่มีแรงดันเขาก็จะปิดต่อนะมันต้องดันนิดนึงเพื่อให้เขารู้ว่ามันมีแรงที่มาต้านทานมันถึงจะเปิดกลับขึ้นไปแล้วหยุดก็คือถือว่ามีระบบเซฟตี้ไหมก็มีนะแต่ว่าก็ใน
กรณีที่สิ่งกีดขวางเนี่ยไม่ได้มีแรงที่จะไปต่อต้านการกดลงมาเนี่ยเขาอาจจะปิดต่อได้คันนี้เนี่ยตัวกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ตรงเหนือป้ายทะเบียนนะคะแต่สังเกตว่ามันจะเยื้องมาทางซ้ายนิดนึงนะคะจะไม่ได้อยู่ตรงเซนเตอร์ตรงกลางนะนี่และทริปนี้นะคะเราจะพา D-Hall SO5 ขับทางไกลขึ้นเขาด้วยนะคะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นเขาที่ดอยอ่างขางด้วยระหว่างทางก็เดี๋ยวดูเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานฟีลการขับขี่รีวิวภายในไปด้วยกันนะคะคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างยาวนะคะถ้าใครเนี่ยมีหัวข้อที่สนใจเฉพาะเจาะจงนะคะสามารถที่จะกดข้ามไปดูหัวข้อนั้นๆได้นะคะเพราะเรามีทำเซกชันของการแยกหัวข้อตามเวลาต่างๆไว้ให้แล้วนะคะที่ description กับที่คอมเมนต์ใต้คลิปและก่อนออกเดินทางขอบคุณทางฉางอันไทยแลนด์นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันขอบคุณทุกยอดวิวคอมเมนต์นะคะยอดผู้ติดตามในทุกช่องทางของเรานะคะฝากกดติดตามช่อง YouTube CGGO Facebook CGGO และ TikTok CGGO ด้วยนะคะและขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่สนับสนุนพวกเราในแต่ละเดือนนะก็ใครสนใจสนับสนุนพวกเราก็สามารถจอย Membership ได้ทาง YouTube ค่ะดูที่หน้าจอรถเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับกดที่ตรงนี้แบตเตอรี่ 100% ระยะทางที่จะวิ่งได้470กิโลเมตรตามสเปคเขาเลยนะครับแล้วก็คันนี้จะสามารถดูทริปได้3อย่างมาที่การเดินทางตรงนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่า4อย่างนะครับจะมีการขับขี่หลังจากการสตาร์ทเครื่องยนต์ตรงนี้1อันแล้วก็หลังจากการชาร์จตรงนี้จะรีเซ็ตอัตโนมัติถัดมามีระยะทางรวมอันนี้เราสามารถรีเซ็ตได้นะครับแล้วก็ขับทางไกลอันนี้ก็อีกทริปหนึ่งนะครับก็เหมือนมีทริป A ทริป B ที่เราสามารถรีเซ็ตได้ด้านขวานี่ก็จะเป็นรูปรถแล้วก็บอกถึงแรงดันลมยางแต่ละล้อนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้คือระยะทางรวมตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับแผนที่ที่ให้มากับตัวรถหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กดที่สัญลักษณ์ตรงนี้กดระยะ EV เขาจะมีรัศมีบอกนะครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงสีฟ้าเนี่ยเป็นจุดที่ดูแล้วรถน่าจะไปถึงได้แล้วก็สีแดงเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะครับแล้วก็กดนำทางไปที่เชียงใหม่บริเวณใกล้ทางแยกเนี่ยเขาก็จะมีรูปขึ้นมาโชว์นะครับว่าให้เราเลี้ยวไปที่เลนไหนเดี๋ยวผมลองกดออกมาที่หน้าจอหลักเวลาที่เราอยู่หน้าจอหลักเนี่ยก็จะมีตรงนี้เป็นช่องเล็กๆนะครับบอกเราไว้ด้วยนะถึงแม้จะไม่ได้เข้าไปอยู่ในแอป Navigation นะครับบอกด้วยนะครับว่าไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่ไม่พอนะเป็นสีแดงๆเรากดเข้าไปได้เลยนะครับเขาก็จะเปิดแผนที่ขึ้นมาบน Head Up Display เนี่ยก็จะมีรูปตรงนี้ขึ้นมาโชว์อยู่ด้วยนะครับซึ่งถ้าใครไม่ชอบเนี่ยอาจจะต้องปิดตรงนี้ลงไปเพราะมันจะสว่างเป็นสีขาวๆขึ้นมาอาจจะรบกวนสายตาเรานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตัว Head Up Display ผ่านจอกลางก่อนนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงมาที่แสดงนะครับแล้วก็ ARSUD ผมเลื่อนลงมานะครับที่กำหนดเองตรงนี้บน Head Up Display ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นคล้ายๆตรงนี้นะครับเราสามารถกดเลือกเปิดปิดฟังก์ชันต่างๆได้บนหน้าจอนี้เลยนะครับเช่นไม่ต้องการแผนที่ที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็กดออกเขาก็จะปิดไปนะครับเมื่อเรากดบันทึกนะปึ๊บพอกดบันทึกถึงเขาจะปิดตัวแผนที่ที่อยู่ใน Head Up Display ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับที่ชี้บอกทิศทางว่าเราจะต้องเลี้ยวไปทางไหนตรงนี้ก็จะเป็นการนำทางแบบย่อๆนะครับว่าไปอีก 1.5 กิโลเมตรต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวารวมถึงบอกระยะทางที่จะวิ่งได้บน Head Up Display ด้วยนะครับดูผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยซึ่งบน Head Up Display ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะคล้ายๆที่เราเลือกตรงนี้เลยนะครับผมเลยถ่ายให้ดูจากหน้าจอที่ตรงกลางนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยถ่ายบนหน้าจอ Head Up Display ให้ดูอีกทีนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอรถกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูที่ Head Up Display ของคันนี้นะครับเขาให้มาจอใหญ่มากเนี่ยข้อความเตือนก็ขึ้นมาบอกอยู่บนหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ด้านขวาที่ผมถ่ายให้ดูตอนนี้ซึ่งกดนำทางอยู่นะครับเขาก็เอารูปที่บอกนะว่าให้เราวิ่งที่เลนไหนขึ้นมาโชว์อยู่ตรงนี้เลยทางด้านซ้ายก็จะเป็นการบอกระยะทางที่เราต้องขับไปนะครับบอกแบบสั้นๆถ้าเราปิดตัวรูปแผนที่ด้านขวาลงไปจะเห็นว่ามี Blind Spot เตือนขึ้นมานะครับโชว์บน Head Up Display ด้วยมีบอกทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับบนหน้าจอหลักจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกอยู่แค่ตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยไม่มีบอก
ยกเว้นว่าเรากดเข้ามาดูที่เมนูพลังงาน ถ้าเราเปิดไปใช้เมนูอื่นอยู่ก็จะไม่มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกให้เรารู้ระหว่างที่ขับอยู่นะครับจะมีบอกเป็นแต่ระยะทางที่จะวิ่งได้ที่โชว์อยู่บน Head Up Display ที่ผมถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ตอนนี้ขับอยู่บนถนนสายเอเชียนะครับและแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 85% เราขับมาแล้ว 62 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่โชว์อยู่ตรงนี้คือ 12.6 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวแวะปั๊มเข้าห้องน้ำก่อนนะครับก่อนที่เราจะขับยาวเพื่อทดสอบการใช้พลังงานเมื่อกี้ช่วงที่จะเลี้ยวผมเปิดไฟเลี้ยวช้าไปหน่อยระบบที่ช่วยให้รถอยู่ในเลนเขาทำงานนะครับก็มีเสียงร้องเตือนแล้วก็ดึงรถกลับให้อยู่ในเลนปั๊มที่แวะตรงนี้คือปตท.บางปะอินนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาจะมีสถานีชาร์จ EV Station ที่มีหลังคาตรงนี้แล้วตอนนี้มีติดตั้งเพิ่มอีก6หัวชาร์จผมซูมให้ดูนะครับน่าจะเปิดให้ใช้บริการเร็วๆนี้นะครับจุดนี้ก็มีคนมาแวะใช้บริการเยอะอยู่รวมถึงมีร้านอาหารให้ครบครันเลยมาดูที่บนหน้าจอนะครับมาถึงจุดเนี้ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 84% แล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก399กิโลเมตรเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ยขับมาแล้ว63กิโลเมตรนะครับเอาตัวเลขไปรวมกันมันยังใกล้เคียงกับ NEDC อยู่เพราะว่าขับใช้งานในความเร็วประมาณ80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตรงนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 12.4 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับเลื่อนกลับขึ้นมาดูที่ตรงนี้หลังจากชาร์จอัตโนมัติปกติเวลาเราชาร์จเสร็จเนี่ยมันจะรีเซ็ตนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมชาร์จแค่จากแบตเตอรี่ 97 ถึง 100% เขาไม่รีเซ็ตให้นะตอนแรกก็สงสัยทำไมระยะทางมันไม่ตรงกันด้านล่างเนี่ยผมรีเซ็ตมาหมดละจากบ้านตอนขับออกมาหลังจากชาร์จอัตโนมัติเนี่ยเขายังไม่รีเซ็ตระยะทางมันเลยมากกว่ากันอยู่ประมาณ10กิโลเมตรพอดีนะครับหลังจากชาร์จอัตโนมัติตอนนี้ยังดูไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยไปดูหลังจากที่เราชาร์จระหว่างทางอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างขับทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับผมเปิดใช้ ICC Intelligent Cruise Control นะครับคันนี้จะเป็นการใช้ระบบ Lane Centering ทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control นะครับก็คือทั้งรักษาความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าแล้วก็บังคับรถให้อยู่ในเลนนะครับใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง 6.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่โชว์อยู่บนหน้าจอตอนนี้คือ 9.8 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับซึ่งในคันนี้จะยังไม่ได้เอาตัวเลข 0.1 กิโลวัตต์เอาที่เป็นการใช้งานกับอุปกรณ์อื่นๆเข้าไปรวมด้วยนะครับทำให้ตัวเลขตรงนี้ก็จะดูต่ำสักหน่อยนะเดี๋ยวผมขับให้ได้สัก10กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับจอของ D-Pol ก็สามารถหันมาหาคนขับหันไปหาผู้โดยสารแล้วก็เซตให้อยู่ตรงกลางได้นะครับอันนี้ก็สะดวกดีนะครับตอนนี้ผมเซตให้หันมาหาคนขับการกดเลือกใช้เมนูเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะไม่ต้องเอื้อมไปไกลอันนี้สำหรับผมนะครับอาจจะแขนสั้นนะครับ กดใช้งานแบบนี้มันง่ายขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับถ้าเราให้อยู่ตรงกลางเวลาจะกดใช้งานเนี่ยต้องเอื้อมมาไกลนะครับแล้วมันก็มองไปอยู่ตรงนู้นเลยเพราะว่าจอมันใหญ่นะครับพอเรากดให้หันมาทางขวาหันมาหาคนขับเนี่ยมองสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับระหว่างที่เราใช้งานต่างๆเนี่ยนอกจากบน Head Up Display ที่มีโชว์พวกความเร็วตรงนี้ก็จะมีโชว์ความเร็วนะครับบอกตำแหน่งเกียร์แล้วก็บอกว่าตอนนี้เราใช้งานระบบช่วยขับอยู่ก็มีอยู่บนหน้าจอให้คนขับเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับเขาก็จะเอารวมกันไว้ทางขวาในฝั่งคนขับนี้นะครับแล้วก็พอเรากดออกมาที่หน้าโฮมอันนี้จะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เมนูตรงนี้จะขึ้นมาให้ดูตรงนี้มันสามารถพับเก็บได้ก็จะโชว์แค่นี้แล้วก็เรากดให้ขยายขึ้นมาเขาก็จะมีรูปรถที่อยู่ด้านหน้านะครับที่ตอนนี้กล้องจับแล้วเห็นเนี่ยพอรถวิ่งขึ้นมาข้างหน้าถึงจะเป็นรูปจำลองรถขึ้นมาให้เห็นนะครับเพราะว่าใช้กล้องตรงนี้สำหรับจับดูรถที่อยู่ด้านหน้าเราแล้วก็สร้างเป็นภาพจำลองขึ้นมานะครับมีบอกถึงระยะห่างจากรถคันข้างหน้าด้วยนะครับ22เมตร25เมตรพอไกลออกไปขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะโชว์เฉพาะเวลาที่เราใช้งาน ICC นะครับผมขับด้วยความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง19กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่โชว์อยู่ตรงนี้คือ 10.1 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรซึ่งถ้าลองเอาพลังงานอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยรวมเข้าไปด้วยแล้วคำนวณใหม่มันจะได้ประมาณ11กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเราเอาตัวเลขการใช้พลังงานรวมทั้งหมดสักประมาณ11กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยหารกับความจุของแบตเตอรี่นะครับก็จะได้ประมาณ400ปลายๆถึงเกือบ500กิโลเมตรก็ใกล้เคียงกับ
ระยะที่เขาเคลมมาเลยนะครับวันนี้อุณหภูมิภายนอกก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับมีเมฆเยอะอุณหภูมิอยู่ที่32องศาแวะกินข้าวที่ปั๊มปตทชัยโยขาออกนี่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราลดจาก73ลงมาเหลือประมาณ71พอดีก่อนที่จะขับรถออกเนี่ยเพราะว่าเปิดแอร์ในรถทิ้งไว้เลยนะครับไม่ได้ปิดแอร์ที่ปั๊มนี้ก็มี EV Station ด้วยนะครับแล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราออกจากกรุงเทพก่อนเที่ยงนะครับก็เลยได้มาแวะกินข้าวที่จุดนี้กล้องที่ให้มาในคันนี้ก็ชัดดีนะครับที่ความเร็วต่ำเนี่ยเขาจะให้ดูมุมทางด้านล้อหน้าตามที่เราเปิดไฟเลี้ยวไปนะครับระหว่างที่เราใช้งาน ICC อยู่นะครับถ้าเป็นช่วงที่กำลังจะแซงรถใหญ่เนี่ยจะมีขึ้นมาบอกว่ากำลังเบี่ยงรถซึ่งตัวรถเนี่ยจะเบี่ยงไปชิดเส้นทางขวานะครับเพื่อให้ห่างจากรถใหญ่คล้ายๆกับเวลาที่เราขับเองเนี่ยถ้าเราขับใกล้ๆกับรถใหญ่มันก็จะรู้สึกเสียวหน่อยตัวรถเขาก็เบี่ยงออกห่างจากรถใหญ่ให้นะครับระบบนี้ก็มีมาตั้งแต่ใน S07 ที่ผมเคยรีวิวให้ดูแล้วนะซึ่งถ้าเทียบกับ MG IM6 ที่มีระบบนี้เหมือนกันตัว MG IM6 เนี่ยเขาจะเบี่ยงออกไปไกลกว่านะครับออกไปชิดเส้นแบบชัดเจนใน D-Pol เนี่ยจะเบี่ยงออกไปเพียงแค่เล็กน้อยนะครับเนี่ยกำลังเบี่ยงรถเพื่อหลีกเลี่ยงรถคันอื่นซึ่งระบบเนี่ยส่วนใหญ่ที่ทำงานก็คือเวลาที่เจอรถใหญ่นะครับแต่ถ้าเลนด้านข้างเราเนี่ยเป็นรถเก๋งรถเล็กๆด้วยกันเนี่ยระบบนี้จะไม่ค่อยทำงานนะครับเท่าที่ผมสังเกตระหว่างที่ขับมาวันนี้ขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง24กิโลเมตรแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้งานบนหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 13.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรตอนนี้เรามาถึงที่ชัยนาทแล้วนะครับข้างหน้านี้ก็ติดไฟแดงพอดีผมเปิดใช้งาน ICC อยู่รถค่อยๆชะลอความเร็วลงให้นะครับการชะลอความเร็วของเขาเนี่ยทำได้สมูทดีแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 50% พอดีนะครับขับมาแล้วทั้งหมด195กิโลเมตรโดยช่วง170กิโลเมตรเนี่ยใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทดสอบดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ความเร็วประมาณ110-120จนมาถึงตอนนี้กิโลเมตรที่195ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอ 12.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่นะครับเดี๋ยวดูว่าช่วงที่รถคันหน้าเคลื่อนตัวออกไปเนี่ย Stop and Go เขาจะทำงานหรือเปล่าหรือเราต้องแตะคันเร่งเบาๆเพื่อให้รถเคลื่อนตัวนะครับตอนนี้น่าจะหยุดมาเกิน30วินาทีแล้วนะครับผมไม่ได้ลองจับเวลาดูอุณหภูมิภายนอกตอนนี้35องศานี่ผมยังไม่ได้แตะคันเร่งนะครับ Stop and Go สามารถหยุดที่ไฟแดงได้นานอยู่นะครับอาจจะอยู่ในช่วง30วินาทีถึง1นาทีนะครับคิดว่าเดี๋ยวค่อยทดสอบดูอีกทีนะครับก็อันนี้ก็โอเคนะบางคันนี้พอหยุดไฟแดงสัก15วินาทีเนี่ยเราจะต้องแตะคันเร่งเพื่อให้รถเคลื่อนตัวไปต่อนะครับสำหรับการใช้งาน ICC แวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับเราดูว่าน้ำหนักรวมวันนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ 2,170 กิโลกรัมนะครับรวมบรรทุกมาแล้ว200กิโลกรัมคนขับ1แล้วก็ผู้โดยสาร1แล้วก็มีสัมภาระนะครับเสื้อผ้าและก็อุปกรณ์กล้องไฟแดงนี้เดี๋ยวเราลองจับเวลาดูนะครับว่า Stop and Go จะทำงานให้เราได้ถึงกี่วินาทีนะยังไฟแดงอยู่นะครับแต่ว่ามันแดงมาสักพักหนึ่งแล้วแหละผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะรอให้มันถึง30วินาทีทันหรือเปล่าข้างหน้าเขาค่อยๆขยับไปนิดนึงโอเครถเรายังไม่ขยับตามนะไม่งั้นมันจะต้องนับใหม่นะครับน่าจะไฟเขียวแล้วนะรถเริ่มไปกันละ48 49 50 50วินาทีนะครับรถเขายังทำ Stop and Go ให้เราได้อยู่ก็ถือว่านานอยู่นะครับถ้าเป็นการขับทางไกลต่างจังหวัดแบบนี้ขับในเมืองเนี่ยถ้ารถติดสักภายใน1นาทีเนี่ยคันนี้เขาก็ทำ Stop and Go ให้ได้ไว้ถ้ามีโอกาสได้ติดไฟแดงนานๆกว่านี้เดี๋ยวผมจับเวลาดูอีกทีนะครับเพราะว่าเวลาเราขับในกรุงเทพไฟแดงมันนานแน่ๆแต่อย่างน้อยเนี่ยเกือบนาทีนี่ก็ถือว่านานมากแล้วเพิ่งขับพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มานะครับแล้วตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 37% ขับมาแล้ว250กิโลเมตรนะครับโดย170กิโลเมตรแรกเนี่ยใช้ความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ช่วงหลังใช้ความเร็วอยู่ในช่วง100-120นะครับพอคำนวณออกมานะครับเราใช้แบตไปประมาณ 63% 1% นี่ก็วิ่งได้ประมาณ
3.9 กิโลเมตรนะครับเกือบ4กิโลเมตรก็ถ้าเราขับเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ขับมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะวิ่งได้แถว380ถึง390กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงนะครับถ้าเราเอา470กิโลเมตรเนี่ยแล้วคิดแค่ 70% ตัวเลขมันก็จะอยู่ประมาณนี่แหละครับประมาณ300กลางๆ300ปลายๆแต่ถ้าเราใช้ความเร็วอยู่แถวๆ80ถึง90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะวิ่งได้ใกล้เคียงกับตัวเลขที่เขาเคลมมา470กิโลเมตรนะครับแล้วก็คันที่เราขับมาอยู่วันนี้ใส่ล้อขนาด20นิ้วด้วยนะครับยังทำระยะทางได้ใกล้เคียงกับตัวเลข470กิโลเมตร NEDC เลยถ้าเป็นล้อ18นิ้วผมว่ามันต้องได้ระยะทางมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันจะกินไฟน้อยลงขนาดล้อมันเล็กลงน้ำหนักเบาขึ้นอีกประมาณ30กิโลเมตรนะครับจะไปถึงที่ EV Hub กำแพงเพชรซึ่งรถคันนี้สเปครับกำลังไฟได้ที่152กิโลวัตต์แต่เป็นรถ400โวลต์นะครับ EV Hub เนี่ยเป็น180กิโลวัตต์แต่ตู้เนี่ยจำกัดอยู่ที่300แอมป์ถ้าคันนี้ไปชาร์จก็จะได้ประมาณเกือบ120กิโลวัตต์หรือก็อาจจะอยู่แถว120กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าแรงดันของคันเนี้ยเท่าที่ผมเคยไปชาร์จมาก่อนหน้านี้มันจะอยู่ประมาณ390ถึง420โวลต์นะครับช่วงแรกถ้าแรงดันมันยังขึ้นไม่ถึง400โวลต์เนี่ยก็จะอยู่ต่ำกว่า120หน่อยถ้าเริ่มเป็น400โวลต์แล้วก็จะขึ้นไปที่120นะครับวันนี้เดี๋ยวผมลองดูกันนะครับว่าจะชาร์จที่ EV Hub เลยหรือเปล่าก็คิดว่าไปถึงแบตน่าจะเหลือสักประมาณ 20% นะครับหรืออาจจะ 20% กว่าก็เป็นระยะที่ควรจะแวะชาร์จนะครับสำหรับถ้าจะไม่ให้มันลุ้นจนเกินไปเผื่อว่าเดินทางต่อไปแล้วกะว่าจะไปชาร์จช่วง 10% แต่ว่าสถานีชาร์จเต็มหรือสถานีชาร์จไม่ได้มันก็อาจจะเสี่ยงไปหน่อยนะครับทีนี้มาดูที่ระบบนำทางนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกครั้งนึงตอนนี้เรากดนำทางไว้แล้วก็ปลายทางคือที่เชียงใหม่นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปแบตเตอรี่แล้วก็สีแดงกากขีดไว้ก็คือแบตเตอรี่มันไม่ถึงผมจะลองกดออกแล้วก็กดนำทางให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในหน้าจอหลักของ Navigation เนี่ยถ้าเรากดสัญลักษณ์ตรงมุมขวานี้นะครับตรงนี้มันจะมีเขียนว่าระยะ EV ถ้าเรากดดู1ครั้งเขาจะมีรัศมีบอกนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่ตอนนี้มันจะวิ่งไปได้ถึงไหนนะเท่าที่ดูขีดสีฟ้าๆเนี่ยก็ไปได้ถึงกำแพงเพชรนะครับกับแบตที่เหลือประมาณ 30% ไปถึงตากเนี่ยไม่ได้แน่ๆถ้าจะไปถึงอาจจะต้องขับสักต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้กดย้อนกลับผมกดนำทางไปที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ Moose Hotel ตั้งแต่เรากดเลือกเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่าแบตมันไปไม่ถึงนะครับเป็นรูปสีแดงๆผมลองกดนำทางดูเดี๋ยวเขาคำนวณให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกเส้นทางทั้งหมดขึ้นมาให้นะมี3เส้นทางให้เลือกเส้นทางที่ไกลก็มีมาให้ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้บอกว่าไฟที่ไปไม่ถึงนะครับเรากดรูปตรงนี้สัญลักษณ์เหมือนสายฟ้านะครับตรงนี้เดี๋ยวเขาจะคำนวณหาสถานีชาร์จระหว่างทางให้เราได้ด้วยนะครับเนี่ยเลือกจุดชาร์จไว้ให้ด้วยว่าต้องแวะชาร์จ2ครั้งแต่เขาบอกว่า16นาทีชาร์จแค่16นาทีเองอันนี้อาจจะเป็นเวลาประมาณการนะครับเลือกจุดชาร์จที่ใกล้ๆเนี่ยจะต้องแวะชาร์จแล้วก็ไปชาร์จแถวเกือบลำปางอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเกือบลำปางตรงนี้น่าจะประมาณเถินนะครับถ้าผมลองกดไปดูนะเขาจะให้เราไปชาร์จที่ไหนตอนนี้มองไม่เห็นนะพอเขานำทางแล้วกดสัญลักษณ์นี้เขาเลือกเป็นสถานีของ PEA Vota นะครับที่เขาเลือกให้ทั้ง2ที่ถ้าไปชาร์จกับ PEA มันจะได้กำลังไฟน้อยอยู่นะครับเพราะว่าอย่างตู้ที่แรงของ PA ตัว120กิโลวัตต์ระหว่างทางไปเหนือเนี่ยมันก็จำกัดกระแสไฟไว้ที่200แอมป์คันนี้ไปชาร์จก็ได้ประมาณ80กิโลวัตต์นะครับถ้าให้ดีเราไปชาร์จกับตู้ EV Hub 180กิโลวัตต์300แอมป์หรือ Elex by eGat นะครับที่เป็น400แอมป์จะชาร์จได้แรงจุดแรกเดี๋ยวผมอาจจะชาร์จ EV Hub ให้ดูก่อนก็ได้นะครับแล้วเราค่อยไปชาร์จ Elex by eGat อีกครั้งหนึ่งพอเรากดเข้ามาดูในรายละเอียดของเส้นทางถึงจะเห็นข้อมูลที่มันชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าแวะชาร์จแค่16นาทีเองเหรอไม่ใช่นะครับก็คือ16นาทีเนี่ยคืออีก10กิโลเมตรข้างหน้าที่จะต้องแวะชาร์จ16นาทีจากแบต24ถึง 80% แล้วก็ไปแวะชาร์จอีกครั้งหนึ่ง23นาทีนะครับแล้วก็จะไปถึงที่ Moose Hotel เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 37% ลองกดย้อนกลับมานะครับที่หน้านี้ก็จะเป็นการนำทางแล้วนะครับ
แล้วก็บน Head Up Display ที่ผมบอกเนี่ยบางทีเขาก็จะเหมือนว่าครอปเอาแถวนี้ขึ้นไปโชว์บน Head Up Display บางทีก็จะโชว์เป็นภาพรวมให้เราเห็นนะครับอยู่ตรงด้านหน้าก็ถือว่าสะดวกดีนะครับทีนี้ถ้ากดกลับมาดูที่เส้นทางมันจะลบออกได้หรือเปล่าลบออกได้นะครับถ้าผมไม่ต้องการแวะชาร์จเขาก็บอกด้วยนะครับไอ้จุดที่จะไปชาร์จเนี่ยมันเป็น120กิโลวัตต์แต่ PA 120กิโลวัตต์เนี่ยมันจะเป็น200แอมป์ตามที่ผมบอกนะผมกดลบออกไปก่อนเราเข้าเขตจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับนี่ตรงนี้ป้ายกำแพงเพชรแล้วก็บนหน้าจอเนี่ยระหว่างที่เราดูแผนที่นะครับเมื่อกี้ตรงนี้มันพับเก็บอยู่เราสามารถสไลด์ออกมาจากด้านขวาให้โชว์ข้อมูลนะครับเช่นการเล่นเพลงหรือว่าดูตรงนี้นะครับที่เป็นโชว์ภาพกราฟิกของรถเราแล้วก็รถรอบๆตัวเรานะครับสามารถดูได้นะทั้งแผนที่แล้วก็อันนี้รวมถึงที่เรากดนำทางอยู่เนี่ยด้านบนนี้ก็ยังมีบอกนะครับว่าเหลือระยะทางอีก408กิโลเมตรถึงจะถึงจุดหมายปลายทางที่เชียงใหม่นะครับมาถึง EV Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลองกดเปิดดูนะว่ามีรถชาร์จอยู่หรือเปล่าก็มีชาร์จอยู่แค่คันเดียวนะครับตอนแรกว่าจะไปชาร์จ Elex ข้างหน้าแต่ว่า Elex นี่มีรถชาร์จอยู่ถ้าเราไปชาร์จก็จะไม่ได้กำลังไฟเต็มนะแบตเตอรี่เหลือ 24% นะครับแล้วก็เรามาดูระยะทางทั้งหมด 301.8 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าคำนวณแบบที่เขาบอกนะอันนี้เฉพาะการขับขี่แต่ถ้าเราเอาอุปกรณ์อื่นๆเข้ามารวมด้วยแล้วหาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานออกมามันจะได้15กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราชาร์จอยู่กับตู้ EV Hub นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 24% ตอนนี้แบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 28% แล้วนะครับแล้วก็มาดูที่กำลังไฟนะครับอยู่ที่123กิโลวัตต์อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับชาร์จได้123กิโลวัตต์เพราะว่าแรงดันไฟเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ400กว่าโวลต์แล้วนะครับช่วงแบตเตอรี่20กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาคูณกับกระแสไฟที่ตู้จ่ายได้สูงสุด300แอมป์นะครับนี่เราได้124กิโลวัตต์แล้วก็คันเนี้ยเขาบอกว่าชาร์จ 30-80% ภายใน15นาทีนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับถ้าเราชาร์จแค่124กิโลวัตต์เนี่ยมันจะใช้เวลากี่นาทีนะจากแบตเตอรี่24-80% นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยไปทดสอบชาร์จกับตู้ที่ชาร์จได้แรงๆเลยนะครับรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง165กิโลวัตต์เลยใช้เวลาชาร์จจาก12ถึง 100% ภายใน19นาทีเองนะครับอันนั้นอ่ะมันอาจจะหาตู้ชาร์จยากสักหน่อยอันนี้ผมจะลองให้ดูกับตู้ EV Hub ก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองกับตู้ Elex by EGAT อีกครั้งหนึ่งนะครับพอเราชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ยแรงดันมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดนะครับอาจจะไป420โวลต์กำลังไฟมันก็จะค่อยๆเพิ่มทีละหน่อยแต่ว่าคันเนี้ยถ้าแบตเตอรี่เกิน 80% แล้วเนี่ยกำลังไฟจะดรอปต่ำกว่า80กิโลวัตต์แล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นการเดินทางไกลเนี่ยเราชาร์จให้ถึง 80% แล้วก็ไปต่อเลยเส้นทางเหนือเนี่ยมีสถานีชาร์จเยอะไม่ค่อยน่าห่วงนะครับเราชาร์จแค่ 80% แล้วก็ไปหาสถานีชาร์จต่อก็ได้ถ้าเราต้องการทำเวลาถ้าเราแวะพักกินข้าวเนี่ยจะปล่อยให้รถชาร์จเต็ม 100% ไปเลยก็ได้นะครับจริงๆแล้วตัวเลขที่เขาเคลมมาเราสามารถประมาณดูได้เลยนะครับที่ผมทดสอบแต่ละคันมาเนี่ยถ้าตัวเลขอยู่ประมาณ500กิโลเมตร NEDC เนี่ยหรือต่ำกว่าอย่างน้อยจะต้องแวะชาร์จ2ครั้งนะครับระหว่างทางอันนี้ข้อดีคือเขาชาร์จเร็วนะแต่ถ้าเป็นรถที่ตัวเลข NEDC สักประมาณ600กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยเขาสามารถวิ่งระยะ400กิโลเมตรแล้วค่อยชาร์จก็แปลว่าเราไปชาร์จที่ตาก1ครั้งแล้วก็ขับยาวไปถึงเชียงใหม่ได้เลยนะครับส่วนรถที่ต่ำกว่า600เนี่ยอย่างน้อยควรจะต้องแวะชาร์จ2ครั้งนะครับเราชาร์จมา10นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 55% นี่ได้เพิ่มขึ้นมา20กว่า%แล้วนะครับซึ่งตอนที่ผมไปชาร์จกับตู้ที่ชาร์จได้แรงๆเนี่ยพอแบตเตอรี่เกิน 49% กำลังไฟเขาก็ดรอปต่ำกว่า120กิโลวัตต์ลงมาแล้วอันเนี้ยเราเริ่มชาร์จที่124-125กิโลวัตต์นะครับทำให้อุณหภูมิแบตเตอรี่ไม่ร้อนเกินนะเขาเลยสามารถรับกำลังไฟได้สูงยาวขึ้นนะครับ 57% เนี่ยกำลังไฟยังเข้าอยู่ที่125กิโลวัตต์อยู่เลยนะครับขณะที่ชาร์จเนี่ยอุณหภูมิภายนอกก็อยู่ประมาณ 33-34 องศานะครับก็ไม่ได้เย็นเลยนะอุณหภูมิภายนอกวันนี้ยังสามารถรักษาอุณหภูมิแบตแล้วก็รับกำลังไฟได้ถึง125กิโลวัตต์มาเป็นเวลาประมาณเกือบ12นาทีแล้วนะครับตอนนี้สำหรับตู้ชาร์จ
EV Hub เนี่ยถ้าเราจะดูเวลาที่เราชาร์จมาต้องดูในแอปนะครับว่าชาร์จมากี่นาทีแล้วพอ60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังไฟเริ่มดรอปเหลือ119กิโลวัตต์แล้วนะครับอันนี้เริ่มดรอปกำลังลงแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอุณหภูมิแบตสูงหรือว่าเป็นปกติของชาร์จเคอร์ฟคันนี้นะครับแต่ระดับ118กิโลวัตต์เนี่ยก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับถ้ายังทำอย่างนี้ไปได้ต่อเนื่องแบบว่าสัก 80% แล้วยังไม่ต่ำกว่า100กิโลวัตต์เนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับที่แบตเตอรี่ 79% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ที่104กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วง 80% นะมันจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้ในแอปก็ยังโชว์ว่า105กิโลวัตต์นะครับเรารอดูตัวเลขช่วง80ไป81เนี่ยอันนี้เป็นปกติของคันนี้แล้วนะครับพอ 80% จะลดเหลือ60กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมชาร์จแค่นี้พอก่อนนะครับถ้า60กิโลวัตต์เนี่ยถือว่าเริ่มช้าละใช้เวลาชาร์จมา19นาทีตอนนี้ก็เป็นเวลา4:16 นาทีค่ะอากาศข้างนอกอยู่ที่33องศาเซลเซียสนะก็วันนี้โชคดีเรายังไม่เจอฝนแต่ก็จะฟีลอากาศอึมครึมนะคะฟ้าเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบจ้าเลยนะก็ค่อนข้างแสบตานิดนึงแต่ก็มีบางช่วงที่เราเจอแดดอยู่สักพักหนึ่งเลยนะอุณหภูมิขึ้นไปถึงประมาณ36องศาสำหรับผมนะครับที่เป็นคนขับเนี่ยรู้สึกว่าแอร์คันนี้เย็นดีนะครับตั้งอุณหภูมิไว้ที่22องศาแต่เชงเนี่ยเขานั่งไกลจากช่องแอร์นะมันเลยทำให้ลมไปไม่ค่อยถึงตัวลมที่ออกมาจากบริเวณช่องแอร์เนี่ยผมว่ามันเย็นดีนะใช่ก็แอร์นะคะเขาปรับเป็นแบบแมนนวลนะส่วนตัวชอบแบบนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์ตรงคอนโซลกลางนะคะ2ช่องแล้วก็ทางด้านช่องตรงใกล้กับประตูนะคะทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยตอนนี้ปรับไว้22องศาในห้องโดยสารก็เย็นกำลังดีและแรงลมเนี่ยปรับได้ถึง8ระดับเลยนะคะตอนนี้เราปรับไว้แค่ระดับที่3เองนะใครที่ขี้ร้อนเนี่ยหรือชอบให้ลมแรงๆเนี่ยปรับได้อีกเยอะเลยนะคะขับมากี่ร้อยกิโลแล้วเนี่ยคันนี้เวลาเราจะดูทริปทีกดเข้าไปที่นี่นะครับกดเข้ามาทีนึงมาที่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ดูการเดินทางเราขับมาแล้วต้องดูตัวที่ผมยังไม่ได้รีเซ็ตนะ360กิโลเมตรนะครับเป็นไงบ้างเบาะคันนี้นั่งแล้วเป็นไงถ้าโดยรวมถือว่านั่งสบายดีอยู่นะไม่ได้ปรับอะไรเยอะเลยนะวันนี้แล้วก็มีลมเย็นที่เบาะนะครับขับทางไกลเนี่ยสบายเลยทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทั้งคนขับนะครับเฉพาะห้องโดยสารครึ่งหน้านะคะกดมาดูที่ตรงนี้โหมดนั่งสบายนะครับจะเห็นสัญลักษณ์อันนี้เป็นเบาะอุ่นแล้วก็เบาะลมเย็นนะครับมีทั้งคู่เลยสำหรับคู่หน้าข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นเบาะธรรมดาใช่เรื่องของเบาะลมเย็นนี่ก็ช่วยให้การเดินทางไกลเนี่ยลดความร้อนสะสมระหว่างตัวเรากับเบาะนะคะก็ทำให้สบายมากยิ่งขึ้นนะคะนั่งสบายแล้วก็ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าการตกแต่งภายในและตัวเบาะเนี่ยเป็นสีดำแต่ว่ารุ่น Max ที่ขายในไทยเนี่ยจะมีเฉพาะการตกแต่งแบบสีส้มนะคะสีส้มหรือสีน้ำตาลนะก็มีสีเดียวนะคะไม่ได้มีสีดำให้เลือกอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือตัวที่รองศีรษะหรือ headrest เนี่ยเขาไม่ดันหัวไปข้างหน้านะคะก็ทำให้นั่งและค่อนข้างสบายแถมเป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะก็คือสามารถปรับได้หลายระดับด้วยนะอันนี้ชอบเลยที่เขายังใช้หลักการแบบนี้อยู่นะเพราะรู้สึกว่าการปรับให้พอดีกับแต่ละคนเนี่ยมันทำได้ง่ายจะเห็นว่าคันนี้นะคะจะไม่มีตัวหน้าปัดด้านหน้าคนขับนะจะใช้เป็น head up display อย่างเดียวเลยใช่แล้วก็ให้ head up display มาใหญ่มากนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูไปก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีหน้าจอตรงด้านหน้าคนขับนี่ไม่เป็นไรเลยและเมื่อเข้ามานั่งนะคะสิ่งที่เด่นที่สุดแน่นอนคือตัวหน้าจอขนาด 15.4 นิ้วเป็น sunflower screen ความหมายของ sunflower screen เนี่ยก็คือหน้าจอตัวเนี้ยเขาสามารถที่จะหันซ้ายหันขวาหรือว่ากลับมาที่เซนเตอร์ตรงกลางได้โดยที่เราสามารถที่จะเลือกทั้งเป็นแบบโหมดอัจฉริยะก็คือให้เขาปรับหมุนเองนะคะเขาก็จะคำนวณเองว่าตอนนี้เนี่ยเขาควรจะหันมาทางคนขับหรือว่าหันมาทางผู้โดยสารด้านหน้าหรือว่าตรงกลางส่วนตัวเนี่ยที่เคยใช้ในตอนขับ S07 กับ L07 เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่มันหันเองเพราะบางทีมันหันไม่ถูกใจก็จะปิดไว้นะคะแล้วก็ในการปิดแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่าเราต้องการให้เขาค้างไว้ที่ตรงกลางก็กดตรงกลางหรือต้อง
โลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเลื่อนไปทางขวานะคะก็คือให้เขาหันไปทางขวาสุดเลยซึ่งจากมุมมองคนนั่งนะคะก็จะเห็นประมาณนี้แบบนี้เลยก็คือเชงก็ยังอ่านพวกรายละเอียดต่างๆได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็กอล์ฟเขาก็จะกดได้ง่ายขึ้นใช่ครับเพราะว่าเมนูที่จะเข้าเมนูต่างๆมันอยู่ทางด้านซ้ายที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะถ้ามันหันกลางเนี่ยมันจะยิ่งไกลนิ้วเข้าไปอีกนะครับพอหันมาหาคนขับเนี่ยก็กดได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอปรับเป็นตรงกลางสักแป๊บหนึ่งหน้าจอนี้เนี่ยเป็นความละเอียด 2.5K นะคะก็ถือว่าค่อนข้างละเอียดดีเลยแล้วก็ในคันนี้เนี่ยแอมเบียนไลท์เขาสามารถปรับได้ถึง64สีนะคะอย่างตอนนี้เราปรับเป็นสีน้ำเงินอยู่นะคะก็จะเห็นเป็นเส้นไฟแอมเบียนไลท์นะคะจากขวาสุดนะของแผงลากยาวด้านหลังของหน้าจอนะคะมาซ้ายสุดแล้วก็จะมีตัวแอมเบียนไลท์นะคะเป็นเส้นไฟที่ประตูด้วยในการปรับแอมเบียนไลท์เนี่ยก็มาที่โหมดแสงไฟแล้วก็ด้านบนนี้นะคะไฟสร้างบรรยากาศตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกสีที่เราต้องการได้นะเดี๋ยวชิงลองปรับเป็นสีส้มดีกว่ามันก็จะเข้ากับนี่นะคะตัวเส้นได้ที่เป็นสีส้มนะคะที่ออกแบบมาแต่อย่างที่แจ้งไปนะก็คือรุ่น Max ที่ขายในไทยเนี่ยการตกแต่งภายในจะเป็นสีส้มน้ำตาลนะคะจะไม่ใช่สีดำแบบที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้เรื่องของความสว่างของ Ambient Light ตอนนี้เราปรับได้6ระดับนะคะก็ตอนนี้ปรับเป็นระดับ6นะก็เพื่อให้เห็นสีให้ชัดเจนแต่เดี๋ยวยังไงตอนกลางคืนเราจะเห็นแสงเนี่ยชัดกว่านี้แล้วก็สามารถเซตค่าเพิ่มเติมได้นะครับที่ตรงนี้จะเห็นว่าตอนนี้เขียนว่าลดแสงขณะขับขี่ก็คือเวลาที่เราจอดเข้าเกียร์ P เนี่ยแสงมันจะสว่างขึ้นมากว่านี้อีกนะครับแล้วก็พอเราขับก็จะหลีให้แสงเนี่ยลดลงไม่ได้เข้ามาแยงตาคนขับหรือผู้โดยสารมากนะครับถัดลงมาจากหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวช่องแอร์แล้วก็ช่องชาร์จนะคะอันนี้เป็น wireless charge maximum อยู่ที่50 วัตต์นะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วยนะคะว่าห้ามเอาบัตร NFC หรือว่าเศษเหรียญนะคะหรือคลิปอะไรต่างๆมาวางไว้ช่องนี้ตรงนี้ก็จะมีช่องระบายลมด้วยนะคะระบายอากาศตรงนี้ก็จะมีช่องระบายความร้อนด้วยนะคะแล้วตรงนี้ก็วางของได้อย่างตอนนี้ก็วางตัวเครื่องเช็คคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารก็อยู่ที่ 1,000 แล้วถัดมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำวางขวดน้ำซึ่งจะเห็นว่าไซส์เนี่ยมีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะอย่างอันนี้แก้วเฉาก๊วยนะคะก็วางได้พอดีแต่ถ้ามันเป็นแก้วที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ค่ะอย่างเช่นแก้วเก็บความเย็นขนาดใหญ่เนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าฟิตหรือเปล่าก็คือใส่ได้หรือเปล่านะคะถ้าใครใช้เป็นประจำก็เอามาลองได้นะมาลองวางดูแต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้วางตรงนี้ก็สามารถที่จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่วางได้นะคะคือช่องวางแก้วน้ำที่ข้างประตูนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาทำเป็น2ล็อกนะคะล็อกแรกเนี่ยขั้นไว้เพื่อให้วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำแล้วก็มีตรงนี้หน่อยแต่ถามว่ากว้างขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้กว้างมากนะดังนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นขวดลิตรเนี่ยขวด 1.5 ลิตรเนี่ยอาจจะวางไม่ได้ในนี้ไม่ชัวร์ถ้าวางได้ก็จะแบบฟิตแน่นๆเลยและด้านใต้นะคะของตัวคอนโซลกลางเนี่ยก็มีที่เก็บของนะคะนี่ก็กว้างขวางระดับหนึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีช่องชาร์จเป็น USB-A ให้1ช่องนะเสียดายนะจริงๆแล้วเนี่ยคือด้านหน้าเนี่ยควรจะมีช่องชาร์จให้2ช่องแล้วก็ยุคนี้แล้วเนี่ยน่าจะให้ USB-C ด้านหน้ามาด้วยยังเป็นแค่ USB-A แล้วก็มา1ช่องนะครับค่ะส่วนเจ้ากล่องนี้อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะก็คือต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยยังเป็นรถที่ใช้ในการทดสอบแล้วก็รีวิวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์เพิ่มเติมในการทดสอบเนี่ยมาด้วยพวกสายไฟระยางอะไรพวกเนี้ยรถคันจริงที่คุณซื้อไปเนี่ยไม่มีตัวช่องเก็บของด้านล่างเนี่ยเขาก็ทำแถบกั้นขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะคะน่าจะประมาณต้องมี2 นิ้วกว่าๆ3 นิ้วได้เลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็วางของได้เนี่ยแบบที่ค่อนข้างสบายใจว่ามันจะไม่กลิ้งไปลงที่บริเวณพื้นที่วางเท้าของคนขับนะคะแล้วก็ควรจะเลือกของที่วางนะ
แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีช่องเก็บของอีก1ช่องด้วยนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าชอบเลยนะเพราะว่าจะเห็นว่าเขาให้เจ้าหนี้มาด้วยนะคะก็คือถาดวางของจัดระเบียบมันเลยทำให้จากช่องเดียวเนี่ยเราเก็บของได้2ชั้นนะคะก็ทำให้การเก็บของเนี่ยเป็นระเบียบหยิบหาง่ายแล้วก็ใช้สอยได้ดีขึ้นตรงนี้ช่องด้านบนนี่ก็ค่อนข้างลึกเลยนะคะอย่างตอนนี้นี่ก็ใส่เจ้าอุปกรณ์วัด PM 2.5 ไว้แล้วก็เปิดมานี่ก็รู้สึกถึงไอเย็นอยู่นะคะเพราะว่าตรงนี้จะมีช่องที่เขาปล่อยลมเย็นเข้ามาด้วยอย่างถ้าสมมติว่าเราซื้อผลไม้ขึ้นมาทานบนรถเป็นกล่องอะไรแบบนี้วางในช่องนี้มันก็จะยังมีความเย็นอยู่แต่มันจะไม่ได้เย็นแบบเย็นแข็งนะคะเพราะฉะนั้นพวกไอติมอะไรพวกนี้ไม่ไหวแต่ว่าถ้าเป็นเยลลี่เป็นอะไรที่แบบต้องการความเย็นเพื่อทานให้อร่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็วางไว้ได้ช่องนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างลึกเลยนะคะจะเห็นความกว้างเนี่ยเชื่อว่าน่าจะอันนี้ไม่ได้วัดนะคะแต่กะคร่าวๆก็น่าจะประมาณสัก10 กว่าเซนได้แล้วก็แต่ว่าในด้านนี้ค่อนข้างยาวอยู่นะเนี่ยอันนี้เกิน20 เซนแน่นอนตรงนี้นะคะเชงวางผิดด้านนะจะเห็นว่าเนี่ยมันไม่ลงล็อกจะต้องกลับด้านอันนี้ก็จะลงล็อกพอดีคันนี้นะคะไม่ได้ให้ที่เก็บของด้านหน้าหรือ glove box มานะคืออันนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงคือส่วนตัวก็ยังชอบการที่มีช่องเก็บของด้านหน้าอยู่แต่ก็จะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยการออกแบบช่องเก็บของด้านใต้กับช่องเก็บของเนี่ยมันก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะถึงเขาได้ให้มันลึกมั้งให้เอาของเข้าไปเก็บในนี้แทนใช่แล้วก็ตัวช่องชาร์จเนี่ยด้านหน้าให้มาอันเดียวเนาะ USB-A แต่ด้านหลังเนี่ยจะให้เป็น USB-C 1 ช่องแล้วก็ USB-A 1 ช่องนะคะสำหรับเรื่องของลำโพงนะคะตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ DPOL Audio เขาให้ลำโพงมาทั้งหมด14 จุดที่ประตูด้านข้างเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสีดำนะก็มีการตกแต่งมีแอคเซนต์นะคะเป็นเดินได้สีส้มแล้วก็มีตัววัสดุที่เป็นสีแบบโลหะพร้อมกับแอมเบียนไลท์นะคะแต่เดี๋ยวถ้าเป็นของจริงที่ภายในเนี่ยเป็นสีส้มน้ำตาลเนี่ยก็น่าจะให้ความรู้สึกอีกฟีลนึงแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นสวิตช์เปิดปิดตัวกระจกนะคะแล้วก็การเปิดประตูเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเปิดแบบคันโยกนะคะเดี๋ยวมาดูกันที่ด้านบนบ้างตรงนี้เป็นไฟนะคะก็แตะปุ๊บไฟก็จะเปิดทำงานเลยนะคะแตะที่ตัวไฟได้เลยแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดไฟฉุกเฉินนะคะสัญลักษณ์ตัวสามเหลี่ยมสีแดงนะคะแล้วก็ตัวม่านบังแดดการเปิดตัวกระจกเนี่ยจะเป็นแบบบานสไลด์แล้วก็มีไฟอยู่แถบทางด้านซ้ายนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 4:47 นะคะแสงข้างนอกก็ค่อนข้างยังมีแสงอยู่นะคะก็ความสว่างนี่เดี๋ยวอาจจะต้องลองเปิดตอนกลางคืนดูอีกทีนึงไฟเนี่ยจะมีความนวลๆนะคะแต่ไม่ได้อมส้มมากและ SO5 เนี่ยเขาให้ม่านไฟฟ้ามาแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็ปิดไว้แทบจะทั้งหมดนะเหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับการติดกล้องเฉยๆและสำหรับคันที่เราขับอยู่เนี่ยเป็นคันทดสอบไม่ได้มีการติดฟิล์มเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงกลางวันที่แดดร้อนๆเลยเนี่ยประมาณ36 องศาเนี่ยไอร้อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็จากด้านบนด้วยจากด้านหน้าด้วยจากด้านข้างด้วยนะในส่วนตรงหลังคาที่ไม่ได้มีม่านปิดนะครับไอร้อนมันก็จะลงมาได้มากกว่าใช่ก็ยังดีว่าเขาให้ม่านมานะครับรถที่มีม่านเนี่ยยังไงก็จะกันความร้อนได้ดีกว่าแบบไม่มีนะครับแล้วก็การเปิดปิดจะต้องสั่งบนหน้าจอนะครับตรงนี้เราสามารถรูดได้เลยนะครับนี่รูดเปิดเพิ่มนะคะสมมติต้องการให้หยุดแค่นี้ก็กดหยุดแล้วนะคะหรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะคะหยุดเปิดจนสุดปิดทั้งหมดสามารถที่จะทัชตรงนี้ก็ได้หรือว่ากดจากตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะก็คือสำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยคันนี้เขาให้ที่รองน่องมาด้วยนะคะนี่แล้วเป็นการปรับแบบไฟฟ้านะคะปุ่มปรับเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะตรงบริเวณด้านข้างของเบาะเดี๋ยวเราปรับให้ดูกันเลยนะคะดูนะ
ปรับยกขึ้นมาแล้วนะคะ ปรับยกขึ้นมาได้ประมาณนี้เลย แล้วเขาสามารถเซฟได้ด้วยนะบนหน้าจอเมื่อกี้ลองกดปรับบ่อยอีกทีนึงเนี่ยเมมได้3แบบเลยนะบันทึกว่าเราอาจจะปรับตรงนี้ไปไว้เป็นแบบพักผ่อนก็บันทึกไว้เบาะมันก็จะปรับมาที่ตำแหน่งนี้ให้เลยนะครับยกขึ้นมาซึ่งตัวปุ่มปรับอันนี้มันคือตัวปุ่มที่รถคันอื่นนะเป็นการปรับความสูงต่ำของเบาะนะคะดังนั้นเนี่ยเบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับความสูงต่ำไม่ได้แทนที่มาด้วยการมีเจ้าที่รองน่องให้ปรับแทนนะคะแต่สามารถที่จะปรับเดินหน้าถอยหลังของเบาะได้ทีนี้พอปรับความสูงไม่ได้เนี่ยสำหรับเชงที่สูง152เซนเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาจัดระดับความสูงของตัวเบาะมาเนี่ยถือว่าไม่สูงเกินไปนะจะเห็นว่าสามารถที่จะวางเท้าเนี่ยลาบไปกับพื้นได้ดังนั้นในการเดินทางไกลเนี่ยก็สำหรับคนตัวเล็กก็ไม่ใช่ปัญหานะคะคันนี้ถ้านั่งที่เบาะผู้โดยสารด้านหน้าเท้าวางถึงพื้นแตะพอดีก็ถือว่าเขาจัดระดับความสูงมาโอเคเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งเช็คที่กล้องตัวกลางนี้นะว่าไฟล์ที่เราอัดก่อนหน้านี้เข้าใจผิดนะครับช่วงที่กดหยุดอัดนึกว่ามันอัดกลายเป็นว่าช่วงที่เราออกจาก EV Hub กำแพงเพชรมันไม่มีไฟล์ตัวนี้ไปนะครับก็คือตอนที่เราแวะชาร์จที่กำแพงเพชรเนี่ยใช้เวลาชาร์จไปประมาณ19นาทีนะครับชาร์จแบตจาก24ขึ้นไป 81%แล้วก็เราขับมาจาก EV Hub กำแพงเพชรเนี่ยตอนนี้ระยะทาง153กิโลเมตรนะครับแบตลดลงไปจาก81เหลืออยู่ 36%แล้วก็เดี๋ยวจะไปชาร์จที่เถินนะครับอีกประมาณ60กิโลเมตรเนี่ยก็จะถึงที่เถินซึ่งแบต 36% เนี่ยคิดว่าไปถึงสบายๆนะครับความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับคันนี้มีโหมดการขับขี่ให้มาทั้งหมด4โหมดประหยัดสบายสปอร์ตแล้วก็กำหนดเองตอนนี้ลองในโหมดประหยัดนะครับความเร็วประมาณสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมเหยียบคันเร่งลงไปจะเป็นการเพิ่มความเร็วขึ้นมาแบบสมูทนะครับทีนี้เราไปลองที่โหมดสบายผมลดความเร็วลงไปให้เหลือสักประมาณ80เหมือนเดิมแล้วก็ลองเร่งความเร็วการเร่งความเร็วเนี่ยก็จะเร็วขึ้นมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับโหมดประหยัดแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองในโหมดสปอร์ตเลยนะครับเราแซงรถคันหน้านี้ก่อนแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราต้องลดความเร็วลงเหลือประมาณ80เขาเข้าด้านซ้ายพอดีนะครับช่วงนี้เป็นกำลังลงเนินแล้วก็รถคันหลังนี่อยู่ไกลๆนะครับลองที่ความเร็วสักประมาณ85นะครับ83แล้วก็กดคันเร่งถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยชัดเจนนะครับแตะลงไปเบาๆเนี่ยความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วพอความเร็วอยู่ระดับ110 120แตะคันเร่งลงไปเบาๆเนี่ยตัวเลขพุ่งขึ้นไปเกือบ130แล้วนะครับเดี๋ยวผมแซงรถบรรทุกข้างหน้านี้ก่อนคราวนี้มันจะมีโหมดกำหนดเองนะครับในโหมดเนี่ยเราสามารถเซตค่าต่างๆตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเวลามาที่โหมดกำหนดเองแล้วเนี่ยเราจะต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะเซตค่าต่างๆที่เราต้องการอย่างเช่นต้องการโหมดเร่งความเร็วเป็นแบบช้าแต่จะให้การบังคับเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตก็สามารถทำได้เวลาที่เรามาหน้านี้นะครับเราเลือกค่าต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะยังไม่ได้เปลี่ยนเซตติ้งทันทีนะครับอย่างเช่นตอนเนี้ยผมเลือกเป็นเร็วเขาจะยังไม่ได้เพิ่มอัตราเร่งเป็นแบบสปอร์ตนะเราต้องกดบันทึกก่อนนะครับถ้ายังไม่กดบันทึกเนี่ยถึงจะเลือกไปเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนเซตติ้งนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขับในโหมดมาตรฐานแล้วก็ลองพวงมาลัยดูก่อนนะครับเป็นแบบสบายต้องกดบันทึกก่อนสำหรับคันนี้นะครับผมรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยระยะฟรีที่เขาให้มาน้อยมากเลยนะนี่เราเลือกพวงมาลัยเป็นแบบสบายแล้วนะครับหากพวงมาลัยนิดเดียวเนี่ยรถจะเลี้ยวไปทันทีเลยนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าพวงมาลัยเบานะแล้วก็เลือกเป็นพวงมาลัยแบบมาตรฐานดูพอเลือกเป็นมาตรฐานเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยก็ดีขึ้นมาหน่อยนะไม่ได้เบาจนเกินไปเวลาเราขับทางไกลแบบนี้นะครับลองเป็นแบบสปอร์ต
ต้องกดบันทึกนะครับเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นมาแล้วนะครับการรีเจนนะครับระดับการกู้คืนพลังงานเขาสามารถเลือกโหมดสำเร็จก็ได้นะครับมาตรฐานแรงขึ้นหรือกำหนดเองคันนี้สามารถเลือกเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับรูดตรงนี้เนี่ยตอนนี้มันเซตไว้ที่ 0% รีเจนเลยเป็นแค่จุดนิดเดียวอาจจะเป็นการรีเจนสักประมาณ 1% ก็ได้ถ้าเราดูจากแถบรีเจนนะครับแถบที่ตรงนี้เวลาที่เราเร่งความเร็วเนี่ยมันจะเป็นสีส้มถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งเวลารีเจนจะเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้รีเจน0ที่ตั้งไว้เลยเห็นเขียวแค่นิดเดียวถ้าผมลูดขึ้นมาเป็น 100% แล้วก็กดบันทึกลองเร่งความเร็วขึ้นมาที่ความเร็ว80แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนี่นะครับแถบรีเจนขึ้นมาสักประมาณเมื่อกี้ 25-30% การรีเจนของคันนี้นะครับเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะไม่ได้หน่วงทันทีนะจะมีอาการเหมือนดีเลย์นิดนึงแล้วค่อยๆเพิ่มความหนักของการรีเจนขึ้นมานะครับทีนี้เราลองไปเทียบแบบสบายดูนะครับในแบบสบายเนี่ยแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งการรีเจนก็ขึ้นไปถึงประมาณ 25-30% เหมือนกันนะครับอันนี้ผมประมาณจากแถบการรีเจนนะครับเดี๋ยวเราลองเซตติ้งเป็นการรีเจนแบบมาตรฐานดูนะครับผมกดบันทึกก่อนความเร็ว80ยกเท้าออกจากคันเร่งทำไมการรีเจนตอนนี้ไหลเลยนะขนาดตั้งไว้มาตรฐานนะครับงั้นลองเซตเป็นแรงขึ้นแล้วก็บันทึกดูเพิ่มความเร็วขึ้นไปที่ประมาณ80นะครับแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งรีเจนอยู่แค่ประมาณ 10-15% นะครับในการรีเจนแบบแรงขึ้นแล้วก็ถ้าเราเลือกเป็นกำหนดเองแล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่งที่ความเร็ว80ยกเท้าออกอันเนี้ยเป็นการเซตรีเจนแบบ 100% แล้วนะครับแถบการรีเจนเนี่ยจะขึ้นไปประมาณสัก 25-30% และถ้าเราลองในโหมดประหยัดดูและเดี๋ยวดูการรีเจนนะเอาที่ความเร็ว80นะครับยกเท้าจากคันเร่งการรีเจนเนี่ยผมว่าสักประมาณ 5-10% แล้วก็ลองดูในโหมดสบายนะครับที่ความเร็ว80ยกเท้าจากคันเร่งในโหมดสบายเนี่ยแทบจะรีเจนเกือบ 0% เลยนะครับลดไหลๆไปเลยแถบการรีเจนนี่ขึ้นมาสักผมว่าไม่เกิน 2% แล้วก็ดูที่โหมดสปอร์ตเร่งความเร็วขึ้นไปที่เกือบ80นะครับยกเท้าจากคันเร่งเหมือนกันเลยนะครับการรีเจนในโหมดสบายกับสปอร์ตเนี่ยเขาน่าจะเซตให้เป็นรีเจนแบบน้อยที่สุดแหละรถแทบจะไหลไปเลยลองดูเวลาที่เราขับความเร็วตามปกตินะครับ110 120รถแทบจะไม่รีเจนเลยใน2โหมดนี้นะสบายแล้วก็สปอร์ตส่วนถ้าเป็นประหยัดที่ความเร็ว120 นี่นะครับ110รีเจนอยู่ประมาณไม่เกิน 10% นะครับถ้าเราต้องการให้รีเจนแรงๆเนี่ยต้องไปใช้โหมดกำหนดเองแล้วก็เซตเปอร์เซ็นต์การรีเจนนะครับให้เป็นแบบสัก 100% น่ะจะเห็นว่าแถบการรีเจนน่ะแบบที่เราไม่เหยียบเบรกนะครับมันจะขึ้นไปประมาณ 25-30% แล้วก็เรามาดูที่พลังงานว่าตอนเนี้ยที่เราทดสอบให้ดูอยู่ที่แบต 28% นะครับนี่ก็ถือว่าแบตน้อยแล้วนะการรีเจนในโหมดต่างๆก็ตามที่ได้ทดสอบให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับเรียกว่าถ้าอยากจะให้รีเจนแรงๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปใช้โหมดกำหนดเองนะครับกลับไปดูที่ขับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โหมดกำหนดเองตรงนี้ผมจะลองช่วงลงเนินเลยนะครับเลือกเป็นกำหนดเองที่ความเร็ว110ยกเท้าออกจากคันเร่งช่วงแรกเนี่ยมันจะสมูทไปก่อนแล้วค่อยๆแรงขึ้นตอนนี้การรีเจนน่ะค่อยๆเพิ่มคือต้องรอให้ความเร็วลดต่ำลงมาระดับ80นะครับถึงการรีเจนมันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้ไม่มีรถอยู่ที่เลนนี้ที่ด้านหลังนะถ้าผมลองดูสักช่วงตรงนี้แล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งความเร็ว90จะยังรีเจนไม่แรงพอ80-70เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับการรีเจนของคันนี้ก็แตกต่างจากคันอื่นนะครับคันอื่นเวลาเราเลือกการรีเจนเขาจะมีระดับที่แตกต่างกันโดยชัดเจน
คันนี้แม้จะเซตเป็น 100% เนี่ยถ้าความเร็วเรายังสูงอยู่ขีดการรีเจนมันก็จะน้อยๆแล้วค่อยๆแรงขึ้นตอนที่ความเร็วต่ำลงนะครับตัวโหมดการขับขี่เนี่ยเราเลือกได้นะครับให้เขาจำโหมดการขับขี่เวลาที่เราจอดรถแล้วก็ล็อกรถเลือกที่เมนูตรงนี้เลยมาถึงปั๊ม PT ที่เถิดแล้วนะครับเราจะชาร์จกับตู้ Elex 150 กิโลวัตต์แล้วก็ตู้โล่งพอดีนะแบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับใช้ไป 61%เราขับมาจาก EV Hub ที่กำแพงเพชรเนี่ย210 กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 61%คำนวณออกมาเป็น 1% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 3.4 กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็เหมือนที่ผมคำนวณไว้คร่าวๆนะถ้าเราขับเร็วขึ้นเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็จะวิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรกว่าๆนะตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 20% จะต้องขับไปอีก173กิโลเมตรนะครับจะถึงที่เชียงใหม่แปลว่าถ้าเราคำนวณแบบเผื่อขับ120นะครับจะต้องมีแบตอย่างน้อยนะ 60% นะครับที่จะขับไป368ตอนนี้อย่างน้อยผมจะต้องชาร์จขึ้นไปที่ 70% นะครับเพื่อที่ไปถึงเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะเหลือสัก10 กว่า%นะครับระยะทางที่เราขับมาทั้งหมดตอนนี้จากกรุงเทพ512กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอคือ14กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเราคิดแบบเอาตัวนี้คำนวณเพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 15.8 ถึง 16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ต้องเอาตัวนี้คำนวณเพิ่มเข้าไปด้วยวันนี้ได้ทดสอบให้ดูทั้ง2ตู้เลยนะครับทั้งตู้300แอมป์แล้วก็อันนี้เป็นตู้400แอมป์นะครับที่ประมาณแบต 20% เนี่ยแรงดันไฟมันจะอยู่นี่นะครับเกือบ390โวลต์แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น400โวลต์ตอนนี้อยู่388โวลต์นะครับข้อดีคือแรงดันเนี่ยเขาวิ่งใกล้400โวลต์เป็นหลักเลยนะครับ400โวลต์ละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ากระแสไฟขึ้นไปสูงๆอีกหน่อยเนี่ยมันจะได้กำลังไฟที่ใกล้เคียง150นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยรับได้แค่90กิโลวัตต์นะครับตู้มีปัญหาหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คดูอีกทีนะครับสต็อปแค่1นาทีก่อนนะเมื่อกี้ผมชาร์จไป1.5 นาทีแล้วก็กดหยุดชาร์จนะครับเพื่อที่จะลองชาร์จใหม่สรุปก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราต้องชาร์จด้วยความเร็วประมาณ90กิโลวัตต์นี้นะครับ89-90สำหรับตู้ Elex เนี่ยถ้าเรามาชาร์จหัวขวามันจะได้90นะถ้ามีรถอีกคันมาแชร์แต่ตอนเนี้ยผมว่าตัวตู้อาจจะมีปัญหาอยู่เพราะว่าผมเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันเขาไม่เอากำลังไฟทั้งหมดมารวมกันนะครับตอนนี้ถึงแม้จะชาร์จอยู่คันเดียวก็ได้แค่90กิโลวัตต์วันนี้ก็เลยไม่สามารถทำเวลาเร็วๆในการชาร์จได้นะครับเพราะว่าที่เนี่ยแทนที่เราจะชาร์จได้150กิโลวัตต์กลายเป็นชาร์จได้แค่89-90นะครับก็เอาเป็นว่าเราจะได้ดูการชาร์จแบบ 20-70% แบบ90กิโลวัตต์นะครับว่าจะใช้เวลาสักกี่นาทีเดี๋ยวตอนที่ชาร์จถึง 70% เนี่ยเราจะต้องเอาเวลาที่ได้จากตรงนี้บวกเพิ่มเข้าไปอีก1 นาทีครึ่งนะครับที่เรากดชาร์จจากตอน20มาถึง22% ตอนแรกนะครับแล้วก็กำลังไฟเนี่ยเราจะได้ยาวแบบนี้ไปยัน 80% เลยนะเพราะว่าเราทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะเห็นว่า 80% เนี่ยกำลังไฟยังอยู่ระดับ100กิโลวัตต์ถ้ามาชาร์จกับกำลังไฟที่ต่ำกว่า100เนี่ยก็สบายๆเลยนะจะเป็นแฟลตเคิร์ฟเลยนะครับสำหรับรถที่แผนที่เขาคำนวณเปอร์เซ็นต์ที่เราจะถึงปลายทางให้ได้เนี่ยระหว่างที่เราชาร์จเราก็เปิดแผนที่ไว้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เขาบอกว่าไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 12% แล้วยังเป็นตัวแดงอยู่นะครับน่าห่วงแล้วก็กลับไปดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เราเนี่ย 64% นะครับผมคำนวณไว้คร่าวๆอย่างน้อยต้องมี 70% แล้วถึงจะขับไปกับระยะทาง173กิโลเมตรได้สบายๆหน่อยนะครับกลับมาดูที่แผนที่ต่อกดมาหน้าโฮมนะครับแล้วก็ที่ตรงนี้แสดงว่าเขาคำนวณแบบใกล้เคียงกับที่เราเผื่ออยู่นะครับดูจากตัวเลขตรงนี้เพราะผมคำนวณไว้ว่าถ้าเรามีแบตเตอรี่ 70% เนี่ยขับไปถึงถ้าไม่ได้ขับเกิน120อย่างน้อยแบตเราน่าจะเหลือถึง 10% อยู่นะทีนี้ผมจะลองกดนำทางกลับไปที่กรุงเทพนะครับเขาบอกเลยนะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่พอและถ้าเรากดนำทางดูนะครับว่าแบตไม่พอถ้าเราต้องการเพิ่มให้หาจุดชาร์จระหว่างทางให้กดที่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะหาจุดชาร์จระหว่างทางให้เรานะครับว่าแบตที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยถ้ากดกลับไปที่กรุงเทพเขาก็จะมีบอกนะครับว่าแวะชาร์จ1ครั้งอันนี้แปลกๆอยู่นิดนึงนะระหว่างที่เราชาร์จให้แวะ1ครั้ง1นาทีกดนำทางดูนะครับ
นี่เราจะขับไปกรุงเทพระยะทางประมาณ500กิโลเมตรนะครับที่เราขับมาเขาให้เราแวะชาร์จ1ครั้งก็เหมือนกับที่เราขับมาเมื่อกี้เลยนะครับระยะทาง500กิโลเมตรเนี่ยเราแวะชาร์จประมาณ20นาทีขับมาถึงแบตเหลือ 20% อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับเขาให้เราแวะชาร์จ23นาทีแต่เขาเข้าใจว่า PA Vota ตรงเนี้ยมันเป็น120กิโลวัตต์แต่มันเป็น200แอมป์นะครับถ้าเราไปชาร์จจริงเนี่ยกำลังไฟจะเข้าประมาณไม่เกิน80กิโลวัตต์แต่ถ้าชาร์จได้120กิโลวัตต์เหมือนที่ EV Hub เนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ23นาทีนะครับที่จะขับต่อได้ถึงระยะทาง500กิโลเมตรที่เราขับมาวันนี้ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด26นาทีครึ่งนะครับจากแบต 20-80% ด้วยการชาร์จที่กำลังไฟ 89-90 กิโลวัตต์แล้วก็กลับมาดูที่หน้าจอตรงนี้ที่นำทางนะครับบอกว่าจะไปถึงเชียงใหม่แบตเตอรี่เหลือ 28% ซึ่งถ้าเราขับที่ความเร็ว 110-120 เนี่ยมันต้องเหลือน้อยกว่านี้แน่ๆนะครับถ้าเราใช้ความเร็ว 110-120 มันจะกินแบตประมาณ 1% วิ่งได้ 3-3.4 กิโลเมตรนะครับคำนวณแบบเนี้ยชัวร์กว่าเสียดายที่เมื่อกี้ไม่สามารถเทสชาร์จที่150กิโลวัตต์ได้นะครับตู้อาจจะมีปัญหาอยู่วันนี้ก็เลยทำเวลาไม่ได้นะครับว่าชาร์จใช้เวลาน้อยสุดเนี่ยเพื่อเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่สำหรับ S05 EV จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นการชาร์จแบบเหมือนการเดินทางทั่วไปเลยนะสมมุติเราไปชาร์จกับตู้ EV Station เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ80กิโลวัตต์นะครับผมว่าถ้าชาร์จกับ EV Station 20-80% ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน40นาทีนะครับเพราะว่าอันนี้เราชาร์จที่90กิโลวัตต์มันจะแรงกว่า EV Station อยู่นิดนึงนะชาร์จแบตรถแล้วก็ชาร์จแบตคนเรียบร้อยนะครับผิดแผนไปเล็กน้อยเลยทำให้การชาร์จแบตกับการกินข้าวเนี่ยไม่ได้วางแผนไว้ที่เดียวกันนะครับตอนแรกกะว่าจะชาร์จแบตแค่แป๊บเดียวแล้วก็ขับยาวถึงเชียงใหม่ได้เลยชาร์จแบตได้ช้าลงนะครับแล้วก็เวลาที่จะไปถึงเชียงใหม่มัน2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มและร้านข้าวก็จะปิดก็เลยแวะกินข้าวใกล้ๆกับปั๊มที่ชาร์จนะครับทีนี้เราก็จะได้ดูการขับแบบกลางคืนและก่อนที่จะทดสอบระบบช่วยขับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในเมนูการตั้งค่าก่อนนะครับอยู่ในหัวข้อการขับขี่อัจฉริยะซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็พูดผิดนะครับเขาเรียกว่า IACC Intelligent Adaptive Cruise Control แต่ผมเรียกเป็น ICC นะครับช่วงที่ขับออกมาจากกรุงเทพที่เมนูเนี่ยเป็นการตั้งค่านะครับว่าเวลาที่เรากดก้านเกียร์ลงไปเนี่ยจะให้ใช้งานเป็นอะไรนะครับถ้าตอนนี้ผมเลือกเป็น IACC ไว้เวลาเรากดก้านเกียร์2ครั้งเนี่ยมันจะเปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับที่ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้รถอยู่กลางเลนแล้วก็ใช้งาน Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับรถคันหน้านะครับถ้าผมลองกดเป็น ACC แล้วก็กดก้านเกียร์ลง2ครั้งถึงเราจะกดก้านเกียร์2ครั้งนะครับระบบที่ทำงานเนี่ยจะเป็น Adaptive Cruise Control อย่างเดียวนะครับตัวช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลน Centering เนี่ยจะไม่ทำงานเราต้องเลือกเป็นตัวเลือกด้านซ้ายนะครับเขาจะมีให้เรากดรับทราบด้วยตรงเมนูเสียงเตือนด้านล่างนะครับถ้าเราเปิดใช้งานเวลาเรากดเปิดใช้งานมันจะมีเสียงบอกเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูระบบ Cruise Control ถูกเปิดใช้งานจะเป็นอย่างนี้นะครับระบบ Cruise Control ถูกเปิดใช้งานแล้วก็เวลาผมเหยียบเบรกเพื่อยกเลิกออกจากระบบ Cruise Control แล้วประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเมนูระบบจำกัดความเร็วอัจฉริยะก็พวก Speed Limit นะพวกเตือนต่างๆนี่ผมปิดไว้นะครับแล้วก็มีโหมดช่วยเตือนออกนอกเลนเวลาที่เราขับค่อมเส้นจราจรนะครับว่าจะให้เขาทำยังไงจะแค่แจ้งเตือนล่วงหน้าหรือว่าช่วยดึงกลับนะครับระหว่างที่เราขับอยู่เนี่ยถ้ามีเตือนเรื่องเราไม่ให้ความสำคัญกับการขับขี่นะว่าจะมีเสียงเตือนดังขึ้นมาสามารถกดเพื่อไม่ให้แจ้งเตือนได้นะครับอันนี้พอดีผมหันมามองที่หน้าจอกลางตัวกล้องที่อยู่ทางมุมเสาด้านขวาเนี่ยเขาเห็นว่าผมไม่ได้ตั้งใจมองไปข้างหน้าเขาก็เลยเตือนขึ้นมานะครับในกล้องเนี่ยจะเห็นไฟตรงนี้มันกระพริบเป็นสีแดงแต่ว่าตาเราเนี่ยจะเห็นแค่เป็นสีแดงอ่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่ได้เห็นชัดเจนเหมือนในกล้องลองใช้งานระบบ Intelligent Adaptive Cruise Control นะครับระบบ Cruise Control ถูกเปิดใช้งานผมเซตความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงเข้าโค้งเนี่ยจะมีการชะลอความเร็วนะครับอย่างเช่นตอนนี้ชะลอจาก100ลงมาถึง84กิโลเมตรต่อชั่วโมงน่าจะขึ้นอยู่กับสภาพแต่ละโค้งนะครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการชะลอความเร็วผมทดสอบที่เลนด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเวลาที่เข้าโค้งแล้วชะลอความเร็วเนี่ยถ้าคันหลังเขาตามเรามาที่ความเร็วอย่างเช่นตอนแรกอยู่ที่120แล้วรถเนี่ยลดความเร็วลงไปเหลือ80-90เนี่ยคันหลังก็จะเสียจังหวะนะครับถ้าเวลาที่เรา ออกจากระบบ Each ชั่วคราว อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเขาจะออกจากระบบ IACC ชั่วคราวแต่ว่าเสียงที่พูดเนี่ย ออก พูดว่าระบบ Each Each ชั่วคราว ข้างหน้า ออก มี จากระบบ Cruise Control แล้ว ถ้าเหยียบเบรกเนี่ยเขาจะบอกว่าออกจากระบบ Cruise Control พอดีเป็นช่วงที่มีรถบรรทุกอยู่ทั้ง2เลนนะเดี๋ยวลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เขาช่วยชะลอความเร็วในโค้งเนี่ยถ้าเราขับอยู่คันเดียวแบบนั้นมันก็โอเคนะครับเวลาเข้าโค้งถ้าเร็วเกินไปรถก็ช่วยชะลอความเร็วแต่ถ้ามีรถที่ตามหลังเรามาด้วยความเร็วเดียวกันอย่างเช่นถ้าสมมุติเราขับเองแล้วเราเข้าโค้งด้วยความเร็ว100-120เราก็ควบคุมไปได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ชะลอความเร็วลงกระทันหันแต่พอรถเขาชะลอความเร็วลงกระทันหันแล้วคันหลังเขาไม่รู้เนี่ยมันจะทำให้อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผมลองใหม่อีกครั้งนะครับระบบ Cruise Control ถูกเปิดใช้งาน เซตความเร็วไว้ที่110ดูข้างหน้าก็จะมีอีกโค้งหนึ่งนะครับรถเนี่ยจะเป็นคนควบคุมพวงมาลัยให้นะครับแต่ผมเนี่ยประคองไว้เพื่อความปลอดภัยเขาลดความเร็วจาก110ลงมาเหลือประมาณ90ก็ถือว่าไม่ได้ลดลงไปมากนะครับเนี่ยแล้วก็เร่งความเร็วกลับขึ้นมาการควบคุมรถให้อยู่กลางเลนเนี่ยก็ทำได้ดีนะถือว่าค่อนข้างสมูทเลยดูโค้งหน้านะมาที่ความเร็ว110ค่อยๆลดความเร็วลงเหลือประมาณ90กว่าก็ขึ้นอยู่กับโค้งนะครับถ้าเป็นโค้งมากๆเขาก็ลดลงเยอะหน่อยการลดความเร็วเนี่ยถือว่าทำได้สมูทกว่า MG IM6 นะตอนที่ผมลอง MG IM6 เนี่ยเขาจะลดความเร็วจากสมมติ100หรือ120เนี่ยลดลงไปอยู่ประมาณ90ถึง80ช่วงต้นๆนะแล้วจะเป็นการลดแบบคล้ายๆกันนะครับถ้ามันลดความเร็วลงเยอะแบบนั้นอ่ะยิ่งทำให้คันหลังที่ตามเรามาใกล้ๆเนี่ยอาจจะชะลอกระทันหันนะครับเนี่ยอันนี้ก็ยังโอเคนะแต่ถ้าพอโค้งเยอะๆเนี่ยนี่ก็ลงไปถึง80เหมือนกันนะเดี๋ยวลองใช้งานไปอีกหน่อยดูนะครับผมจะปิดระบบเสียงเตือนไว้นะครับไม่งั้นเวลาเปิดไฟเลี้ยวครั้งหนึ่งออกจากระบบก็มีพูดบอกแล้วก็ตรงนี้ผมเปิดให้เห็นด้วยนะครับเวลาที่เราใช้ IACC เส้นเลนเนี่ยจะเป็นสีเขียวบอกระยะห่างกับรถคันหน้าด้วยนะครับ58เมตรความเร็วที่ผมเซตไว้110กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้ก็มีบอกแล้วก็จะอยู่บน Head Up Display ด้วยนะครับโดยรวมถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับเนี่ยผ่านเข้าโค้งมาหลายๆจุดแล้วก็ถ้าเวลาเข้าโค้งเราไม่ต้องการให้เขาลดความเร็วเนี่ยเราก็แค่แตะคันเร่งไว้ด้วยนะครับตรงนี้กำลังจะผ่านจุดกลับรถดูอาการของรถนะครับอันนี้ไม่มีอาการเป๋ออกไปตามลูกศรนะเดี๋ยวเราลองดูต่อไปนะครับวันนี้ขนาดว่ามาถึงลำปางช่วง20:00 นกว่าแล้วรถยังเยอะอยู่เลยนะครับทุกครั้งถ้าขับมาถึงแถวนี้เนี่ยจะอยู่นู่นน่ะแถว4-5 ทุ่มเที่ยงคืนมันก็จะโล่งๆเวลาที่เราทดสอบเนี่ยก็จะไม่ค่อยเจอรถเยอะขนาดนี้อันนี้ผ่านจุดกลับรถมา2จุดแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับข้างหน้ากำลังจะเข้าโค้งเดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีแตะคันเร่งไว้ไม่ให้เขาลดความเร็วนะครับแต่มือเนี่ยประคองอยู่นะให้รถเป็นคนเลี้ยวโค้งให้นะครับที่ความเร็ว100ก็ตามโค้งไปได้เนียนๆนะครับผมจะไม่ยกมือออกจากพวงมาลัยนะเผื่อว่ามีการผิดพลาดเนี่ยจะได้ควบคุมรถได้ทันแต่ถ้าเราควบคุมตอนที่เข้าโค้งจะเห็นได้เลยว่าเส้นสีเขียวนี้จะหายไปนะครับอันนี้รถยังเป็นคนควบคุมพวงมาลัยให้เราได้อยู่เข้าโค้งชิดๆกับรถคันด้านข้างเลยเนี่ยการควบคุมให้รถอยู่กลางเลนแม้ขณะที่เข้าโค้งนะครับยังทำได้ดีเลยแล้วผมยังแตะคันเร่งอยู่นะครับไม่ให้เขาลดความเร็วลงเยอะเกินไปจะเห็นว่ารถเนี่ยเข้ามาใกล้คันด้านหน้าเลยถ้าปล่อยให้รถควบคุมก็น่าจะชะลอลงมากกว่านี้นะครับทีนี้เราลองดูที่ความเร็ว120ดูบ้างนะครับช่วงเข้าโค้งว่าเขาจะสามารถควบคุมได้อยู่หรือเปล่านะอันนี้ผมมือจับไว้ที่พวงมาลัยนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนเลี้ยวนะ120ก็ถือว่ายังเข้าโค้งได้นะเนียนๆเลยนะครับนี่เราทดสอบช่วงกลางคืนเลยด้วย
ก็ทดสอบคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับ ถือว่าระบบช่วยขับนี้ทำได้ดีเลย มีการชะลอความเร็วให้ในโค้งแล้วก็การชะลอความเร็วเนี่ยไม่ได้ลดลงเยอะกระทันหันมากสักเท่าไหร่นะขึ้นอยู่กับบางโค้งนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เขาชะลอความเร็วก็แค่แตะคันเร่งไว้นะครับเป็นการโอเวอร์ไลด์ความเร็วถ้าเราแตะคันเร่งไว้ความเร็วมันจะไม่ลดลงมานะครับแล้วก็ที่ผมได้โพสต์ลงไปในเพจนะครับที่เวลาเหยียบคันเร่งแล้วมีไฟออกจากด้านท้ายรถเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะเวลาที่เราเปิดใช้งานพวก ACC IACC นะครับนี่ตอนนี้นะครับถ้าผมเร่งความเร็วมีไฟออกด้านท้ายด้วยแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้งาน IACC อยู่เป็นในโหมดปกตินะครับพอดีผมกดไปโดนตรงนี้เรากดให้มันขยายขึ้นมาเนี่ยถ้าโหมดปกติเหยียบคันเร่งก็ไม่ได้มีไฟออกจากด้านท้ายนะครับจะมีไฟออกเฉพาะเวลาที่เราเปิดใช้งาน IACC นะครับสำหรับหน้าจอตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นช่วงถนนมืดๆแบบนี้ก็รู้สึกว่าแสงมันสว่างออกมาอยู่นะครับเราอาจจะต้องหาแบ็กกราวด์ที่มันมืดกว่านี้นะถ้าเป็นแบ็กกราวด์รูปรถแล้วมันสว่างแบบเนี้ยส่วนที่สว่างรู้สึกว่าแสงออกมาแยงตาอยู่บ้างนะครับนี่ผมเอาแสงหน้าจอลงสุดแล้วนะครับที่โหมดช็อตคัทนะครับเราเลื่อนจากด้านบนลงมาได้เลยแต่จอกลางเนี่ยสามารถปิดได้นะครับจะมีพักหน้าจอปึ๊บพอดีกดไม่โดนนะครับกดพักหน้าจอเป็นช่วงเข้าโค้งอยู่แล้วเรากดไม่โดนเขาไม่ให้เราพักหน้าจอเวลาที่เราขับรถอยู่นะเมื่อกี้ตอนที่ผมจอดรถกดพักหน้าจอแล้วปิดได้แต่มีคำภาษาจีนขึ้นมานะผมไม่แน่ใจนะอาจจะบอกว่าไม่ให้ปิดระหว่างที่ขับก็ได้เพราะเจออย่างเช่น IM6 เนี่ยเขาไม่ให้เราปิดจอด้านหน้าเวลาที่ขับอยู่นะครับแต่อันนี้ในเมื่อมี Head Up Display อยู่ข้างหน้าให้ดูข้อมูลการขับขี่แล้วแต่ทำไมไม่ให้ปิดหน้าจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะเพราะว่ามีข้อมูลสำคัญตรงนี้อยู่ก็เลยจำเป็นต้องเปิดจอไว้นะพวกเกียร์ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้แล้วก็ความเร็วผมว่าน่าจะเพราะการเปิดไฟหน้าต่างๆเนี่ยจะอยู่เฉพาะบนหน้าจอเขาเลยไม่ให้เราปิดหน้าจอเวลาที่เรากำลังขับรถอยู่นะครับถ้าเราขับในเส้นทางที่มืดๆอาจจะเปลี่ยนแบ็กกราวด์เนี่ยให้มันมืดลงน่าจะโอเคขึ้นนะครับดูความสว่างไฟหน้าของคันนี้กันนะครับช่วงนี้เราขับอยู่บริเวณถนนที่มืดเลยนะแล้วก็เป็นช่วงขึ้นเขาแล้วก็เข้าโค้งด้วยผมเปิดระบบไฟสูงอัจฉริยะไว้แล้วนะครับซึ่งคันเนี้ยไฟสูงอัจฉริยะก็คือการเปิดไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองไม่ได้มี Adaptive Light หรือว่า Matrix Light ที่จะสามารถหลบรถคันหน้าได้นะครับจะต้องรอช่วงถนนที่มืดจริงๆแล้วก็ไม่มีรถอยู่ด้านหน้าถึงเขาจะเปิดไฟสูงขึ้นมาทำงานให้เรานะครับแต่ไฟที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมว่าความเข้มของแสงและความสว่างที่ส่องออกไปทั้งด้านขวาและด้านซ้ายเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สว่างดีเลยนะครับสังเกตไปที่ทางด้านซ้ายที่เห็นออกไปด้านข้างถนนรวมถึงด้านขวาด้วยเนี่ยถือว่าโอเคเลยระดับของไฟหน้าเราปรับได้ในหน้าจอนะครับในเมนูแสงไฟแล้วก็เลือกมาที่ไฟหน้าตอนนี้เลือกเป็นระดับที่สูงสุดไว้แล้วนะครับแล้วก็ผมจะลองปรับก้มลงสุดให้ดูปรับได้5ระดับนะครับเนี่ยปรับก้มสุดใกล้ตัวรถเลยนะครับเห็นไหมมองข้างหน้าเกิดจะไม่เห็นเพราะว่าเขาปรับลงมาต่ำมากผมดึงกลับขึ้นไปสุดอยู่ในระยะที่กำลังโอเคแล้วก็ไม่ได้ส่องไปที่กระจกด้านข้างของรถคันด้านหน้านะครับไม่ไปแยงตาเขาคือวันนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมด้านท้ายเนี่ยมันจะยุบลงด้านหน้ามันก็จะเชิดขึ้นนิดนึงแต่กลายเป็นว่าระยะของไฟเนี่ยกำลังโอเคเลยนะไม่ได้สูงเกินแล้วก็ระยะกำลังพอดีนะครับแต่ถ้าผมเอาน้ำหนักบรรทุกออกเนี่ยไฟอาจจะก้มต่ำลงมาอีกนิดนึงนะสำหรับใครที่ขับทางไกลแล้วรู้สึกว่าไฟหน้ายังก้มต่ำไปหน่อยอาจจะปรับแก้ที่โคมได้นะครับในเรื่องของความสว่างเนี่ยหายห่วงเลยก็อาจจะมีแค่เรื่องมุมก้มเงยนะถ้าใครขับใช้งานแล้วดูแล้วเหมือนมันก้มเกินไปก็ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ต้องระวังว่าปรับไม่สูงจนเกินไปนะไม่งั้นมันจะไปส่องเข้ากับรถคันด้านหน้าให้เราดูสังเกตที่กระจกมองข้างนะครับอย่างตอนเนี้ยก็ไม่ได้ไปส่องถึงระดับกระจกมองข้างของรถคันด้านหน้านะครับระหว่างที่ใช้งาน IACC นะครับถ้าเราจับพวงมาลัยนิ่งเกินเนี่ยเขาจะเตือนขึ้นมาให้เราหมุนพวงมาลัยเบาๆนะครับอันนี้ผมลองไม่หมุนดูนะเขาเตือนมาสักพักหนึ่งแต่ข้างหน้ามีเราต้องเลี้ยวออกพอดีนะอาจจะต้องจับก่อนตอนแรกผมว่าจะดูว่าถ้าไม่จับเนี่ยระบบจะทำยังไงนะครับ
เริ่มเตือนขึ้นมาแล้วให้เข้าควบคุมทันทีตอนนี้ต้องจับก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเบี่ยงออกคันนี้เนี่ย Head Up Display เขาโชว์ข้อมูลได้ครบครันดีมากๆเลยนะครับนอกจากที่จะโชว์ขึ้นมาหน้าจอตรงเนี้ยที่บอกว่าให้เราหมุนพวงมาลัยเล็กน้อยเนี่ยบน Head Up Display ก็โชว์บอกเราคือจอเนี่ยใหญ่ดีมากแล้วก็ข้อมูลเนี่ยครบมากๆเลยนะครับ Blind Spot ก็โชว์บอกทั้งซ้ายและขวาอยู่บนหน้าจอตัวแมปเล็กๆก็ขึ้นไปโชว์อยู่บนนู้นได้ด้วยรวมถึงเวลาเตือนต่างๆก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาก็คือเราสามารถใช้ Head Up Display เนี่ยเป็นจอหลักในการมองได้เลยนะครับถึงแม้จะไม่มีจอด้านหน้าคนขับแต่เสียดายว่าไม่สามารถปิดจอกลางได้นะครับเวลาที่ขับกลางคืนถ่ายให้ดู Head Up Display ช่วงกลางคืนนะครับอันนี้ก็คือที่ผมบอกเลยนะว่าข้อมูลเขาโชว์ขึ้นมาครบๆเลยมี Blind Spot นะครับที่ติดอยู่ด้านขวาตอนนี้แล้วก็ผมกดนำทางไว้ด้วยนะครับก็เลยมีแผนที่แบบเล็กๆที่โชว์ให้เราเห็นอยู่ด้านขวามือบอกระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้ด้วยนะครับทางด้านซ้ายแล้วเวลาที่เราใช้งาน IACC เนี่ยเขาจะมีเป็นสีเขียวๆแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันจะอยู่ใต้รถคันด้านหน้าที่เรากำลังขับตามอยู่ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดในต่างประเทศเขาสามารถโชว์ความเร็วของรถคันด้านหน้าได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับตอนนี้บน Head Up Display บอกให้ผมหมุนพวงมาลัยเล็กน้อยก็คือถ้าเราจับพวงมาลัยนิ่งเกินไปเนี่ยเขานึกว่าเราไม่ได้จับพวงมาลัยอยู่นะครับก็จะมีการเตือนขึ้นมาบริเวณด้านหน้าเป็นช่วงที่ถนนมืดนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าไฟสูงอัตโนมัติเปิดขึ้นมานะไฟสูงอัจฉริยะนะครับคันนี้เมนูเขาเรียกว่าไฟสูงอัจฉริยะตอนนี้เปิดไฟสูงอยู่รถสวนมาฝั่งตรงข้ามการดับของไฟสูงเนี่ยถือว่าทำได้ช้านิดนึงนะครับต้องรอให้รถเข้ามาใกล้ๆหน่อยถึงเขาจะดับลงอันนี้เปิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรารอดูเนี่ยเวลาที่มีรถสวนมาเนี่ยไฟสูงดับลงช้านะครับก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์มาให้เนี่ยเขาจะสามารถดับไฟสูงลงได้เร็วขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะครับถ้าดับไฟสูงช้าแบบเนี้ยไฟก็จะไปส่องตารถที่กำลังขับสวนเรามานะครับแต่ว่าระบบไฟสูงอัตโนมัติของเขาเนี่ยนานๆทีถึงจะเปิดนะครับต้องเจอถนนที่มืดจริงๆด้านซ้ายมือเรานี่เป็น Volvo C40 นะครับตอนนี้ขับเทียบกันแล้วก็ดูไฟหน้านะครับไฟหน้าเวลาที่ขับคู่กันนะครับตอนนี้ไฟหน้า Pixel Light เขาน่าจะยังไม่ได้เปิดทำงานนะดูเหมือนเป็นเฉพาะไฟต่ำปกตินะครับโอ้โหส่วนคันของเราเนี่ยเวลาผ่านพวกถนนที่มันเป็นคลื่นๆนี่ก็โดดดึงๆเลยนะครับยิ่งช่วงเข้าโค้งนี่ถ้ามีถนนที่เป็นคลื่นนี่ยิ่งมีอาการเด้งแล้วก็โยนทั้งเด้งทั้งโยนนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่แยกดอยติลำพูนแล้วนะครับนี่ผมเปิด IACC เข้าบริเวณไฟแดงนะครับแล้วก็กดจับเวลาระบบ Stop and Go เนี่ยจะทำงานให้เราได้หรือเปล่านะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะไฟแดงนี้อาจจะไม่นานนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่คำนวณเนี่ยที่จะไปถึงปลายทางนี้ใกล้เคียงกับตอนที่เราชาร์จแบต 80% เลยนะครับนี่บอกว่าเราไปถึงโรงแรมแบตเตอรี่จะเหลือ 27% ตอนที่ผมถ่ายให้ดูก่อนจะออกจาก Elex by EGAT ตรง PT เถินเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ20เกือบ 30% ผมใช้ความเร็ว120เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับตั้งแต่ช่วงใกล้ๆจะขึ้นดอยขุนตาลเนี่ยก็110 120ตอนนี้แบตเตอรี่นี่ยังคำนวณได้ใกล้เคียงอยู่เลยนะขับมาแล้ว659กิโลเมตรนะครับการจอดรถอัตโนมัติตอนนี้เนี่ยนะครับผ่านมาแล้วประมาณ1นาทีเขามีเป็นข้อความสีแดงขึ้นมานะครับหากต้องการคืนค่ากรุณากดปุ่มบวกก็คือดันขึ้นตรงนี้นะครับจะเป็นการรีซูมให้ระบบ IACC กลับมาทำงานโอเคเราได้เห็นละตอนนี้เราหยุดนิ่งนะครับที่ความเร็ว0เกิน1นาทีเนี่ยระบบจะเตือนให้เราต้องกดเพื่อให้ระบบกลับมาทำงานนะครับแล้วเขาก็ติดค้างอยู่อย่างนี้เลยนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้ว1นาที36วินาทีนะครับน่าจะถึง2นาทีอยู่นะแล้วเดี๋ยวรอดูคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปนะครับเราต้องกดรีซูมบน Head Up Display ก็มีข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่าเราต้องกดบวกเนี่ยให้
รีซูมกลับมาทำงานนะต้องกดดันขึ้นไปนะครับจะเป็นการใช้งานรีซูมโอเคเราก็ได้เห็นละว่า stop and go เนี่ยจะทำงานได้ถ้าหยุดอยู่ไม่เกิน1นาทีนะครับสำหรับการเดินทางแบบสัก500กิโลเมตรกับคันนี้แล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาเต็มคันเหมือนเรานั่งมาเต็มคันรถนะครับถ้าดูจากที่เราเดินทางวันนี้ก็ใช้เวลาแวะชาร์จระหว่างทาง20นาทีเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปถึงปลายทางระยะ500กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับที่เราไปถึงเถินน่ะผมแวะชาร์จที่กำแพงเพชร20นาทีปัดขึ้นนะครับจาก19เป็น20ก็ได้ไปถึงแล้วแบตก็เหลือ 20% นะครับส่วนถ้าเป็นการเดินทางไกลมาเชียงใหม่แบบนี้วันนี้ก็นับรวมเวลาชาร์จไปแบบรวมๆเลยก็ได้นะมันน่าจะประมาณแถว46-47นาทีนะครับก็ตีไปว่า50นาทีเลยก็ได้ระหว่างทางเนี่ยอย่างน้อยมันต้องแวะชาร์จ2จุดอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่มีระยะวิ่งประมาณนี้ก็อาจจะเป็นแวะชาร์จกินข้าวครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะปล่อยให้ชาร์จเต็ม 100% เลยก็ได้แล้วก็ไปแวะชาร์จอีกครั้งหนึ่งอาจจะชาร์จแค่แป๊บเดียวนะครับถ้าจุดแรกที่เราแวะชาร์จแถว300กว่ากิโลเมตรเนี่ยแล้วเราชาร์จเต็ม 100% นะครับอย่างเช่นวันนี้ผมชาร์จแค่ 80% อีกจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องชาร์จเพิ่มอีกอย่างน้อยประมาณ 60% แต่ถ้าเราชาร์จเต็ม 100% อ่ะอีกจุดหนึ่งเราก็อาจจะชาร์จแค่ 40% เนี่ยมันก็พอที่จะขับถึงที่เชียงใหม่ได้นะครับแยกดอยติเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยบอกว่าเราไปถึงโรงแรมแบตเตอรี่จะเหลือ 27% นี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 29% แล้วนะครับถือว่าคำนวณได้ใกล้เคียงดีเลยนะตอนแรกผมนึกว่าเดี๋ยวมาถึงเชียงใหม่เนี่ยแบตเตอรี่ที่คำนวณไว้ให้อาจจะเหลือน้อยกว่านี่กลายเป็นเหลือใกล้เคียงแล้วก็มากกว่าด้วยซ้ำเดี๋ยวลองแวะชั่งน้ำหนักดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแวะชั่งน้ำหนักที่นครสวรรค์ไปแล้ว1รอบอันนี้จะลองชั่งเทียบกันอีกทีนะครับตอนนั้นได้2160 2170เนี่ยก็เท่ากันนะครับ 2,170 กิโลกรัมเกือบ 2.2 ตันนะครับรวมถุงปูนที่เราบรรทุกมา200 กิโลกรัมแบตเตอรี่ที่ตัวรถเนี่ยเหลือ 31% แต่เมื่อกี้ใน Map Navigation เนี่ยเขาบอกว่าจะเหลือ 28% นะครับงงนี่เราเหลือเยอะกว่านะก็ถือว่าโอเคไงใช่ใช่ไว้ต่ำกลายเป็นว่าแบตเหลือถ้าเขาประเมินไว้ว่า31แล้วแบตมาแล้วเหลือ28ไม่มันเป็นการคำนวณแบบไดนามิกอ่ะมันจะลดเพิ่มตามการที่เราขับมาเลยแล้วเราขับมาถึงแล้วตัวเลขมันในแมปเขียนว่า28ปกติมันต้องซิงก์กันพอดีเป๊ะเลยเหลือแบตเยอะกว่าที่คาดอีกนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 31% เยอะกว่าที่คาดการตอนที่เราชาร์จจากที่เถินนะครับที่เรากดนำทางจากแผนที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่จะมาถึงปลายทางเนี่ยไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำนี่ช่วงประมาณ100กิโลเมตรสุดท้ายผมใช้ความเร็ว110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับแล้วมันก็มีการขึ้นลงเขาขึ้นดอยขุนตาลด้วยแบตยังเหลือเยอะกว่าที่คาดเราใช้แบตไปทั้งหมด 49% นะครับแล้วก็มาดูที่การเดินทางระยะทางที่ขับมาทั้งหมดวันนี้นะครับ 689.2 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่โชว์บนหน้าจอตรงนี้คือ 14.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรพลังงานที่ใช้ในการขับขี่เนี่ยอยู่ที่ 98.9 ทีนี้ถ้าคำนวณแบบเอาตัวเนี้ยรวมเข้าไปด้วยนะครับมันจะได้ 109.8 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วผมลองเอาหารกับระยะทาง 689.2 กิโลเมตรเนี่ยมันก็จะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับตรงนี้ผมก็เลยให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับแบบตัวเลขที่โชว์จากระบบกับการคำนวณรวมเข้าไปด้วยว่ามันจะต่างกันอยู่สักเท่าไหร่นะครับคราวนี้เราคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับระยะทาง 689.2 กิโลเมตรเนี่ยใช้ไฟไปทั้งหมดเราคำนวณรวมไปเลยนะ 109.8 หน่วยตีว่าเป็น110หน่วยนะครับคูณกับค่าชาร์จ Elex by EGAT เลยนะครับ 7.5 บาทเป็นเงินทั้งหมด825 บาทนะครับหารกับระยะทาง689กิโลเมตรนะครับจะตกกิโลเมตรละ 1.19 บาทอันนี้คำนวณแบบชาร์จแพงที่ 7.5 บาทแล้วนะครับเสียบชาร์จไว้กับ AC ชาร์จของโรงแรมนะครับตอนนี้กำลังไฟเข้าที่ 6.9 กิโลวัตต์แล้วก็จะใช้เวลาทั้งหมด6ชั่วโมง7นาทีจาก31ไปถึง 100% นะครับ
ดูที่ไฟรอบคันช่วงกลางคืนนะครับอันนี้เราก็จะเห็นตัวไฟ daytime นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะติดสว่างอยู่ตอนกลางวันก็ติดนะครับส่วนไฟส่องสว่างจริงๆเนี่ยคือด้านล่างตรงนี้ถือว่าสว่างดีมากเลยนะครับวันนี้ที่ขับมาเนี่ยให้ดูแสงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลองดูใกล้ๆตัวโคมนะมีชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดตรงนี้ตัวหลักๆนี่คือเลนตรงนี้เลยนะครับถ่ายให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูรอบๆนะตรงพอร์ตชาร์จระหว่างที่ชาร์จนี่ก็ไม่มีไฟแสดงสถานะนะครับส่วนไฟด้านท้ายอันนี้ก็สวยดีนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนที่ตำแหน่งนี้แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนะครับถุงปูนของเรานะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างที่อยู่ด้านขวาตรงนี้ส่องสว่างดีเลยนะครับเห็นตรงนี้ชัดเจนแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับไฟที่เอาไว้ส่องป้ายทะเบียนเนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายขึ้นแล้วเนี่ยมันกลายเป็นไฟที่ส่องสว่างบริเวณด้านท้ายรถนะครับก็ถือว่าดีเลยนะเป็นได้ทั้งไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็ส่องพื้นที่บริเวณด้านหลังเวลาเราจอดรถในจุดที่มืดๆหน่อยเนี่ยก็มีตรงนี้ช่วยส่องสว่างนะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟที่ส่องลงไปบริเวณพื้นจากประตูด้านใต้หรือว่าตัวกระจกนะครับไม่ได้มีไฟส่องมาดูภายในห้องโดยสารนะครับไฟแสงสว่างอันนี้ที่เราเห็นอยู่ก็ถือว่าสว่างดีนะครับอันนี้ขนาดว่าภายในเป็นสีดำนะถ้าเป็นรุ่น Max ที่ขายจริงเนี่ยจะเป็นสีส้มผมว่าก็น่าจะสว่างกว่านี้อันนี้ก็จะเห็นไฟ Ambient Light นะครับที่วิ่งตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านข้างมีเฉพาะห้องโดยสารด้านหน้านะครับตัว Ambient Light ประตูซ้ายไปถึงด้านขวาไฟส่องบริเวณเท้านี่ไม่มีนะครับแล้วก็ส่องบริเวณที่เก็บของตรงนี้ก็ไม่มีเฉพาะไฟบริเวณหลังคาที่ส่องลงมาแล้วก็สำหรับห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยไฟไม่สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับเปิดตรงกลางอันเดียวเลยส่องทั้งสองฝั่งส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีแยกกันนะครับซ้ายและขวาอยู่ที่ตำแหน่งของตัวมือจับนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวไฟตรงนี้มีแค่ด้านเดียวนะไม่ได้มี2ด้านเช้านี้เดี๋ยวพาขับไปอ่างขางนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามีเต็ม 100% เลยนะที่แบต 100% นะครับผมขับในโหมดกำหนดเองแล้วก็เลือกรีเจนไว้ให้เป็นแบบสูงสุดอันนี้เราจะดูการรีเจนเมื่อแบต 100% นะครับลองยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วสังเกตที่แถบนี้นะครับที่ความเร็วประมาณ80แถบการรีเจนก็ขึ้นมาเท่าเดิมกับตอนที่แบตเหลือน้อยที่ผมทดสอบให้ดูเมื่อคืนเลยนะครับสักประมาณ 25% นะความรู้สึกหน่วงก็ใกล้เคียงกันนะครับทีนี้ผมขับเข้าไปใกล้ๆคันหน้าแล้วลองเหยียบเบรกให้รีเจนมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเหมือนที่ผมบอกนะครับเราลองเร่งเข้าไปแล้วก็เบรกตรงไฟแดงข้างหน้านี้ผมปล่อยให้รถชะลอรีเจนประมาณ 25-30% นะครับแล้วก็เหยียบเพิ่มขีดการรีเจนก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ายังไม่ถึงขนาด 50% นะครับสำหรับคันนี้สามารถใช้ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ไร้สายได้นะครับตอนนี้ผมต่อเป็น Apple CarPlay ไว้ทีนี้เวลาที่เราใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยเราจะไม่เห็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะต้องดูระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยบน Head Up Display อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัว Apple CarPlay เนี่ยมันจะขึ้นมาบังอยู่ผมลองเปิดแผนที่ให้ดูเนี่ยเราก็จะเห็นแมปนะครับเวลาเราใช้นำทางแต่จะไม่มีระยะทางที่จะวิ่งได้หรือเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่โชว์อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับอันนี้ขึ้นมาบังไว้ถ้าเราจะกลับออกไปดูที่หน้าจอนะตรงนี้ถึงจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับซึ่งเราสามารถตั้งได้นะว่าตรงนี้จะให้แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าระยะทางที่เหลือแต่สำหรับผมเนี่ยตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้นะครับเพราะว่าบน Head Up Display เนี่ยมีระยะทางที่จะวิ่งได้แสดงให้เห็นอยู่นะครับเราอยู่ที่จุดเริ่มต้นสำหรับขับขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับทริปนี้เป็นทริปที่ค่อนข้างเร่งด่วนนะมาถึงเชียงใหม่เมื่อคืนนี้วันนี้ขับขึ้นดอยอ่างขางและเดี๋ยวเราขับกลับกรุงเทพวันนี้เลยนะครับ
สำหรับ d-pol S05 EV คันนี้แรงม้าอยู่ที่238แรงม้าแรงบิด320นิวตันเมตรเราบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมเดี๋ยวจะได้ทดสอบพาขับขึ้นอ่างขางดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อวานที่แวะชั่งน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,170 กิโลกรัมนะครับเดี๋ยวเรามาดูการขับขึ้นเขาการชะลอช่วงเนินชันแล้วออกตัวว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับขับจากเชียงใหม่มาถึงที่ฝางเนี่ยแบตเตอรี่ลดเหลือ 61% นะครับก็ใช้ไปทั้งหมด 39% แล้วก็มาดูที่ระยะที่เราขับมาวันนี้นะครับตรงนี้ก็ได้ 140.5 กิโลเมตรแล้วก็ในช่วงขับขึ้นช่วงแรกเนี่ยผมจะขับขึ้นในโหมดสบายดูก่อนนะครับช่วงจุดแรกที่เราจะหยุดแล้วก็ลองออกตัวทางชันแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตคันนี้จะมีระบบ Hill Descent Control ให้มาด้วยนะครับซึ่งเราจะทดสอบในตอนที่ขับลงนะเทียบกันกับการรีเจนว่าการใช้เบรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนเมื่อกี้ผมถ่ายให้ดูว่าแบตเหลือ 61% นะครับแค่เลี้ยวออกมานิดนึงแบตเหลือ 60% แล้วเมื่อกี้ก็ทำการรีเซ็ตทริปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูระยะทางที่ขับขึ้นแล้วก็ขับลงกับไฟที่ขึ้นลงแล้วก็แบตเราจะหมดไปกี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงขับขึ้นแล้วก็ขับกลับลงมาได้รีเจนกลับคืนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงจุดนี้หลังจากที่เราผ่านห้วยแม่งอนไปแล้วเนี่ยจะเป็นการเริ่มขึ้นทางชันในจุดแรกนะครับเราก็จะได้เห็นเนินแรกตรงนี้เลยช่วงนี้นี่มะม่วงออกลูกเต็มต้นเลยนะครับเปิดมาที่โหมดการขับก่อนแล้วก็ขึ้นเนินอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดออโต้โฮไว้ด้วยนะครับเราลองแบบนี้ดูปกติก่อนตรงเนินนี้ไม่มีรถตามหลังมานะครับยกเท้าออกจากคันเร่งจนความเร็วเป็น0ความเร็วไม่เป็น0นะครับตัวรถจะรักษาความเร็วไว้ประมาณ2แล้วค่อยๆไหลขึ้นไปค่อยๆไหลขึ้นไปทีละนิดนะนี่อยู่ในโหมดสบายนะครับถ้าผมเหยียบเบรกให้เป็น0ดูแล้วปล่อยเท้าออกจากคันเร่งปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับรถจะค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปทีละนิดนะครับเนี่ยในปัจจุบันมีความชันมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้ามีระบบเตือนเวลาขึ้นทางชันด้วยนะครับแล้วก็มีรถตามมาด้านหลังละอันนี้เดี๋ยวเราขับขึ้นไปก่อนนะครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะไม่หวาดเสียวเพราะเวลาที่เหยียบเบรกเนี่ยรถก็หยุดนิ่งสนิทแล้วก็พอถอยเท้าออกจากเบรกเนี่ยรถไม่ได้ถอยหลังลงนะแต่ว่าเป็นการค่อยๆเดินหน้าไปข้างหน้าแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ผมแตะคันเร่งเพื่อออกตัวก็ขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับนี่อยู่ในโหมดสบายนะคันนี้เวลาเราจะดูโหมดต้องออกมาที่หน้าจอนะครับไม่มีโชว์ไว้บน Head Up Display ถ้าอยู่ในหน้าจออื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นแล้วก็เราสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้ที่ตรงปุ่มตรงนี้เลยนะครับเลื่อนไปทางขวาโหมดจะเลื่อนไปเป็นสปอร์ตประหยัดสบายพอเปลี่ยนเป็นประหยัดเมื่อกี้รู้สึกถึงอาการหน่วงและตื้อของรถเลยนะครับแต่พอเราเปลี่ยนมาสบายเนี่ยก็รถก็ไหลพุ่งขึ้นมาเลยแล้วก็ถ้าลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยโอ้ไหลเลยนะครับสปอร์ตในเรื่องของช่วงล่างนะครับที่เราได้ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่แล้วก็จากเชียงใหม่มาดอยอ่างขางเนี่ยคันนี้เนี่ยจะมีอาการท้ายนะครับถ้าเป็นเจอทางที่เป็นคลื่นเนี่ยก็จะมีอาการยุบๆหน่อยแล้วก็มีอาการเด้งนิดนึงเด้งโยนอยู่บ้างนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าขับเข้าโค้งเนี่ยที่มาทางเชียงดาวก็ทำได้ดีกว่าที่คิดไว้นะครับเพราะว่ามันมีอาการยุบแล้วเด้งผมก็นึกว่าโอ้ยวันนี้ขับมาใช่วันนี้กลายเป็นว่าก็ทำได้ดีกว่าที่คิดมันก็อาจจะมีการโยนบ้างแต่ว่าไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดขนาดนั้นนะแล้วถ้าใช้ความเร็วประมาณสัก40-50มันเป็นทางโค้งแบบต่อเนื่องก็เลี้ยวเข้าโค้งได้สบายๆเลยนะครับเนื่องจากพวงมาลัยของคันนี้ค่อนข้างคมเลยนะระยะฟรีน้อยมากพอเป็นโค้งต่อเนื่องเนี่ยเราหักเลี้ยวพวงมาลัยมันก็ปึ๊บเข้าโค้งตามโค้งไปได้เรื่อยๆเลยนะครับสบายคนนั่งด้านหน้านะคะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยนั่งมาก็โอเคอยู่นะคะช่วงที่เข้าโค้งด้วยความเร็วหรืออะไรก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหวี่ยงจนหวาดเสียวนะนั่งมาก็ไม่มึนด้วยใช่ที่สำคัญคือไม่มึนนะครับคนขับก็ไม่มีอาการแบบมึนหรือเมานิดเลยนะคือบางคันเนี่ยก็มีอาการมึนนิดนึงเหมือนกันนะครับถ้าขับเส้นทางโค้งแบบนี้แต่คันนี้ก็ถือว่าเกินที่ผมคิดไว้นะผมนึกว่ามันจะแบบมันจะโยนย้วยมากกว่านั้นหรือเปล่าเวลาเราเจอโค้งใช่เพราะว่าช่วงมากรุงเทพจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เนี่ยช่วงทางที่ขรุขระหรือเป็นคลื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถมันเด้งๆหน่อยค
คือคันนี้ก็ออกไปทางนุ่มนะคะแต่ว่าก็ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ถึงกับแบบย้วยน่าเกลียดนะ ใช่ถ้าเทียบกับแอตโต3นะ MG EP อย่างเงี้ยอันนั้นก็คือรู้สึกว่านุ่มไปเลยอะนุ่มย้วยอันนี้ไม่ขนาดนั้น พอดีว่าเมื่อกี้มีรถตามเรามานะครับช่วงขึ้นเนินเดี๋ยวเราไว้ไปทดสอบอีกทีเนินนู่นเลยนะครับตรงขึ้นอ่างขางชันๆแล้วโดยโหมดสปอร์ตอีกทีแต่การออกตัวจากการหยุดตรงเนินชันแล้วออกตัวด้วยโหมดสบายยังทำได้ง่ายๆเลยผมคิดว่าวันนี้ขึ้นดอยอ่างขางไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับดูจากอัตราเร่งในการออกตัวช่วงเนินชันแล้วก็ดูที่หน้าจอเนี่ยตัวที่บอกว่าเป็นโหมดอะไรเนี่ยอยู่ที่มุมขวาล่างที่ตอนนี้สปอร์ตจะเป็นสีออกแดงๆใช่ไหมส่วนตัวรู้สึกว่าเล็กไปหน่อยนะจริงๆน่าจะทำให้มันตัวอักษรให้มันใหญ่กว่านี้แต่ยังดีที่เวลาเปลี่ยนโหมดเนี่ยสีของตัวอักษรมันจะเปลี่ยนด้วยแล้วมันอยู่ที่ตำแหน่งนี้ด้วยนะครับบางทีมือเราอาจจะบังเองด้วยนะใช่เนี่ยตำแหน่งที่บอกว่าเราอยู่ในโหมดไหนเพราะบน Head Up Display ไม่มีบอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดที่หน้าจอนี้ให้ดูเราอยู่ในโหมดขับนะครับถ้าเรากดปุ่มตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดปึ๊บประหยัดสบายสปอร์ตอีกทีหนึ่งสปอร์ตแต่จะไม่มาในโหมดกำหนดเองนะครับกำหนดเองเนี่ยต้องกดเข้ามาเลือกบนหน้าจอนี้ปึ๊บแล้วถ้าเรากดเปลี่ยนโหมดไปโหมดอื่นก็จะไปวนอยู่แค่3โหมดนั้นนะครับจะไม่มากำหนดเองไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมเขาไม่ให้มันวนมาหากำหนดเองด้วยเลยนะครับเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมาโหมดประหยัดเนี่ยจะรู้สึกว่ารถมันมีอาการตื้อๆหน่อยนะผมขึ้นในโหมดสปอร์ตไปเลยนะครับแล้วก็ขอกลับออกมาดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อีกทีหนึ่ง 55% ตอนที่ผมลองกดนำทางด้วยแผนที่ของตัวรถเนี่ยให้มาถึงไร่ส้มชมัยพรเขาประมาณการไว้ว่า 57% นะครับถือว่าใกล้เคียงนะการคำนวณแบตในแผนที่ของรถคันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนที่กดนำทางจากลำปางมาเชียงใหม่แบตเหลือเยอะกว่าที่คาดแล้วก็คำนวณจากเชียงใหม่มาอ่างขางวันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงเลยพอดีว่าเมื่อกี้เรามีจอดรถแล้วก็ถ่ายวิดีโอกันนิดหน่อยแบตก็ลดลงไปอีกประมาณ 1% นะครับมีช่วงจอดเข้าปั๊มด้วยใกล้จะได้ขึ้นเนินชันแล้วนะครับตอนนี้ดูจากอาการเนี่ยผมว่าหายห่วงนะแต่คันเร่งเบาๆเนี่ยรถก็พุ่งออกไปแล้วใช่ถ้ารถที่ดูแล้วเหมือนว่าพละกำลังกับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยมันดูไม่ค่อยบาลานซ์กันน่ะช่วงเนินแรกนะครับเราจะต้องกดคันเร่งลงไปลึกๆสักหน่อยนะเพื่อออกตัวหลังจากที่หยุดอยู่กลางทางชันเพราะว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดนี้วันนี้ก็โชคดีนะครับไม่เจอฝนตั้งแต่ขับจากเชียงใหม่มาอ่างขางตอนนี้ถ้ามองขึ้นไปทางอ่างขางก็จะเมฆเยอะสักหน่อยด้านหน้านี้ก็ยังมีงานก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จมีรถสวนมาพอดีเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะครับโอ้เมื่อกี้ผมเหยียบเบรกตรงช่วงชันๆพอดีนะเนี่ยตรงนี้แล้วเดี๋ยวได้ถนนในปัจจุบันมีความชันมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้านี่ก็ถือว่าออกตัวทางชันนะครับหยุดแล้วก็ออกตัวทางชันว่าสมูทอยู่นะใช่ในโหมดสปอร์ตอันนี้เสียงที่เตือนเนี่ยอยู่ในกล้องนะครับเขาจะมีระบบช่วยการมองเห็นทางลาดใช่หรือเปล่าก็น่าจะใช่นะเสียงที่เตือนขึ้นมาเมื่อกี้เพราะว่าตอนเตือนเนี่ยเขาจะเปิดกล้องขึ้นมานะครับลองเสียงแตรหน่อยนะโอ้เสียงแตรดังดีเลยนะครับนี่เวลาเราเลี้ยวเนี่ยเห็นเลยนะครับล้อหน้าเวลามาทางแคบๆเราจะได้ไม่ไปเหยียบหินหรือฟุตบาทนะครับลืมพูดเพลินนะครับหยุดตรงเนินตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่ในโหมดสปอร์ตนะครับเร่งออกตัวมันจะค่อยๆออกนะครับพอความเร็วสัก40เนี่ยมันจะเริ่มพุ่งอันนี้เป็นปกติของรถที่เป็นมอเตอร์เดียวนะครับแล้วก็คันนี้มอเตอร์อยู่ที่ด้านหลังถ้าเราหยุดแล้วออกตัวแบบเหยียบสุดเนี่ยมันก็จะค่อยๆออกตัวก่อน
พอความเร็วขึ้นไปได้ที่สัก40-50แล้วเราแตะคันเร่งต่อทีเนี้ยจะอัตราเร่งขึ้นได้แบบง่ายๆแล้วนะครับก็คล้ายๆในคันอื่นๆนะครับพอ40-50แล้วกดคันเร่งว่าต้องกดลึกอยู่นะเหยียบเข้าไปสุดเลยนะครับเมื่อกี้แต่มันจะพุ่งกว่าเดิมละ60-70ละเนี่ยจะเห็นว่าการขับเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับอาการโยนก็คือมีบ้างนะครับอาการโยนเพราะว่ารถมันออกแนว นิด นุ่มๆแต่ก็เนี่ยมันเข้าโค้งได้ดีอยู่นะครับ ใช่ไม่รู้สึกว่าหวาดเสียวนะสำหรับคนนั่ง แต่ข้างหลังอาจจะรู้สึกถึงอาการโยนมากกว่าข้างหน้านะ แล้วเราบรรทุกไปหนักอยู่ที่ครึ่งหลังของรถด้วยอะ ใช่อีกสักเนินหนึ่งนะครับ อันนี้ เราเหยียบเบรกเนี่ยพอผมยกเท้าออกจากเบรกรถจะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับงั้นก็ไม่ต้องลองออโต้โฮแล้วถ้าระบบเขาช่วยแบบนี้หยุดอีกทีแล้วก็กดขึ้นไปนี่ครับมันจะค่อยขึ้น30-40-50-60เนี่ยพอ60จะเป็นอย่างนี้ผมยกเท้าแล้วก็กดใหม่เนี่ยมันจะดึงละทีนี้แต่จะไม่ได้แบบดึงหลังติดเบาะเหมือนรถที่เป็น Dual Motor นะครับพวกนั้นเวลามาขึ้นเขาเนี่ยการพละกำลังดึงของเขาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับเวลาที่เราขับบนทางราบเลยไปละคราวนี้ขึ้นเนินกันยาวๆนะครับทดสอบการออกตัวตามทางชันเรียบร้อยแล้วมีป้ายบอกว่าข้างหน้าเป็นเนินชัน 8% เราขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับก็คือทุกอย่างเขาก็น่าจะเซตติ้งไว้ให้เป็นสปอร์ตนะทั้งเรื่องของพวงมาลัยแล้วก็แป้นเบรกนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในโหมดนี้น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยนี่แบบคมมากนะครับระยะฟรีแทบไม่มีนะเลี้ยวนิดนึงนี่ก็ตามโค้งไปเลยซึ่งปกติเวลาเรามาขับขึ้นเขากับครอบครัวก็คงไม่ได้ซิ่งขึ้นขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นการทดสอบให้ดูมีอาการล้อฟรีนิดหน่อยนะครับระบบ traction control ก็เลยทำงานขึ้นมาคือพอมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่หักโค้งขึ้นมากๆก็อาจจะมีจังหวะที่ล้อเนี่ยไม่ได้แตะพื้นดีก็เลยมีอาการหมุนฟรีเล็กน้อยไม่เหมือนกับเวลาที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อก็มีล้อหน้าเนี่ยช่วยตะกุยขึ้นไปด้วยนะครับข้างบนนี่มีหมอกลงนะอุณหภูมิเหลือ23องศาแล้วนะตอนแรกผมนึกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปถึงข้างบนน่าจะ25นี่ต่ำกว่าที่คาดไว้ผมอาจจะขับใกล้เส้นจราจรตรงกลางสักหน่อยนะครับเพราะว่าริมเนี่ยบางช่วงมันจะมีหินก็เสียวๆก็ขับให้ห่างริมถนนไว้หน่อยตรงนี้นะครับเนินชันยาวๆเร่งยาวไปเลย80แล้วก็มันจะมีตรงนี้ต่างระดับเนี่ยจะมีอาการเด้งอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีการเด้งตามหลังสัก 1-2 ครั้งขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็ความเป็นคลื่นของจุดนั้นนะครับแต่แตรเนี่ยดังดีเลยนะครับตรงนี้พอเราเปิดไฟ ถ เลี้ น ยวน ในปัจจุบันมีความชันมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้าอันนี้ก็เขามีระบบการดีเทคว่าขึ้นทางชันนะครับเดี๋ยวเราดูตอนลงด้วยนะผมเคยไปขับ Volkswagen ที่อิตาลีนะอันนั้นเขามีการดีเทคว่ากำลังลงเนินอยู่ก็มีเตือนบอกเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเตือนเพื่อให้เราใช้พวกการรีเจนในช่วงที่ลงเขาก็ดีนะครับเนินชันสุดท้ายถนนในปัจจุบันมีความชันมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้าโอเคครับสังเกตเรียบร้อยปึ๊บเขาเปิดกล้องจากมุมมองด้านหน้าให้เราเห็นนะครับก็คือช่วยให้เห็นพวกทางชันสมมุติว่ามันขึ้นทางชันมากๆโอ้นี่เร่งมาที่ความเร็ว80เลยนะครับก็
สบายๆนะครับขึ้นมาถึงแล้วอัตราเร่งในช่วงสุดท้ายก็ยังปกติดีอยู่เลย แสดงว่าอุณหภูมิมอเตอร์ก็ไม่น่าห่วงอะไรเลยนะครับ แรงดีไม่มีดรอปจนมาถึงด้านบนละ หายห่วงนะครับใครกำลังสงสัยอยู่ว่าคันนี้ขึ้นดอยจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้แบตเตอรี่เราลดลงไปเหลือ 43% ก็ใช้ไปแล้ว 17% นะครับในการขับขึ้นมาจาก 60 ลดลงมาเหลือ 43 สำหรับก้านเกียร์ที่อยู่ด้านข้างพวงมาลัยเนี่ยผมว่ามันใช้งานง่ายดีนะครับ ใครที่เพิ่งเปลี่ยนมาใช้งานอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงแต่พอเราได้ใช้งานจนชินแล้วนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่สะดวกมากเลยยิ่งเวลาที่ถอยรถเข้าช่องจอดเนี่ยแทบจะไม่ต้องมามองเลยนะครับมือเราเนี่ยก็เขี่ยเกียร์ขึ้นลงได้เลยสะดวกมากระยะทางรวม 13.7 กิโลเมตรนะครับอันนี้พลังงานที่ใช้ที่โชว์อยู่ตรงนี้บอกว่า 31 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะขับลงนะครับรอบแรกเราจะขับลงในโหมด Hill Descent Control อุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ 39 ถึง 43 นะครับตีว่าสักไม่เกิน 43 อุณหภูมิจานเบรกที่ล้อหลัง 37 ถึง 38 วันนี้ไม่มีแดดนะครับดูที่อุณหภูมิล้อหลังทางด้านขวาก็อยู่ในช่วง 39 ถึง 40 ใกล้เคียงกันหมดนะครับตีว่าสักประมาณ 38 ถึง 40 องศาเช็คอุณหภูมิจานเบรกเรียบร้อยนะครับอุณหภูมิโดยรวมอยู่ประมาณ 38 ถึง 43 องศาแล้วก็ผมจะเปิดใช้งาน Hill Descent Control นะครับโดยปกติแล้วระบบนี้เอาไว้ใช้ในช่วงที่เราลงทางลาดชันแบบมากๆนะครับตัวรถเขาจะช่วยเบรกให้เราในความเร็วที่เหมาะสมซึ่งปกติ Hill Descent Control เนี่ยจะใช้งานได้ที่ความเร็วสักไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความเร็ว20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสังเกตที่สัญลักษณ์ Hill Descent Control ตรงนี้ที่เราเปิดใช้งานเวลาที่ระบบเขาทำงานสัญลักษณ์จะกระพริบนะครับแล้วก็ถ้าระบบยังไม่ทำงานสัญลักษณ์จะติดค้างเมื่อกี้ช่วงที่เป็นทางไม่ลาดชันเนี่ยถึงแม้ความเร็วจะต่ำกว่า30ระบบก็ยังไม่ทำงานนะเราสังเกตที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ระหว่างที่ใช้งาน Hill Descent Control เนี่ยแถบ Regen ขึ้นด้วยนะครับขึ้นมาประมาณ 25-30% อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่อุณหภูมิจานเบรกกันอีกทีนะครับเนี่ยตอนนี้ความเร็วประมาณมันเป็นทางราบ38นะครับ Hill Descent Control ยังกระพริบทำงานได้แล้วก็พอเป็นทางราบอย่างนี้เขาจะยกเลิกไปติดค้างก่อนแล้วก็พอมาถึงช่วงที่เป็นทางชันตอนนี้ผมเหยียบเบรกลงมาก่อนนะครับแล้วก็ยกเท้าออกระบบ Hill Descent Control ทำงานรักษาความเร็วให้อยู่ประมาณ23นะตอนนี้มันยังไม่ชันมากนะครับเดี๋ยวเราดูช่วงที่ชันมากอยู่ประมาณ23แถบ Regen ขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ข้างหน้าเรานี่หมอกเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นมาบริเวณถนนแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ชันมากนะตัวรถเนี่ยรักษาความเร็วให้อยู่ที่ความเร็วประมาณ22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจะเอากระจกลงไว้สักครึ่งหนึ่งนะครับเวลาที่เราขับลงเขาเนี่ยถ้าเป็นเวลาที่ใช้รถน้ำมันนะก็จะต้องเอากระจกลงไว้ด้วยนะเผื่อว่าจานเบรกเริ่มร้อนหรือใกล้ไหม้เนี่ยมีกลิ่นผ้าเบรกมาเราจะได้จอดพักก่อนนะครับที่ความเร็วต่ำกว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะมีเสียงจำลองให้คนเดินถนนนะได้ยินนะครับว่ากำลังมีรถขับมาอยู่เวลาเราขับในซอยนะระบบเขาจะรักษาความเร็วให้อยู่ในช่วงผมว่าน่าจะไม่เกิน25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ชันกว่าเดิมนะตอนเนี้ยรักษาความเร็วให้อยู่ที่19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่อยๆไหลไปแบบนี้คือตัวระบบ Hill Descent Control เนี่ยถ้าเราไปลงพวกทางลาดชันที่มันไม่ใช่
ทางลาดยางแบบนี้นะครับทางที่เป็นกรวดเป็นหินบางทีถ้าเราใช้เบรกไม่ถูกต้องแล้วไปเหยียบเบรกแรงๆมันอาจจะถลายได้ถ้ามันเป็นทางที่ลาดชันแล้วก็ไม่ได้ไกลมากเราก็ใช้ระบบนี้ช่วยก็ได้เขาก็ค่อยๆปล่อยให้รถไหลลงไปแล้วก็จัดการในเรื่องเบรกให้เรานะครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่ชินเส้นทางอาจจะเหยียบเบรกกระทันหันช่วงที่ลงเนินชันมากๆมันก็อาจจะทำให้ถลายได้นะครับก็เลยมีระบบนี้เข้ามาช่วยแต่เวลาที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีระบบรีเจนที่เข้ามาช่วยนะครับเวลาที่เราลงทางลาดชันตัวรีเจนเนี่ยจะใช้มอเตอร์ช่วยหน่วงความเร็วไม่ไปใช้งานพวกผ้าเบรกเยอะจนเกินไปซึ่งมันจะทำให้ร้อนมากนะครับเวลาที่เราลงเขายาวๆอันนี้ผมทดสอบให้ดู Hill Descent Control เดี๋ยวเราจะได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกนะครับถ้าลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่แล้วก็จะเทียบกับการลงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการใช้รีเจนอย่างเดียวเนี่ยพอเป็นทางราบเนี่ยระบบเขาจะตัดออกไปนะครับผมลดความเร็วลงมาตอนนี้40จะไหลนะครับต้องลดความเร็วลงมาให้ต่ำกว่า40ดูแล้วผมปล่อยก็ยังไม่ทำงานนะผมว่าต้องเหลือสัก30คือถ้าเราขับใช้ความเร็วสูงเกินระบบจะไม่ทำงานพอเหลือ35ตอนนี้กระพริบทำงานตามปกติแล้วนะครับหรือว่าเขาทำงานจากความเร็วที่เราชะลอณขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้พอผมปล่อยให้เป็นความเร็วสักประมาณ35เนี่ยเขาก็รักษาความเร็วลงมาประมาณนี้เลยนะครับตอนแรกผมชะลอลงมา20กว่าก็จะให้ความเร็วอยู่ใน23พอช่วงที่2ที่เนินชันมากๆก็อยู่ประมาณ19หรือเขาใช้ความเร็วตามช่วงที่เราแตะเบรกเพื่อชะลอแล้วก็รักษาความเร็วนั้นลงมาเรื่อยๆนะครับแต่จะต้องต่ำกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมานะครับคราวนี้เดี๋ยวไปวัดอุณหภูมิจานเบรกดูกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้กลิ่นเนาะยังไม่มีกลิ่นเข้ามา มันมีการรีเจนขึ้นด้วยเดี๋ยวดูนะครับว่าอุณหภูมิจานเบรกจะเป็นยังไงดูที่อุณหภูมิจานเบรกล้อหน้าขวาก่อนนะครับจากแถว38ถึง40เพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณถ้าบริเวณหน้าจานเบรกเนี่ย62ที่ล้อมันจะอยู่ริมก็ประมาณ110องศาผมว่าคันนี้เขาน่าจะเอารีเจนเข้ามาช่วยด้วยนะครับไม่งั้นบริเวณที่เราเห็นอยู่60ตอนเนี้ยปกติมันจะต้องขึ้นไปสัก100แต่ตอนเนี้ยไป100อยู่บริเวณริมนะครับก็ช่วงที่เราขับลงแล้วดูบนหน้าจอเห็นว่ามีการรีเจนเกิดขึ้นก็แสดงว่าคันเนี้ยใช้รีเจนช่วยขณะที่เราลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกหลังอยู่แค่ประมาณ50ถึง67องศานะครับปกติถ้าลงด้วย Hill Descent Control เนี่ยอุณหภูมิบริเวณตรงจานเบรกเนี่ยตรงหน้าจานเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปถึง100นะครับถ้าเราลงมายาวๆขนาดนี้ของคันนี้อยู่แค่ประมาณเนี่ยล้อหลังมันจะไม่โหลดหนักเท่าล้อหน้านะครับ48ถึง69แล้วก็ล้อหน้าซ้ายก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกันกับฝั่งนู้นนะเนี่ยไม่เกิน100นะ60ถึง96องศานะครับแปลว่าแม้คันเนี้ยใครเปิดใช้งาน Hill Descent Control ลงมาอุณหภูมิจานเบรกจะยังไม่เพิ่มสูงขึ้นเท่ากับคันอื่นๆที่พอเราใช้ Hill Descent Control เนี่ยเขาจะตัดระบบรีเจนทิ้งออกไปเลยนะครับได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกด้วยการลงโดยการใช้ Hill Descent Control เรียบร้อยนะครับก็แปลว่าคันเนี้ยใช้ระบบการรีเจนช่วยระหว่างที่เราลงทางลาดชันนะครับตามที่เขาขึ้นแสดงโชว์บนแถบนี้เลยทำให้ช่วงที่ขับลงเนี่ยถนนในปัจจุบันมีความชันมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้าอุณหภูมิจานเบรกมันไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงมากถ้าเทียบกับคันอื่นๆที่ผมขับลงมาระยะทางเท่าๆกันเนี่ยตรงบริเวณจานเบรกเนี่ยอย่างน้อยต้องขึ้นไปสัก100นะครับอันนี้อยู่ประมาณ69-70แล้วก็ไปร้อนอยู่ที่ขอบเบรกซึ่งก็เป็นปกติที่จะไปสะสมอยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็รอบนี้ผมจะขึ้นด้วยโหมดสบายดูนะขณะที่ผมขับออกมาจากจุดพักรถเมื่อกี้เนี่ยผมเร่งขึ้นเบาๆนะพอความเร็วอยู่ที่40-50เนี่ยการขึ้นเนินชันแบบนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเค้นคันเร่งเลยนะครับค่อยๆแตะคันเร่งก็เร่งออกตัวได้สบายๆแล้วเนี่ยพุ่งไปเลยนะครับนี่ขับอยู่ในโหมดสบายนะไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตเลยแป๊บเดียว80นะครับก็
ถือว่าโอเคเลยนะพละกำลังแล้วก็แรงบิดของคันนี้นะครับหายห่วงแต่ตอนนี้ที่ต้องห่วงคือแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่ เราจะกลับไปถึงที่เชียงใหม่โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จได้หรือเปล่านะครับสำหรับตอนเนี้ยจุดที่แวะชาร์จระหว่างฝางไปถึงเชียงใหม่ก็จะมีที่เชียงดาวนะครับเป็นของ PEA Vota 50 กิโลวัตต์บริเวณเนินนี้ค่อยๆเร่งออกตัวเนี่ยด้วยโหมดสบายนะครับมันไหลไปง่ายๆเลยนะถ้าเราไม่ได้หยุดที่ความเร็วศูนย์เนี่ยแต่คันเร่งออกไปเบาๆเนี่ยลดความเร็วลงมาสักประมาณตรงนี้นะครับชะลอหน่อยนิดนึงต่ำกว่า10นะแต่คันเร่งลงไปเบาๆแม้ในโหมดสบายก็ขึ้นเนินชันได้ง่ายมากเลยนะครับข้างหน้ามีกระบะที่เขาต้องค่อยๆขับขึ้นเราก็รอให้เข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมลองเร่งออกตัวทางชันบริเวณเนินสุดท้ายข้างหน้านี้นะครับลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่ในโหมดนี้ก็สบายมากเลยนะครับโหมดสบายนะขึ้นเขาก็สบายเวลาเรามาขับขึ้นเขาเที่ยวกับครอบครัวก็คงไม่ได้เร่งพุ่งขึ้นมาเหมือนที่ผมทดสอบให้ดูนะครับอันนี้เราทดสอบเผื่อดูไว้ว่ามอเตอร์จะร้อนหรือเปล่าอย่างเช่นตรงเนินชันแบบเนี้ยหยุดตรงเนิน ถ ชั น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 ะ ในปัจจุบันมีความชันมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้า ก็ยังค่อยๆเคลื่อนตัวไปข้างหน้านะ ใช่ค่อยๆขึ้นตัวแล้วผมเหยียบสุดเนี่ยมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ไปได้เลยเนี่ยโอ้โหขึ้นเขาสบายตามชื่อโหมดเขาเลยนะครับน้ำหนักเบรกก็กำลังดีใช่ดีกว่าที่คิดเลยนี่ครับมาถึงแล้วทดสอบให้ดูทั้ง2โหมดนะครับใครกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับเรื่องขึ้นเขาเนี่ยหายห่วงเลยนะที่เหลือก็แวะไปทดลองดูที่โชว์รูมนะครับว่าชอบในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ออปชั่นต่างๆที่ให้มากับรถคันนี้หรือเปล่านะครับเรื่องสมรรถนะอันนี้หายห่วงเดี๋ยวผมจะจอดแวะพักบริเวณจุดชมวิวม่อนสนสักแป๊บหนึ่งนะครับให้อุณหภูมิจานเบรกลงไปเหลือสักประมาณ40เนี่ยแล้วเราค่อยขับลงโดยการใช้ระบบรีเจนนะครับมอเตอร์หน่วงความเร็วลงแบบยาวๆลงไปถึงข้างล่างเลยแล้วดูอุณหภูมิจานเบรกเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 41% ก็ช่วงที่ขับลงน่าจะรีเจนได้คืนมามั่งนะน่าจะพอที่จะขับกลับไปเชียงใหม่อยู่นะครับขามาเนี่ยมันจะใช้เยอะกว่าขาขับกลับอุณหภูมิจานเบรกหน้าตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณ 43-48 แล้วนะครับก็อยู่ในช่วง40 กว่าองศาแล้วก็ไปดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังด้านหลังก็ต่ำกว่า40แล้วนะครับโอเคไปดูทางฝั่งซ้ายกันบ้างก็อยู่ประมาณ30 กว่าถึง36นะครับไม่เกิน40ก็จะมีเฉพาะในส่วนของจานเบรกหน้าที่อยู่ในช่วง40 กว่าองศานะครับเดี๋ยวเราลองขับลงดูกันนะครับว่าอุณหภูมิที่อยู่ประมาณ40 กว่าองศาตอนเนี้ยจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะสูงสุดของล้อหน้าซ้ายนะครับคราวนี้เราขับลงโดยการใช้รีเจนนะครับแบตเตอรี่ก่อนขับลง 41% ลดเหลือ40แล้วนะครับแล้วก็ดูระยะทางที่เราใช้ทั้งหมดตอนนี้19 กิโลเมตรพลังงานที่ใช้เนี่ยอยู่ที่31เหมือนเดิมผมว่าตัวเลขอาจจะสุดอยู่ที่31นี้ก็ได้นะครับมันไม่ขึ้นไปสูงกว่านี้เลยลองดูกราฟนะครับกราฟขึ้นไปเนี่ยกราฟขึ้นไปถึงตัวเลข60นะแต่ตัวเลขบนการใช้พลังงานอยู่แค่31นะครับอันนั้นมันเป็นค่าเฉลี่ยแต่ว่าดูจากตัวเลข31แล้วไม่มีจุดอะไรเพิ่มเลยเนี่ยผมว่าเขาคงแสดงได้สูงสุดแค่31นะครับเมื่อกี้เราขับขึ้นมาใหม่แล้วด้วยแล้วก็ขณะที่เราจะขับลงนี้นะครับผมจะใช้งานเป็นโหมดกำหนดเองนะครับซึ่งโหมดกำหนดเองเนี่ยเราสามารถตั้งให้การรีเจนมันหนักสุดได้เลยถ้าในโหมดอื่นๆที่เมื่อวานได้ทดสอบให้ดูนะครับการใช้รีเจนเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงเลยนะครับผมเลือกเป็นกำหนดเองแล้วก็โหมดการขับขี่เอาเป็นมาตรฐานนะครับการเร่งความเร็วบันทึกไว้ที่ความเร็ว20การรีเจนแท็บรีเจนขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวลองหยุดให้ความเร็วเป็น0ไม่มีรถตามมานะ
ลองเร่งออกไปที่ความเร็วยังไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วยกเท้าจากคันเร่งแถบรีเจนก็ขึ้นตามปกตินะครับแตะเบรกลงไปก็มีการรีเจนเพิ่มขึ้นอีกเราก็จะลงในโหมดกำหนดเองนะครับแล้วก็เลือกรีเจนเป็นแบบ 100% เอาแบบรีเจนแรงที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งดีกว่าบริเวณตรงเนินชันตรงนี้นะครับเลือกเป็นประหยัดแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยการรีเจนก็ไม่ได้หน่วงมากนะครับสบายนี่ไหลเลยสปอร์ตนี่ไหลเลยนะครับคือในโหมดประหยัดเนี่ยจะรีเจนเยอะสุดนะครับถ้าเทียบด้วยกันในโหมดสำเร็จเอง3โหมดนี้ส่วนถ้าต้องการที่แบบรีเจนหนักๆเนี่ยเลือกเป็นกำหนดเองแตกต่างเลยนะครับพอผมเลือกมากำหนดเองแต่รีเจนของคันนี้เนี่ยเขาจะมีการดีเลย์ก่อนเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มรีเจนหนักขึ้นที่ได้ทดสอบให้ดูนะครับที่ความเร็วสูงจะค่อยๆรีเจนทีละนิดแล้วก็ค่อยๆหนักขึ้นมาทีนี้เวลาที่ใช้ต่างจังหวัดบางทีมันรู้สึกแปลกๆไปนิดนึงคือบางทีเรายกเท้าเพื่อต้องการให้รีเจนเข้ามาช่วยหน่วงความเร็วมันจะมีอาการแบบดีเลย์ไปก่อนนิดนึงแล้วค่อยให้รีเจนนะครับช่วงที่ผมใช้ขับลงจากดอยขุนตาลเมื่อคืนนี้ตอนนี้นะครับผมใช้โหมดกำหนดเองแล้วก็เลือกรีเจนไว้ที่ 100% ช่วงนี้เนินชันนะครับดูการหน่วงความเร็วของเขาช่วงที่เนินชันนะความเร็วค่อยๆเพิ่มนะครับถ้ามันเป็นจุดที่ชันมากๆนะเพิ่มขึ้นมา30กว่าแล้วลงทางชันมากๆแบบนี้คือลงสักไม่เกิน30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะยังรู้สึกปลอดภัยนะครับถ้าเร็วขึ้นก็แตะเบรกลงไปนี่โอ้เป็นครั้งแรกนะครับที่เริ่มเห็นแถบการรีเจนขึ้นถึง 50% เมื่อวานช่วงทางตรงเนี่ยพยายามกดเบรกลงไปนะครับจากความเร็วสูงกว่าจะขึ้นมาเกือบ 50% นี่ก็ยากอยู่เหมือนกันแต่พอเป็นการลงเนินชันแบบเนี้ยตอนเนี้ยมันจะอยู่สักประมาณ 25% นะครับแล้วเราเร่งความเร็วไปหน่อยแล้วก็ลองแตะเบรกเพิ่มเนี่ยประมาณสัก 50-60% นะครับแต่ก็ยังไม่ใกล้ 100% นะเหมือนว่ายังเหลือการรีเจนอยู่อีกเยอะนะแต่ต้องใช้วิธีเหยียบเบรกเข้าไปนะครับเพื่อให้รถเนี่ยรีเจนเพิ่มขึ้นดูครับข้างหน้านี่หมอกเริ่มมาเต็มเลยนะผมเอากระจกลงนิดนึงดีกว่าอุณหภูมิภายนอกแค่ประมาณ22องศารับอากาศสดชื่นหน่อยนะครับก่อนจะกลับกรุงเทพวันนี้นะแต่ว่าเสียงมันจะกวนไมค์ด้วยป่ะเนี่ย เดี๋ยวเอาขึ้นอีกสักหน่อยนะครับถึงแม้จะกดรับอากาศภายนอกเข้ามานะเสียงจะได้ไม่กวนเข้าไปในไมค์เยอะนะครับช่วงเนินชันแบบนี้เมื่อกี้ผมเร่งความเร็วขึ้นมานิดนึงเนี่ยเขาก็เริ่มหน่วงความเร็วนะครับให้ต่ำลงมากว่า50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมกดออกมาตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นกราฟิกด้วยนะครับแล้วก็เปิดหน้าจอนี้เลยดีกว่าให้เห็นรูปตรงนี้นะครับว่าเขาเห็นเส้นเลนนะเวลาที่ขับลงเนินชันนี้ไม่มีกล้องไม่ได้เตือนอะไรนะครับไม่เหมือนตอนที่เราขับขึ้นที่เขาบอกว่าขึ้นเนินชันอยู่ให้ระวังแล้วเขาก็เปิดกล้องหน้ามาให้เราเห็นตรงบริเวณด้านหน้ารถนะครับก็ลงด้วยความเร็วที่รู้สึกว่าปลอดภัยนะครับไม่ได้ไหลลงเร็วมากนะช่วงที่ผมไม่ได้แตะเบรกเพิ่มเนี่ยตรงนี้ชันมากๆนะครับแบบนี้พอชันมากๆเนี่ยแค่แตะเบรกค้างไว้เรื่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์การรีเจนนี่ก็เพิ่มขึ้นนะเมื่อกี้ที่สวนเราขึ้นไปนี่เป็นเดนซ่านะครับเขามาทดลองขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะว้าวน่าจะขึ้นได้สบายๆเพราะเป็นรุ่นแบบพรีเมียมพละกำลังก็เหลือๆอยู่แล้วอย่างเช่นตรงนี้ปล่อยไหลไปนะครับความเร็วอยู่40กว่าเกือบ50เนี่ยถึงแม้เวลาที่ขับทางราบนะครับรู้สึกว่ารีเจนไม่ได้หน่วงมากแต่พอมาลงเขาเนี่ยเขาก็รีเจนให้ได้ถือว่าดีเลยนะครับไม่ได้ปล่อยให้รถไหลไปเร็วมากมันจะอยู่ในช่วงไม่ค่อยเกิน50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้ามันเกินเราแค่แตะเบรกลงไปนิดเดียวแล้วยังเห็นแถบการรีเจนที่แบบมันยังไม่ 100% เลยแสดงว่ายังสามารถรีเจนหน่วงได้อีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อุณหภูมิจานเบรกก็น่าจะพอรู้นะว่า
การรีเจนที่เขาทำงานเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นหรือว่าแบบต่ำลงกว่าเดิมที่เราวัดเมื่อกี้สูงสุดของล้อหน้าก็จะอยู่ประมาณ45นะครับแล้วก็ล้อหลังไม่ถึง40องศาช่วงเนินชันแบบนี้เหยียบเบรกลงไปเต็มที่ก็จะเห็นแถบรีเจนขึ้นไปผมว่าสักไม่เกิน 60%ไม่ได้เห็นแบบขึ้นไปใกล้100เลยนะครับและตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 43% แล้วนะครับตอนก่อนที่จะลงมาก็ 40% เราลงมากี่กิโลแล้วช่วงก่อนที่เราจะขับลงก็คือ19กิโลเมตรนะครับเราต้องกดกลับมาดูที่ตรงนี้23ก็ลงมาประมาณ4กิโลกว่าๆนะครับ 3-4 กิโลเนี่ยได้แบตเพิ่มขึ้นมาละ 3% นะครับนี่ถ้าเราลงมาช้าอีกนิดนึงนี่ได้เจอเดนซ่าคันเมื่อกี้เขาน่าจะขึ้นไปจอดตรงจุดชมวิวม่อนสนอยู่นะครับสวนกันช่วงกำลังลงพอดีเขาปิดโลโก้ด้านหน้ามานะครับถ้าลงมาที่ความเร็วสูงหน่อยนะเราก็เหยียบเบรกเพิ่มเอานะครับแล้วก็เป็นช่วงเนินชันสุดท้ายนะครับที่ชันแบบมากๆเลยนะเราก็จะไปเหลือชันตรงบริเวณที่เราเริ่มหยุดออกตัวนะครับตรงจุดแรกที่เป็นเนินพอเปิดกระจกในเสียงข้างนอกเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวปิดแล้วนะครับสังเกตว่าค่าคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงมาเหลือ443อันนี้ก็คือค่าของอากาศภายนอกเลยนะครับที่เราเปิดให้รับเข้ามาเวลาที่เราขับรถนานๆเนี่ยค่าตัวนี้มันสูงขึ้นมันจะทำให้เราง่วงนอนนะในคันนี้ถ้าเรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาระหว่างที่เราขับค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะอยู่สักประมาณ 800-900 นะครับจะไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มๆแล้วลงมาเหลือ 400-500อย่างเช่นตรงบริเวณตรงนี้ผมเร่งความเร็วแล้วลองเหยียบเบรกดูปื๊ดเนี่ยถ้าเป็นทางที่มันราบๆอย่างเงี้ยพยายามเหยียบเบรกดูแล้วอ่ะการรีเจนขึ้นไม่ถึง50นะครับเมื่อกี้ต้องพยายามขับอยู่ใกล้ๆเส้นเลนกลางนะเพราะว่าเนี่ยจะเห็นว่าขอบทางมีทั้งเศษไม้เราไม่รู้ว่าตรงไหนมันมีก้อนหินหรือเปล่าจะได้เห็นรีเจนระดับ 50-60% นี้ต้องลงทางชันแบบมากๆนะครับโดยปกติมันจะอยู่สัก 25-30% แต่ถ้าเป็นโหมดสบายสปอร์ตนี่ขีดการรีเจนขึ้นมาสัก 2-3% นะครับมาถึงไล่ส้มชมัยพรแล้วนะครับจุดแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกของเรานะหลังจากที่ลงจากจุดชมวิวม่อนสนนะครับระยะทางที่เราขับลงมาเนี่ยก็คือเดี๋ยวนะถ้าเรากดตอนที่จอดเนี่ยมันจะโชว์ตรงนี้นะครับเราต้องกดเข้ามานี่แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 45% แล้วนะครับขับลงมาประมาณ7กิโลเมตรดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้าก่อนนะครับก่อนที่จะลงมาเนี่ยมันอยู่ประมาณ45กลายเป็นว่าคันเนี้ยอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นนะครับจากสูงสุด45เนี่ยขึ้นไปที่88แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่58นี่ขนาดว่าเราใช้รีเจนแบบ 100% แล้วผมก็ลงด้วยความเร็ว 40-50 เป็นหลักนะครับไม่ได้ลงความเร็วต่ำอุณหภูมิจานเบรกหลังที่ตอนแรกไม่เกิน40นะครับก็เพิ่มขึ้นมา48ถึง60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ขนาดว่าช่วงที่เราลองเหยียบเบรกเพื่อให้รีเจนทำงานหนักๆนึกว่าเขาจะใช้รีเจนเยอะนะคันนี้เป็นการใช้งานรีเจนควบคู่กับระบบเบรกนะครับทำให้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะแต่ก็ไม่ถึง100 องศานะครับจะเห็นว่าตอนแรกที่เราใช้งาน Hill Descent Control ลงมาแค่ระยะสั้นๆ
อุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นไปจนถึง100ที่สูงที่สุดนะอันเนี้ยล้อหลังเพิ่มขึ้นมาถ้าเทียบกับที่สูงสุด59ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ20องศานะครับสำหรับล้อหลังแล้วก็ล้อหน้าจาก45นะครับที่เพิ่มขึ้นมา45เราวัดเทียบกับ77เป็น80เลยก็ได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ35องศาก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ถึง100องศานะแปลกใจเหมือนกันเห็นบนหน้าจอนี่การรีเจนสูงกว่าปกติที่ขับทางราบแต่ว่าอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นนะครับระบบการรีเจนของคันนี้ก็ใช้ระบบเบรกเข้ามาช่วยด้วยนะครับเวลาที่เราลงทางชันถึงแม้ว่าจะปรับการรีเจนเป็นแบบ 100% แล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมลองอีกนิดนึงนะครับกำหนดเองแล้วก็เลือกการรีเจนเป็น0เลยนะครับใช้วิธีรีเจนโดยการเหยียบเบรกเดี๋ยวเราดูอุณหภูมิจานเบรกนะตอนนี้ล้อหน้าที่สูงสุดเนี่ยก็ประมาณ75องศานะครับแล้วก็ที่ล้อหลังอยู่ประมาณเกือบ60ด้านหลังเพิ่มขึ้นมาประมาณ20ด้านหน้าเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก30กว่าถึง35นะครับดูหลังจากจุดนี้นะครับที่ผมขับไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีลงเนินอีกครั้งหนึ่งตั้งรีเจนเป็น0แล้วเดี๋ยวใช้วิธีการเหยียบเบรกให้รีเจนและชะลอความเร็วดูว่าอุณหภูมิจานเบรกจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกหรือเปล่านะพอรีเจน0นะครับก็จะปล่อยไหลเลยนะเนี่ยถ้ายกเท้าจากคันเร่งนะครับการรีเจนพอจะติดขึ้นมาให้เห็นเขียวๆนิดนึงคิดเป็นสัก 1% ก็ได้นะครับอันนี้ในสถานการณ์จริงนะครับเวลาที่เราขับลงเขาเนี่ยถ้าเราเจอคันด้านหน้าเขาขับช้าเราก็ต้องขับช้าตามนะในรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าขับที่ความเร็วต่ำมากๆนะอย่างเช่นต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมอเตอร์รีเจนได้ไม่เต็มที่เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็จะเพิ่มขึ้นตอนนี้ลงมาใกล้ถึงนี่จุดที่เราจะวัดอุณหภูมิแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีการลงด้วยความเร็วต่ำนะเพราะคันหน้าเขาลงช้าๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าลงด้วยความเร็วต่ำเนี่ยการรีเจนมันก็จะรีเจนได้ไม่เยอะแล้วก็นี่เราลงแบบรีเจน 0% นะครับได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไม่ไหม้นะไม่แน่ใจว่าอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับหรือเป็นกลิ่นไอเสียของคันข้างหน้านะเดี๋ยวได้รู้กันใช่เดี๋ยวรู้กันวัดดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้าขวาก่อนนะครับอุณหภูมิจานเบรกอยู่ที่54ถึง72องศาอุณหภูมิจานเบรกลดลงนะครับขนาดว่าตั้งการรีเจนเป็น 0% แล้วก็มีการเหยียบเบรกที่ความเร็วต่ำเมื่อกี้ช่วงที่รถเขาขับช้าๆนะก็แช่ที่ความเร็วต่ำลงมาเยอะอยู่นะครับเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกไม่ได้เพิ่มขึ้นนะลดลงด้วยนะครับดูที่ล้อหลังซ้าย43ถึง53แล้วก็หน้าซ้ายนะครับ49ถึง70ช่วงท้ายเนี่ยที่ผมเหยียบเบรกลงมาเนินชันๆยาวๆเลยนะครับที่มีรถขับช้าอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คิดว่าอุณหภูมิจานเบรกคงจะเพิ่มขึ้นแล้วมั้งเพราะเราเซตเป็น 0% นะครับกลายเป็นว่าอุณหภูมิจานเบรกลดลงนะที่เราได้เห็นเมื่อกี้ก่อนที่เราจะจอดเชงทักมาว่าเฮ้ยกลิ่นเบรกไหม้หรือเปล่าเนี่ยมีกลิ่นไหม้เข้ามาก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นกลิ่นของเบรกคันด้านหน้าหรือเปล่านะครับเพราะเขาค่อยๆลงที่ความเร็วต่ำไม่แน่ใจว่าเขาใช้เอนจินเบรกหรือว่าเขาเลียเบรกลงมานะใช่เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างไหม้อะใช่ผมก็ลืมตอนนั้นมัวแต่พูดนะจริงๆในวิดีโออาจจะเห็นก็ได้เราสังเกตที่ไฟเบรกเขาก็ได้ ถ้าผมว่าเขาอาจจะแตะเบรกลงมายาวๆถ้าไฟเบรกค้างมาสักขนาดนั้นเพราะว่าถ้าใช้เอนจินเบรกไฟเบรกมันจะไม่ติดค้างนะครับผมว่าเขาน่าจะแช่เบรกลงมายาวๆกลิ่นผ้าเบรกของเขาก็เลยเข้ามาที่รถเรานะครับรถน้ำมันเนี่ยเวลาลงเขาแล้วก็ใช้พวกเอนจินเบรกช่วยแล้วก็แตะเบรกแบบแตะปล่อยนะครับอย่าแตะค้างยาวๆถ้าแตะค้างตั้งแต่ลงมาจากจุดชมวิวม่อนสนยาวลงมาเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกผมว่ามีระดับขึ้นไป200ได้เลยนะเพราะว่าที่เราทดสอบให้ดูกับคันเนี้ยลงแค่ตรงจุดพักรถยังมีขึ้นไป100นะครับตอนนี้เราได้แบตกลับมาแล้ว 7% นะครับที่เราขับลงมาเกือบ14กิโลเมตรเนี่ยจากจุดเริ่มต้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวจอดสักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะขับกลับไปมาดูตัวเลขกันสักหน่อยเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแบตได้กลับมาเป็น 47% จาก 40% นะครับแล้วก็ดูที่ระยะทางรวม 32.8 กิโลเมตรพลังงานที่ใช้โดยเฉลี่ยก็คือ 18.7
กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับยังไม่ได้รวมตัวพลังงานอุปกรณ์เข้าไปแบตเตอรี่เหลือ 47% คาดว่ากลับไปถึงเชียงใหม่อยู่นะครับตอนเราขับมาเนี่ยเราไม่ได้ใช้ถึง 47% เลยตัวเลขแบตเตอรี่ก่อนที่เราจะขับขึ้นก็คือ 60% นะครับขับขึ้นลงแล้วก็มีทดสอบ Hill Descent Control เนี่ยใช้แบตไปทั้งหมด 13% นะครับกับระยะทางประมาณ32กิโลเมตรขึ้นลงดอยอ่างขางถ่ายให้ดูวิวสวยๆระหว่างขับกลับเชียงใหม่นะครับแล้วก็ดูช่วงที่เราเข้าโค้งตอนนี้เข้าโค้ง60นะคือที่ผมต้องพยายามค่อยๆเพราะว่าของในรถมันสไลด์ไปมานะแต่เนี่ยการเข้าโค้งทำได้ดีนะครับถึงแม้เวลาที่ขับในทางตรงหรือไปเจอถนนที่เป็นคลื่นแล้วมันจะเด้งสักหน่อยนะแต่เข้าโค้งได้ดีกว่าที่คาดไว้ตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับทุกอย่างก็คือจะเซตเป็นสปอร์ตไว้นะทั้งน้ำหนักพวงมาลัยรวมถึงเรื่องเบรกนะครับเบรกก็ให้น้ำหนักการเบรกที่ดีเข้าโค้งแบบนี้นะครับแล้วก็เร่งออกไปเลยตอนนี้ขับผ่านช่วงฝนตกหนักนะครับแต่เสียงของเม็ดฝนที่กระทบกับกระจกหน้ามันรู้สึกว่านุ่มดีนะแล้วก็ด้วยความที่เป็นหลังคากระจกนะครับเสียงมันก็ไม่ได้แบบรู้สึกดังเหมือนที่เป็นหลังคาแบบหลังคาเหล็กนะครับเสียงจะออกแบบนุ่มๆหน่อยแล้วก็เราลองเปิดดูกล้องรอบคันนะครับเวลาที่ขับฝนตกแบบนี้นี่ดูเป็น 3Dที่จอด้านขวาเนี่ยเราจะเห็นเป็นมุม Bird Eye View นะครับเรากดเลือกดูได้เลยว่าต้องการดูกล้องด้านข้างด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะโอ้ตอนนี้ฝนหนักมากเลยนี่เรียกว่าโชคดีจริงๆนะครับทดสอบแล้วก็กำลังขับกลับค่อยเจอฝนตกหนักขับกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับตอนนี้อยู่ตรงแยกรวมโชคแบตเตอรี่เราเหลือ 12% นะครับขับไปทั้งหมด313กิโลเมตรทั้งขาไปและขากลับเนี่ยผมขับเป็นโหมดสปอร์ตเลยนะครับยิ่งช่วงขับเข้ามาใกล้ๆเชียงใหม่ทางโล่งๆก็เหยียบเต็มที่เลยนะนี่ก็ยังเหลือแบตถึง 12% เลยนะครับวันนี้ที่เราทดสอบขึ้นลงดอยอ่างขางตอนแรกก็นึกว่าแบตจะไม่พอด้วยนะตอนนี้บนหน้าจอเนี่ยมีเตือนขึ้นมานะครับแบตเตอรี่เหลือน้อยโปรดชาร์จตอนนี้แบตเราเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องกดดูก่อนนะแล้วขึ้นมาบังอยู่ตำแหน่งนี้พอดีน่าจะ 10% ไหมอ๋อ 11% ก็เตือนแล้วนะครับตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพยังไม่เคยขับเหลือแบตน้อยขนาดนี้นะเลยเพิ่งเห็นนะครับ 11% เนี่ยบอกว่าจะวิ่งได้อีก52กิโลเมตรวิ่งจริงผมว่าก็น่าจะสักแถว40กิโลนะ 30-40 กิโลเมตรแวะมาที่โชว์รูมดีพอแสงชัยเชียงใหม่นะครับเทียบระหว่างรถคันที่เรานำมารีวิวล้อขนาด20นิ้วแล้วก็คันด้านหลังจะเป็นล้อขนาด18นิ้วนะครับเมื่อกี้ไปแวะที่ดีพอแสงชัยเชียงใหม่มานะครับเราก็จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เปิดแอร์ไว้1ชั่วโมงนะแบตลดจากประมาณ 11% เหลือ 7% แล้วก็ขับมาเนี่ยตอนนี้แบตเหลือ 3% แล้วนะครับเดี๋ยวจะแวะชาร์จที่ปั๊มปตท.สารพีนี้นะครับวันนี้ขับใช้งานจนแบตเตอรี่เหลือ 3% เลยนะครับแล้วก็มาดูที่ระยะทางที่เราขับวันนี้324กิโลเมตรใช้พลังงานไป 46.6 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับในการขับขี่แล้วก็กับอุปกรณ์อื่นๆ 7.1 กิโลวัตต์อเวอร์พอเอามารวมกันเนี่ยได้ประมาณ 53.7 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแล้วก็เหลือแบตอีกประมาณ 3% ซึ่งพอรวมกันแล้วก็ใกล้เคียงกับขนาดความจุของแบตขนาด 56 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับก็แปลว่าพลังงานที่ใช้ตรงเนี้ยเขาคำนวณแค่การขับขี่เราต้องเอารวมกันเข้ามานะครับแล้วค่อยหารใหม่กับระยะทางถึงจะได้พลังงานรวมจริงๆนะครับถ้าเทียบกับคันอื่นๆเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 3% กับตู้ EV Station นะครับตู้ที่เรากำลังชาร์จเนี่ยเป็นตู้120กิโลวัตต์
200 แอมป์กำลังไฟที่ได้เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณไม่เกินแถวๆ80 กว่ากิโลวัตต์นะครับในช่วงต้นแรงดันไฟของคันนี้จะอยู่ประมาณ380โวลต์เดี๋ยวจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป390แล้วก็400โวลต์ช่วงประมาณแบตเตอรี่ 20% นะครับทำให้กำลังไฟเนี่ยเดี๋ยวมันจะเพิ่มเป็น80กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเราจะชาร์จกับตู้นี้จนแบตเตอรี่เต็ม 100% ใช้เวลา1ชั่วโมง1นาทีนะครับใช้เวลาชาร์จมา8นาทีนะครับจากแบตเตอรี่3ถึง 20% แล้วก็กำลังไฟตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น80กิโลวัตต์แล้วนะครับเพราะว่าแรงดันไฟขึ้นมาที่406โวลต์เดี๋ยวผมจะดูว่าจาก 20% ไปถึง 80% กับตู้ EV Station เราจะใช้เวลากี่นาทีนะครับสรุปว่ามีรถมาชาร์จด้วยกันก่อนนะครับช่วงประมาณ 73%ตอนนี้เราชาร์จจากแบต 3% ขึ้นมา 76% ใช้เวลารวมไป36นาทีนะครับตอนแรกผมกะว่าจะจับเวลาดูจาก 20-80% กับตู้ EV Station เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราโดนหารกำลังไฟลงแล้วชาร์จคู่กันอยู่กับ Dolphin นะครับตอนนี้เรายังรับกำลังไฟได้ที่60กิโลวัตต์นะเราได้แอมป์มาที่143แอมป์นะครับระหว่างที่ชาร์จเนี่ยกำลังไฟก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่81กิโลวัตต์เพราะว่าแรงดันเราเพิ่มนะครับเนี่ย412โวลต์ก็คูณกับประมาณเกือบ200แอมป์นะมันจะวิ่งอยู่ประมาณ198-199แอมป์คือเราสามารถใช้ตัวเลขตรงนี้คูณดูคร่าวๆได้เลยนะครับแล้วก็กำลังจะ 80% แล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จมาทั้งหมด37นาทีนี่ขนาดว่ามีรถมาแชร์ช่วงท้ายนะครับนี่ก็5โมงเกือบครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เชงจะได้ลองขับกลับจากเชียงใหม่ไปลำปางนะตอนนี้เซ็ตพวกพวงมาลัยต่างๆเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็ดูแล้วตำแหน่งก็ดูโอเคอยู่นะคะสำหรับคนตัวเล็กสูงประมาณ150นิดๆก็ตำแหน่งพวงมาลัยก็สามารถปรับในตำแหน่งที่โอเคแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นลงได้แต่ว่าคันนี้เนี่ยตรงการปรับขึ้นลงของเบาะมันจะเป็นการขึ้นแบบอย่างนี้ลงอย่างนี้เลยนะคือมันจะไม่สามารถปรับแบบให้บริเวณที่รองเข่าขึ้นมากขึ้นหรือว่าตรงที่รองก้นเราขึ้นแบบนี้ทำไม่ได้นะคะก็เลยส่วนตัวก็จะรู้สึกว่ามันก็จะย้อยลงมาที่บริเวณที่ก้นนิดนึงนะแต่ก็ไม่มากเรื่องของตำแหน่งเบาะเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะระยะจากที่ตัวเราเนี่ยกับพวงมาลัยว่าจะเห็นว่าเนี่ยข้อศอกเราก็ไม่ติดกับตัวปีกของเบาะเนี่ยเขาก็มีที่ดันหลังให้ด้วยแต่มันจะดันได้แค่ดันเข้าแล้วก็ยุบกลับนะครับมันจะปรับขึ้นลงไม่ได้ใช่มันจะไม่ใช่4ทิศทางแบบคันอื่นที่เราเจอปกตินะคะถ้ามีที่ดันหลังส่วนใหญ่จะเป็นแบบ4ทิศทางที่เราเจอแล้วก็ตำแหน่งของกระจกมองข้างกระจกมองหลังก็สามารถปรับให้อยู่ในองศาที่พอเหมาะได้ค่ะก็ตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะแบตชาร์จอยู่นะตอนนี้หน้าจอจะเขียนว่ากำลังชาร์จแบบ DC เดี๋ยวเราไปถอดตัวที่ชาร์จออกแล้วก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับถ้าเราเสียบสายชาร์จอยู่เนี่ยเขาจะมีเตือนด้วยนะครับให้เชงลองกดเหยียบเบรกแล้วก็ใส่เกียร์ดูนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่นะครับเขาจะบอกว่าโปรดถอดหัวชาร์จออกก่อนสตาร์ทนะครับมีขึ้นมาเตือนด้วยนะเผื่อว่าเราอยู่ที่บ้านเราเนี่ยเสียบชาร์จไว้แล้วมาขึ้นรถแล้วเราลืมยังเสียบชาร์จอยู่ใช่ก็จะเตือนแต่สำหรับคันนี้ผมว่าไม่น่าลืมเพราะว่าพอร์ตชาร์จอยู่ทางขวาก่อนจะเดินขึ้นรถเนี่ยเห็นแน่ๆต้องเห็นแล้วโอเคครับเดี๋ยวถอดหัวชาร์จเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันวันนี้5โมงจะครึ่งแล้วนะครับสถิติใหม่ออกจากเชียงใหม่ช้าที่สุดตอนนี้แบตอยู่ที่ 96% นะคะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยก้านเกียร์อยู่ทางฝั่งขวานะคะเราเหยียบเบรกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ดีตอนนี้เราเริ่มต้นขับในโหมดสบายนะคะอาจจะกดมาโดนพอดีซึ่งมันกดบนพวงมาลัยได้ด้วยไงใช่เพราะว่าตอนปรับกระจกตอนแรกกดผิดปุ่มตอนแรกกดไว้โหมดประหยัดโทษทีค่ะแล้วก็เมื่อกี้มันกลายเป็นสปอร์ตนะแต่เราเปลี่ยนกลับมาที่ประหยัดละใช่การเปลี่ยนโหมดนะครับที่ผมบอกเนี่ยกดที่ปุ่มตรงนั้นนะครับจะเป็นปุ่มเลื่อนไปขวาอย่างเดียวนะวิธีเปลี่ยนโหมดคือกดเลื่อนไปขวามันก็จะวนไปเรื่อยๆไม่สามารถกดเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับต้องกดไล่ไปมันก็จะวิ่งประหยัดสบายสปอร์ตวนไปแบบนี้นะครับตอนนี้อยู่บนถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับซึ่งเป็นถนนคอนกรีตเดี๋ยวจะวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารดูนะครับบนถนนคอนกรีตเนี่ยเสียงที่ดังเข้ามาในห้องโดยสารมันจะมากกว่าถนนลาดยางนะครับใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เสียงที่เข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ57ถึง60กว่านะครับเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นเสียงจากใต้ท้องรถเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าเสียงจากด้านข้างเนี่ยก็ถือว่ากันเสียงได้ดีอยู่นะถึงแม้จะไม่ได้เป็นกระจก2ชั้นนะครับใช่ค่ะก็รู้สึกเหมือนก๊อฟเลยว่าเสียงที่เข้ามาจากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างน้อยนะจริงๆแล้วถือว่าเงียบเลยเสียงหลักๆที่ได้ยินเนี่ยจะมาจากข้างล่างนะคะก็คือเสียงพื้นถนนโดยรวมเลยทำให้การเก็บเสียงอยู่ในระดับกลางๆนะแต่จริงๆเนี่ยด้านหน้ากับรอบข้างทำได้ดีมากแล้วก็ช่วงฝนตกเนี่ยรู้สึกประทับใจเลยนะก็คือเสียงเม็ดฝนเนี่ยที่มันโดนที่กระจกหน้าเนี่ยกับด้านบนเนี่ยมันน้อยกว่าที่คิดเยอะเหมือนกันนี่ก็อยู่บนดอยขุนตาลนะคะตอนที่วิ่งในเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราก็ลองใช้ driving mode ทั้งโหมดประหยัดสบายแล้วก็สปอร์ตเลยรู้สึกว่าวิ่งในเมืองจริงๆแล้วใช้โหมดประหยัดเนี่ยก็เพียงพอนะคะความต่างของโหมดประหยัดกับโหมดสบายเนี่ยเวลาที่เหยียบคันเร่งเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากแต่พอเป็นสปอร์ตเนี่ยมันจะมีพละกำลังมากขึ้นอย่างรู้สึกได้เลยแล้วก็พอมาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยตอนนี้เราใช้เป็นโหมดกำหนดเองนะสาเหตุเพราะว่าโหมดสปอร์ตคันนี้เนี่ยรีเจนเขาจะค่อนข้างน้อยคือรีเจนหนักเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่โหมดประหยัดเพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นเขาลงเขาเราต้องการพละกำลังของโหมดสปอร์ตแต่เราต้องการรีเจนให้เยอะเพื่อช่วยในตอนลงเขาดังนั้นเราก็เลยเซตเป็นโหมดกำหนดเองนะคะอย่างตอนนี้ที่เลือกไว้เนี่ยโหมดกำหนดเองเนี่ยจะเห็นว่าตัวการโหมดเร่งความเร็วเนี่ยใช้มาตรฐานซึ่งก็น่าจะประมาณโหมดสบายนะอย่างที่ก๊อฟบอกว่าขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยโหมดสบายก็เพียงพอแล้วแต่ว่าเรื่องของโหมดการบังคับเลี้ยวหรือคือน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเรื่องหนักๆหน่อยก็จะขับได้ง่ายกว่าเชงก็เลือกเป็นโหมดสปอร์ตรีเจนนี่ก็ให้เป็น 100% เลยนะคะเราจะได้ใช้ประโยชน์จากการรีเจนในการช่วยชะลอความเร็วเวลาลงเขาแบบนี้จากที่ขับมาเนี่ยก็รู้สึกว่าขับขี่ค่อนข้างมั่นใจนะคะแต่ว่าเนื่องจากพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างคมมันเลยทำให้ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันในการที่จะขับให้รถเนี่ยนิ่งและยิ่งช่วงที่ถนนมันเป็นคลื่นคือรถมันจะเด้งๆอยู่แล้วด้วยนะในสมองมันจะสับสนนิดหน่อยว่าเฮ้ยทำไมเราควบคุมรถแล้วมันยังไม่ค่อยนิ่งเพราะเราเพิ่งมาลองขับคันนี้ด้วยนะคะยังไม่คุ้นชินแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะมีความค่อนข้างคมคือระยะฟรีของพวงมาลัยมันน้อยตั้งแต่โหมดสบายเลยนะครับพวงมาลัยโหมดสบายเนี่ยหักขยับมือนิดนึงเนี่ยรถก็จะตามพวงมาลัยเลยพออย่างเชงเพิ่งมาขับวันนี้แล้วผมนั่งก็รู้สึกได้เลยว่าทำไมวันนี้ขับรถไม่นิ่งนะตอนที่เป็นคนขับเองก็เหมือนกันนะปกติเราจะสามารถผ่อนคลายมือนะครับไม่ต้องพยายามจับให้มันตรงคันนี้ถ้าแบบเอียงมือไปซ้ายนิดนึงรถก็ซ้ายเอียงมือไปขวานิดนึงรถก็ขวาไปทันทีเพราะมันแทบจะไม่มีระยะฟรีให้เลยทำให้ถ้าจะขับให้รถตรงๆนิ่งๆเนี่ยมือนี่ต้องแบบเกรงห้ามขยับเยอะเลยนะแล้วยิ่งถ้าช่วงมันเป็นคลื่นแล้วเข้าโค้งด้วยมันก็จะเด้งด้วยแล้วก็จะอ้าวเฮ้ยเราต้องแบบว่าเกรงมือกับพวงมาลัยนะเพราะว่าอยากให้ขับแล้วมันสมูทนะคนนั่งมาก็จะได้รู้สึกว่าขับรถแล้วมันนิ่งหน่อยเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เบาเกินไปนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยอยากให้น้ำหนักพวงมาลัยหนักกว่านี้อีกนิดนึงช่วงนี้จะเป็นผ่านคอสะพานนะครับเดี๋ยวดูจะเห็นความเด้งนิดนึงนะคะจะมีอาการเด้งครับเราจะรู้สึกได้เลยนะจากด้านท้ายที่มันจะยวบลงไปแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับสภาพถนนนะครับถ้ามันเป็นคลื่นแบบลึกสักหน่อยเนี่ยก็จะมีการเด้งตามมาสัก 1-2 ทีถ้าแบบลึกมากๆแล้วขับมาเร็วๆก็อาจจะมีเด้งตามสัก3 ทีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือที่ Head Up Display เนี่ยมันจะมีไฟสีส้มนะคะเป็นไฟสัญญาณเตือน Blind Spot อันนี้มันตำแหน่งที่โชว์เนี่ยมันทำให้เราเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนเลยอันนี้ชอบมากสิ่งที่อยากให้มีอีกอย่างหนึ่งนะคะบน Head Up Display คือ Driving Mode เพราะว่าอินเทอร์เฟซตอนนี้มันอยู่แค่ที่หน้านี้นะคะแล้วก็โหมดเนี่ยมันน้อยมากเลยตัวเล็กนิดเดียวอยู่ทางขวามือนะคะมันสังเกตยากนิดนึงคือ Head Up Display เนี่ยโชว์ข้อมูลเยอะมากเลยหลายอย่างเรียกว่าดีเลยแต่ขาดอันนี้แหละโหมดการขับขี่แบบใช่ต้องลองเปิดมาดูตอนนี้เราขับอยู่ในโหมดไหนกันแน่นะใช่ทั้งที่ตรงนี้ออกแบบมาดีแล้วนะคะก็คือการเปลี่ยน Driving Mode เปลี่ยนได้ง่ายมากนะอยู่ตรงพวงมาลัยเลยแค่ดันตัวปุ่มนี้ไปทางขวานะคะปุ่มที่อยู่ทางซ้ายมือของพวงมาลัยเนี่ยแต่กลายเป็นว่าพอดันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นโหมดอะไรเพราะว่ามันมาโชว์อยู่แค่ตรงหน้าจอ
แล้วก็ตรงนี้ผมให้ดูนะครับเมื่อกี้ช่วงที่รถขับมาเนี่ยบนจอเล็กๆนี้นะครับก็จะมีโชว์ Buy Spot ซึ่งจะเป็นแค่สัญลักษณ์แบบนี้นะเป็นสีเทาๆอันนี้คือแจ้ง Buy Spot บนตรงนี้นะแล้วเขาก็ทำให้รถเป็นสีส้มๆระหว่างที่เราเปิดไฟเลี้ยวออกไปนะครับแต่สำหรับคนขับเนี่ยแทบจะไม่ต้องมามองจอนี้นะเรามองด้านหน้าตอนนี้มีข้อความเตือนขึ้นมานะครับถ้าเราขับเข้าไปใกล้รถคันหน้าเขาจะเตือนขึ้นมาให้เรารักษาระยะห่างจากรถคันหน้าก็คือไม่ให้ใกล้จนเกินไปนะครับซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ปรับในอนาคตนะคะในส่วนของซอฟต์แวร์ก็คือเวลาขึ้นคำเตือนเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยน่าจะใหญ่กว่านี้เรื่องแรกเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้เล็กเกินนะแต่ระยะเวลาที่มันทิ้งไว้อยู่บนหน้าจอเนี่ยมันสั้นมากแล้วคำเตือนแต่ละทียาวเป็นประโยคเต็มเลยอ่านยังไม่ทันจบประโยคคำเตือนหายไปแล้วก็คือถ้าเพิ่งมาขับแรกๆตกลงเตือนอะไรต้องขับไปสักพักแบบขึ้นมาหลายๆทีแบบว่ารอบแรกอ่านประโยคหน้ารอบอีก2ผ่านประโยคกลางอีกรอบหนึ่งอ่านประโยคท้ายโอเคแหละถ้าเราเป็นเจ้าของรถใช้เป็นนานๆมันก็อาจจะโอเคแต่เราได้ใช้ระยะเวลาไม่นานมันก็จะภาวะพะวงนิดนึงเมื่อกี้เตือนอะไรนะฉันต้องทำอะไรหรือเปล่ากลายแล้วอ่านไม่ทันเว้ยแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องไมเนอร์ที่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะมาดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพเมื่อวานแล้วก็วันเนี้ยผมเลือกให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับในคันนี้ถ้าเรารับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในรถเนี่ยจะอยู่ประมาณ 8-900 ppm ที่เราจะรู้สึกได้ชัดเลยก็คือกลิ่นจากภายนอกที่เข้ามานะครับคันนี้เขามีกรองฝุ่น PM 2.5 แต่ในเรื่องการกรองกลิ่นเนี่ยน่าจะไม่ได้มีกรองนะครับทำให้เวลาที่เรารับอากาศจากภายนอกเข้ามาจะได้กลิ่นชัดเจนเลยนะครับก็ต้องเปิดใช้งานในช่วงที่มันไม่ได้มีกลิ่นภายนอกแบบรุนแรงนะครับถ้าเราขับรถทางไกลแล้วกดเป็นหมุนเวียนอากาศเฉพาะภายในห้องโดยสารนานๆเนี่ยค่าตัวนี้มันจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ 1,400 2,000 3,000 ซึ่งเวลาที่เราขับรถแล้วค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารมันสูงเนี่ยจะทำให้เราเหนื่อยล้าแล้วก็ง่วงนอนนะครับตอนที่ผมขับคันนี้แล้วลองปิดให้อากาศหมุนเวียนภายในรถแล้วค่ามันขึ้นไป 2-3 พันก็รู้สึกแบบนั้นเลยนะทีนี้พอผมเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยเหลือ 800-900 อันนี้โอเคเลยปกติถ้าเดินทางไกลนานๆเนี่ยเรานั่งกันในรถหายใจออกมามันจะเป็นการเพิ่มค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เราหายใจออกมาก็แนะนำว่าถ้าอากาศภายนอกเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นอะไรแรงนะครับกดให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับมันจะรู้สึกถึงความแตกต่างเลยนะลองสังเกตดูก็ได้นะครับก่อนที่เราจะมาขับรถเนี่ยเรายังไม่รู้สึกว่าเพลียหรือง่วงนอนนะแล้วพอขึ้นมาขับรถแล้วเซตให้มันอากาศหมุนเวียนภายในรถเนี่ยผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงจะเริ่มรู้สึกง่วงแล้วนะครับอันนี้ก็คือค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ระหว่างที่เรากำลังรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับในคันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูค่า PM 2.5 อยู่ที่ 7 นะครับแสดงว่าช่วงที่รับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้กรองอากาศแบบดีมากนะถึงแม้ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะมีฟิลเตอร์กรองอากาศซึ่งถ้าเป็นช่วงที่ PM 2.5 สูงเราอาจจะต้องเลือกให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถแทนนะครับแต่ก็แนะนำว่าให้คอยหาช่วงที่เราเติมอากาศจากภายนอกเข้ามาด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดอาการแบบเพลียแล้วก็ง่วงนอนระหว่างที่ขับรถนานๆนะครับนี่นะคะจะเห็นว่าพื้นถนนมันจะไม่เรียบนิดนึงก็จะไม่ให้เกิดอาการเด้งนะแม้ว่าจะเป็นทางตรงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว Sun Power Screen เนี่ยออกแบบมาดีนะคะเพราะว่าพอมันหันมาทางนี้เนี่ยมันทำให้องศาในการมองมันมองง่ายแล้วก็ตำแหน่งของการวางอินเทอร์เฟซที่เป็นเกียร์แล้วก็ตัวเลขความเร็วอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชอบเลยรู้สึกว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เหมาะมากถ้าจะเอา driving mode มาวางไว้ด้วยนะคะมันจะเห็นชัดมากแล้วก็ตาเราเนี่ยไม่ต้องละสายตาลงไปดูข้างล่างแบบนี้นะก็หวังว่าในอนาคตซอฟต์แวร์จะมีการปรับเพิ่ม driving mode ไว้ที่ HUD แล้วก็ไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้ของหน้าจอเนี่ยก็จะช่วยให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยขึ้นนะคะแล้วก็เห็นชัดมากยิ่งขึ้นว่าตอนนี้เราอยู่ใน driving mode อะไรตอนนี้มานั่งข้างหลังบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวลองนั่งสัก 1-2 ชั่วโมงเนี่ยจะมาบอกว่านั่งข้างหลังเนี่ยฟีลลิ่งเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นเนี่ยก็คือพอเข้ามานั่งเนี่ยตัวเบาะเอนเนี่ยก็อยู่ในองศาที่รู้สึกว่าน่าจะสบายอยู่นะ
คันนี้เนี่ยไม่สามารถปรับเอนระดับต่างๆได้นะคะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าตรงเบาะรองนั่งเนี่ยมันแอบจะย้อยไปข้างหลังนิดนึงนะคะตรงก้นแต่ก็เดี๋ยวลองนั่งทางไกลดูว่าเป็นยังไงนะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าเท้าเนี่ยสามารถที่จะวางแนบกับพื้นได้นะคะก็คิดว่าสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยไม่มีปัญหานะเบาะคันนี้ก็รองรับอยู่แล้วก็ความยาวของเบาะเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะคะจะเห็นว่ามาจนถึงบริเวณน่องเลยที่วางมือเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่วางมือได้ค่อนข้างสบายนะคะไม่ได้รู้สึกว่าไหล่ต้องยกขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำ2 ช่องซึ่งขนาดก็กลางๆนะไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นใครที่ใช้พวกแก้วน้ำเยติแก้วน้ำใหญ่ๆจะต้องมาลองวางดูว่าวางได้ไหมถ้าพับเก็บกลับขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้เนี่ยเราเปิดตัวม่านไฟฟ้าอยู่นะก็บรรยากาศการนั่งข้างหลังเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันก็โปร่งโล่งอยู่แต่ว่าตัวสัดส่วนของขอบประตูเนี่ยมันค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วตรงนี้ก็เลยทำให้รู้สึกทึบนิดหน่อยนะคะเพราะว่าตัวบานกระจกเนี่ยมันจะอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับตัวเชงนะเพราะถ้าคนตัวสูงกว่าเชงมานั่งก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันแล้วก็เดี๋ยวพอเป็นของจริงเนี่ยมันจะเป็นสีส้มก็คิดว่าภายในเนี่ยจะรู้สึกว่ามันกว้างขวางกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าพอมันเป็นสีเข้มแล้วตอนนี้มันเป็นตอนเย็นแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างทึบเข้ามาสำหรับช่องวางของเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะคะแล้วก็ที่ประตูอย่างตอนนี้เราก็วางแก้วน้ำไว้แก้วนึงแล้วก็ตรงนี้เหลือที่อีกนิดหน่อยนะคะซึ่งก็วางขวดน้ำไว้ได้อีกขวดหนึ่งสบายๆนะเป็นขวดไซส์500-600 ml แล้วก็ตรงนี้มีตำแหน่งลำโพงสำหรับช่องแอร์ที่ห้องโดยสารด้านหลังมีช่องเดียวก็คือตรงคอนโซลกลางนะคะเป็นการปรับไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้านั่งกันมาเต็มคันรถเนี่ยเราต้องคุยกันดีๆนะใครแบบชอบแอร์ก็อาจจะมานั่งอยู่ด้วยกันเพราะว่าจะต้องปรับหันไปทางนั้นใครไม่ชอบแอร์ก็หลบได้นะคะวันนี้เป็นการขับช่วงเย็นแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทดสอบว่านั่งด้านหลังเนี่ยแอร์เย็นขนาดไหนนะถ้าเป็นช่วงค่ำเนี่ยมันก็น่าจะเย็นอยู่แล้วเนาะน่าจะเย็นอยู่ใช่คิดว่าและที่ด้านหลังเบาะผู้โดยสารคู่หน้านะคะเขาก็จะทำเป็นช่องไว้สำหรับเก็บของได้ทั้งเบาะที่นั่งผู้โดยสารแล้วก็เบาะคนขับเลยอันนี้มันก็เหมาะกับการเก็บพวกแฟ้มเอกสารประกันพรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกอะไรที่มันเป็นกระดาษมันก็จะได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะคะสำหรับระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับแบบที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลกรัมนะบริเวณด้านหน้านะครับตรงนี้ประมาณ16 เซนแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับประมาณ16ด้านท้ายเนี่ยตอนนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับต่ำสุดอยู่ตรงนี้ประมาณ14 เซนติเมตรแล้วก็บริเวณปลายตรงนี้นะครับ21 เซนแล้วก็บริเวณล้อนะครับที่ผมวัดเทียบกันดูจากด้านล่างเนี่ยวัดผ่ากลางล้อขึ้นมานะครับที่ปลายตรงนี้77 เซนนะครับเกือบ78แต่ด้านท้ายเนี่ยวัดได้ที่75 เซนนะครับที่มันยุบลงไปเวลาที่เราบรรทุกน้ำหนักมา200 กิโลกรัมด้านท้ายหรือว่านั่งกันเต็มคันนะครับแล้วน้ำหนักจะมาอยู่ทางโซนด้านท้ายนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยเราสามารถเอาของมาใส่ไว้ได้นะที่เก็บเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยเอาพวกกระเป๋าเคบินไซส์มาใส่ได้เลยนะครับที่ผมไม่ได้เอามาใส่เนี่ยเพราะว่าด้านท้ายเราต้องให้กระเป๋ามันดันกันอยู่2ใบไม่งั้นเวลาขับเข้าโค้งมันจะสไลด์ไปมาช่องเก็บของนี่ใหญ่มากนะครับทางด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมีตำแหน่งสำหรับปรับโคมไฟนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาส่วนที่เติมน้ำล้างกระจกจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับมาดูปุ่มการใช้งานบนพวงมาลัยนะครับผมยังไม่ได้พาดูเลยนะสำหรับด้านซ้ายนะครับปุ่มตรงเนี้ยถ้ากดขึ้นมันจะเป็นบวกและลบเวลาที่เราใช้พวก IACC หรือว่า ACC นะครับแล้วก็ถ้ายกไปทางซ้ายจะเป็นการปรับระยะห่างจากรถคันด้านหน้าเวลาที่ใช้ IACC หรือว่า ACC ส่วนด้านขวาที่ได้ลองทำให้ดูไปนะครับจะเป็นการเปลี่ยนโหมดในการขับขี่นะครับจะวนอยู่ที่ประหยัดสบายแล้วก็สปอร์ตถ้าเราเปลี่ยนไปใช้กำหนดเองต้องกดเข้าไปในเมนูนะครับแล้วก็ระหว่างที่ใช้กำหนดเองอยู่แล้วเรามาเลื่อนเปลี่ยนเป็นโหมดประหยัดสบายสปอร์ตมันก็จะวนกันอยู่แค่3โหมดนะครับวิธีใช้ก็คือกดเลื่อนไปเรื่อยๆขวาไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดแล้วก็ตำแหน่งของโหมดอย่างที่เชงบอกนะครับมันอยู่ตรงมุมนี้อาจจะดูยากสักหน่อยนะตัวจอยสติ๊กตรงนี้นะครับที่เป็นการโยกแบบ4ทิศทางถ้าเรากดลงไปนะครับค้างไว้แป๊บนึงแล้วก็ปล่อยเนี่ยจะเป็นการเปิดกล้องรอบคันนะครับเราเซตได้นะว่าเราจะดูเป็น 3D ตรงนี้ที่ผมเปิดให้ดูไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีมุมมองจากด้านบน Bird Eye View นะครับแล้วก็กดอีกครั้งนึงก็จะดับไปนะครับตัวกล้อง
แล้วก็ด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจมี 1 และ 2 อันนี้เป็นปุ่มเอาไว้เซต favorite นะครับปุ่มที่เราเอาไว้ใช้งานบ่อยๆซึ่งเวลาเราจะเซตเนี่ยให้กดค้างไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นตอนนี้เซตไว้ที่ปุ่มหัวใจเบอร์ 1เป็นการปิดเสียงหรือมิวเวลาที่เราพวกฟังเพลงหรือเสียงต่างๆนั่นเองแล้วก็ปุ่มด้านขวาที่เป็นหัวใจเนี่ยก็เซตไว้ให้เป็นการถ่ายรูปด้านนอกรถนะครับเขามีเมนูให้เซตได้ไม่เยอะนะถ่ายรูปด้านนอกรถก็คือเขาจะเก็บภาพจากกล้องทั้ง4ตัวนะครับด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาแล้วก็เซฟไว้ในโหมด DVR ที่กำลังบันทึกอยู่นี้นะครับมาที่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับถ้าดันขึ้นจะเป็นการเอาเสียงขึ้นเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนเอาเสียงขึ้นนะครับดันลงเอาเสียงลงแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็นการnext track นะครับเปลี่ยนเพลงแล้วก็ที่ปุ่มด้านใต้นี้นะครับตรงเนี้ยถ้าเรากดเนี่ยจะเป็นการปิดข้อมูลบางอย่างที่โชว์อยู่บน head up display เราเลือกได้นะครับว่าจะให้ตัวแมปเนี่ยโชว์อยู่ทางด้านซ้ายหรือกดอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะสลับด้านกันแล้วก็กดอีกทีนึงเนี่ยจะเหลือแค่ความเร็วอย่างเดียวเลยนะครับบนหน้าจอ head up display ตรงปุ่มนี้ส่วนรูปไมโครโฟนทางด้านขวาคือกดเพื่อสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็ตรงปุ่มจอยสติ๊กทางด้านขวามือเนี่ยการกดลงไปก็เป็นการกด play หรือว่า pause นะครับเล่นแล้วก็หยุดเล่นเพลงนะวัดความดังเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารบนถนนลาดยางนะครับขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางนี่ตัวเลขลงไปได้ต่ำแบบอยู่ระดับ60แล้วก็ต่ำกว่า60ลงไปได้นิดนึงนะครับถ้าค่าความดังภายในห้องโดยสารอยู่ใกล้เคียงกับ60เนี่ยถือว่าเก็บเสียงได้ดีนะครับในคันนี้จะได้ยินเสียงที่ขึ้นมาจากบริเวณด้านใต้รถเนี่ยมากกว่าด้านข้างนะครับเหมือนที่ได้ทดสอบให้ดูช่วงถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับวันที่ขับมาแล้วผมถ่ายไฟหน้าให้ดูตอนกลางคืนนะครับตอนนั้นน่ะบอกว่ายังไม่เจออาการเปิดไฟสูงใส่รถคันด้านหน้าวันนี้เจอแล้วนะครับคือถ้ารถเขายังอยู่ไกลมากๆเหมือนว่ากล้องเขาอาจจะยังจับไม่เห็นไฟด้านท้ายของรถอย่างเช่นรถบรรทุกเมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะครับถ้าอยู่ไกลๆเขาก็เปิดไฟสูงขึ้นมาเราต้องคอยปิดนะครับวิธีปิดก็คือดึงก้านไฟด้านซ้ายเนี่ยดึงเข้าหาตัว1ทีนะครับแล้วไฟสูงก็จะปิดลงแต่ถ้าดันออกไปเนี่ยจะเป็นการเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับแต่ระบบที่เป็นไฟสูงอัจฉริยะที่เป็นไฟสูงออโต้เนี่ยก็ยังคงทำงานปกติเวลาที่ขับต่อไปแล้วไปเจอถนนที่มืดนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูที่แผนที่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมกดนำทางตั้งแต่ตอนที่ออกมาจากลำปางตอนแรกที่กดนำทางมาจังหวัดตากเนี่ยบอกว่าแบตเตอรี่จะเหลือประมาณสัก 14% แต่พอขับมาเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าแบตเตอรี่จะเหลือ 20% เลยนะครับคันนี้ตัวแผนที่เขาประมาณให้แบตเตอรี่เหลือน้อยไว้ก่อนนะเท่าที่สังเกตตั้งแต่เมื่อวานที่ผมลองใช้งานขับไปเชียงใหม่วันนี้ขับกลับจากอ่างขางนะครับรวมถึงเนี่ยที่กดนำทางไปตากแล้วผมขับในความเร็วอยู่ประมาณ120เป็นหลักเลยนะครับขับในโหมดสบายกลายเป็นว่าจากตอนแรกที่เขาประเมินว่าแบตเราถึงที่ตากจะเหลือ 14% นี่กลายเป็นว่าแบตจะเหลือตั้ง 20% แล้วเหลืออีกประมาณ20กิโลก็จะถึงที่ตากแล้วนะครับสำหรับแผนที่ของคันนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้นะครับในเรื่องของการคำนวณปริมาณแบตเตอรี่ที่จะไปถึงปลายทางขากลับนี่แวะมาชาร์จอยู่ตรงปั๊ม PT ก่อนจะถึงแยกไปแม่สอดนะครับยอมขับเลยไปนิดนึงแล้วก็กลับรถมานะใช้เวลาสักประมาณ5นาทีเพราะว่าในเมืองตากเนี่ยมีรถมาชาร์จกับตู้แรงๆเต็มไปหมดนะครับเลยยอมวนมาฝั่งนี้ที่ตอนนี้ยังไม่มีใครมาชาร์จนะจะได้ชาร์จแรงๆนะครับแบตเตอรี่เหลือ 21% ระยะทางที่ขับมาจากที่สารพีวันนี้นะครับดูตรงหลังจากชาร์จอัตโนมัติ276กิโลเมตรจากแบต 95% มาเหลือที่21% ที่จุดนี้นะครับตอนที่ถึงตากเนี่ยเหลือ 25% นั่งเบาะหลังมาเกือบ2ชั่วโมงนะคะก็รู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยแอบปวดเมื่อยนิดหน่อยคือเนื่องจากว่าจะเห็นว่าเบาะเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างยาวนะทีนี้พอเราตัวเล็กเนี่ยสูง152 เซนเนี่ยมันเลยไอ้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างดันน่องอ่ะแล้วก็ตัวเบาะมันจะย้อยมาด้านหลังนิดนึงการซัพพอร์ตหลังช่วงล่างมันก็มีนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยพอดีกับสรีระเราเท่าไหร่
ตัว headrest เนี่ยมันไม่ได้ดันศีรษะขนาดนั้นแล้วก็สามารถที่จะปรับแมนนวลนะคะซึ่งชอบนะการปรับแมนนวลพวกนี้มันปรับง่ายดีนะก็คือแค่กดแล้วก็ดันขึ้นลงได้เลยอันนี้ชอบนะแต่โดยรวมแล้วที่นั่งมาเนี่ยก็ชอบนั่งเบาะผู้โดยสารด้านหน้ามากกว่าสำหรับตัวเชงอย่างไรก็ตามเนี่ยสรีระของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะใครสนใจคันนี้อยู่แล้วก็มักจะมีผู้โดยสารด้านหลังด้วยเนี่ยอยากชวนให้พากันมาลองคันจริงนะคะลองนั่งจริงด้วยนะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงชอบกันไหมแล้วก็ตลอดทางที่นั่งมาเนี่ยถ้าเป็นช่วงทางที่เรียบนะอันนี้มันก็คือรู้สึกสมูทดีเลยแต่ถ้าทางเนี่ยมีความขรุขระช่วงรอยต่อสะพานหรือว่ามีคลื่นนะอยู่บนถนนเนี่ยมันก็จะมีอาการเด้งขึ้นลงซึ่งส่วนตัวเนี่ยนั่งคันนี้ไม่มึนนะคะแต่ปกติเชงเป็นคนที่นั่งรถแล้วเมาค่อนข้างยากคือในชีวิตเนี่ยเคยเมารถจริงๆแค่ตอนเป็นเด็กอนุบาลหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอาการเมารถแบบหนักๆซึ่งความรู้สึกของเชงในการนั่งเบาะหลังเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเราบรรทุกปูนมา200กิโลกรัมนะคะ40กิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ห้องโดยสารด้านหน้าค่ะก็คือตรงที่เชงปกติจะนั่งแล้วก็40กิโลกรัมเนี่ยอยู่ห้องโดยสารครึ่งหลังแล้วอีก120กิโลกรัมเนี่ยไปบรรทุกหนักอยู่ที่ด้านหลังนะคะแล้วก็ล้อ20นิ้วด้วยคือต้องบอกว่าถ้าเป็น SO5 ที่เราซื้อมาแล้วเราไม่ได้เพิ่มเงินเพื่อเปลี่ยนเป็นล้อ20นิ้วเนี่ยคุณจะได้ล้อ18นิ้วซึ่งฟีลลิ่งการนั่งเนี่ยก็น่าจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะวันนี้ลองชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์ที่เป็นรุ่น400แอมป์นะครับเราชาร์จได้กำลังไฟสูงสุดกับตู้นี้อยู่ที่ประมาณ136กิโลวัตต์คือกระแสไฟเนี่ยมันจะมาคาอยู่ที่332แอมป์นะครับอาการเนี่ยคล้ายๆกับใน MG4 ตัวกระแสไฟมันขึ้นไปไม่ถึงเกือบ400นะแล้วก็กำลังไฟเลยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ130กว่ากิโลวัตต์ซึ่งเดี๋ยวแรงดันมันอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง420โวลต์อาจจะขึ้นไปสัก138ถึง140กิโลวัตต์นะครับคิดว่าไม่น่าจะเกินนี้นะแต่ตัวเลข137กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าแรงโอเคแล้วนะครับแล้วเราก็จะชาร์จได้ยาวๆอย่างนี้ไปจนถึง 80% ซึ่งมันจะค่อยๆลดลงไปเหลือประมาณ100กว่ากิโลวัตต์ที่ผมชาร์จกับที่ EV Hub ให้ดูนะครับเราเริ่มชาร์จจาก 21% ตอนนี้ผ่านไป2นาทีได้แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 26% แล้วนะครับแบตจาก 21 ขึ้นมาที่ 43% แล้วกำลังไฟยังคงอยู่ที่138กิโลวัตต์นะครับแรงดันเพิ่มขึ้นมาเป็น416โวลต์กระแสไฟก็ยังคงอยู่ที่332แอมป์นะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องการคุยกันระหว่างรถกับตู้นะที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% ทำให้ไม่สามารถชาร์จกับตู้นี้ได้เต็มกำลังไฟนะครับตอนนี้ชาร์จอยู่ที่กำลังไฟประมาณ128กิโลวัตต์ด้านหน้าเนี่ยจะมีการระบายความร้อนออกมานะครับจะเห็นเป็นสีส้มๆตรงนี้มีไอร้อนออกมาเบาๆนะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ 36-37 องศาแล้วก็บริเวณกริลด้านหน้าเนี่ยเวลาที่เราชาร์จแบตแล้วเขาต้องการลมเข้าไประบายความร้อนก็จะเปิดกว้างสุดเลยนะครับถ่ายเข้าไปให้เห็นที่แผงด้านในอุณหภูมิประมาณ40กว่าองศาแต่แรงลมตอนนี้ก็ไม่ได้แบบดูดดังแรงมากนะครับถ่ายให้ดูรอบๆนะอุณหภูมิทางด้านซ้ายก็ใกล้เคียงกันนะครับ30กว่าองศาถ้าบริเวณตำแหน่งกล้องเนี่ยอุณหภูมิจะสูงขึ้นมานิดนึงดูรอบๆนะบริเวณล้ออุณหภูมิก็จะสูงกว่าในส่วนอื่นๆนะครับเพราะว่าวิ่งอยู่บนถนนนะแล้วก็ตรงนี้อุณหภูมิกล้องแล้วก็อุณหภูมิไฟความร้อนของไฟนี่ก็จะเป็นตำแหน่งไปนะครับตรงนี้31องศาตรงนี้ก็มีไฟนะแต่ไม่ได้ร้อนเท่ากับช่วงตรงนี้แล้วก็ตรงโลโก้นะครับตรงโลโก้นี่ก็30กว่าองศาตำแหน่งไฟนี่ร้อนเป็นระยะนะตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 53% นะครับกำลังไฟยังเข้าอยู่ที่115กิโลวัตต์แล้วก็ดูอุณหภูมิบริเวณนี้กระแสไฟที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ280แอมป์อุณหภูมิสายอยู่ที่32องศาอุณหภูมิบริเวณหัวชาร์จนะครับ29องศาแล้วก็ถ่ายให้ดูตัวสายนี้นะครับระหว่างที่เราชาร์จตอนนี้ไฟเข้าอยู่ที่275แอมป์กำลังไฟที่ประมาณ113กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่ด้านหน้าที่เราใส่ของมานะแป๊บนึงอันนี้ผมขอดึงเปิดกระโปรงด้านหน้าก่อนนะครับมาดูที่อุณหภูมิภายในที่เก็บของด้านหน้า
อยู่ที่ประมาณ30กว่าองศานะครับ33ถึง36ถ้าจับดูบริเวณด้านข้างอันนี้ก็มีเอาเห็ดที่ซื้อมาจากทางฝางนะครับใส่ไว้อุณหภูมิ30องศานี่เราขับมาตอนกลางคืนนะครับอุณหภูมิที่ระบายความร้อนอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมาที่ผนังตรงนี้มาดูที่อุณหภูมิที่เก็บของตรงกลางรถนะครับที่เขาเอาแอร์เป่าเข้ามาอยู่ประมาณ16ถึง18องศาตั้งแอร์ไว้ที่21องศานะครับเอาน้ำใส่ไว้ด้วยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ17ถึง19นะครับอาจจะไม่ได้เย็นเท่าตู้เย็นแต่ก็ถือว่าเก็บความเย็นได้ในระดับหนึ่งเลยนะวันที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับแวะชาร์จกับตู้ EV Hub ที่แบตเตอรี่ 24% เรารับได้ประมาณ124ถึง125กิโลวัตต์แล้วก็ได้เกิน100กิโลวัตต์ไปจนถึง 79% เลยนะครับวันนี้เราชาร์จกับตู้นี้ที่137-138กิโลวัตต์จาก 20% พอเกินสักแถวๆ 65% เนี่ยกำลังไฟดรอปลงเหลือต่ำกว่า100กิโลวัตต์แต่ก็ยังอยู่90กว่านะครับแต่ถ้านับเป็นเวลาเนี่ยก็ประมาณ19นาทีได้ไฟมาใกล้เคียงกันเลยนะครับจาก21ขึ้นมา78ก็ 57% วันนั้นเราชาร์จจาก24ไป81ก็ 57% เหมือนกันนะครับเวลาที่ใช้ในการชาร์จนี้ใกล้เคียงกันเลยนะถ้าเรารับกำลังไฟที่สูงเนี่ยพอช่วงปลายๆก็จะดรอปลงหน่อยแต่ก็ใช้เวลาแค่20นาทีนะครับรวม20นาทีพอดีในการชาร์จจาก21ถึง 80% นะครับกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับระยะที่ใช้เดินทางไปทั้งหมด 1,713 กิโลเมตรพลังงานรวมที่ใช้คือ 281.8 กิโลวัตต์อาวร์คำนวณเป็นค่าไฟได้ประมาณนะครับ 2,113.5 บาทอันนี้เราคำนวณแบบยังไม่รวม loss นะครับแล้วก็คำนวณแบบใช้เรท 7.5 บาทของสถานีชาร์จ Elex by EGAT ซึ่งถ้าการใช้งานจริงเราอาจจะชาร์จถูกกว่านี้หรือช่วง 100% แรกเราชาร์จมาจากบ้านค่าเดินทางก็จะถูกกว่านี้นะครับWireless Charger สามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด50วัตต์ตามสเปคที่เขาเคลมมาเลยนะครับแต่เวลาที่เราใช้งานพวก Wireless Charge เนี่ยมันจำเป็นจะต้องวางให้อยู่กลางตำแหน่งพอดีเป๊ะเลยนะเดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับถ้ามีการขยับนิดนึงเนี่ยกำลังไฟมันจะดรอปนะครับเนี่ยนิดเดียวนะคันนี้มือถือนี่มันจะต้องตำแหน่งเป๊ะมากเลยถ้าจะให้กำลังไฟที่มันสูงถึง50วัตต์นะครับถ้าเป็นช่วงที่ขับรถแล้วมือถือเราขยับไปมามันก็อาจจะดรอปกำลังไฟลงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือช่องเป่าลมออกมาขณะที่เราชาร์จพวกมือถือมันจะร้อนนะครับก็เลยมีช่องเนี่ยเป่าลมให้มือถือเย็นขึ้นนะครับทดสอบดูการจ่ายไฟของช่อง USB-A และช่อง USB-C นะครับช่อง USB-A ด้านหน้ารองรับโปรโตคอล DCP จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 7.5 วัตต์ส่วนช่อง USB-C ด้านหลังจ่ายไฟได้สูงสุดที่20วัตต์นะครับช่อง USB-A ด้านหลังจ่ายไฟได้สูงสุดถึง18วัตต์ซึ่งแรงกว่าช่อง USB-A ด้านหน้านะครับถ้าเราต้องการดู YouTube ขณะที่ขับรถนะครับต้องมาเซตที่ตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับกดรูปรถมาที่ระบบแล้วก็เลื่อนลงมาเล่นวิดีโอขณะขับรถกดเปิดนะครับปึ๊บแล้วก็มาที่แอปพลิเคชันมาที่ Tencent Way แล้วก็เลือกที่ตรงนี้นะครับสำหรับดู YouTubeตอนนี้จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านซิมของรถนะครับก็เลยจะโหลดช้าหน่อยถ้าเราอยากจะให้เร็วเนี่ยก็อาจจะแชร์เน็ตจากมือถือเราให้รถก็ได้นะครับผ่าน Wi-Fi เดี๋ยวผมลองกดเล่นวิดีโอนะก็เนี่ยรถกดเต็มจอนะครับเหลือ100เดี๋ยวลองขับให้ดูนะถ้ามันไม่ได้โค้งมากนะ9997 98ความเร็วเกิน10ก็สามารถดูได้ตามปกตินะครับโฮมให้ดูเนี่ยถ้าเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้อยู่นะครับรถแล้วก็เดี๋ยวเราลองกดหยุดดูก่อนผมจะลองปิดเล่นวิดีโอขณะขับรถให้ดูนะครับเราปิดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกลับไปที่ YouTube กดเล่นนะครับแล้วก็ลองขับให้ความเร็วเกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะตัดภาพไปนะครับเหลือเฉพาะเสียงแล้วก็เมื่อความเร็วต่ำกว่า10ตัวภาพก็จะกลับมานะครับสุดยอดแอปกล้องติดรถยนต์นะครับเขาสามารถบันทึกภาพระหว่างที่เราขับรถ
กดเข้าไปดูที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองอันนี้จะเป็นการเล่นย้อนหลังเขาบันทึกทั้งข้อมูลวันที่เวลาความเร็วนะครับมีบันทึกไว้หมดเลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวขวาสามารถกดเลือกดูทีละตัวได้นะครับไฟล์ที่เขาบันทึกเนี่ยบันทึกเป็นทั้ง4กล้องเนี่ยไว้ในไฟล์เดียวอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับเราสามารถเลือกดูได้นะครับว่าจะดูที่มุมไหนซ้ายหน้าหลังขวาหรือว่าทั้งหมดทั้ง4กล้องนะครับด้านซ้ายเนี่ยมีแยกไว้ด้วยนะครับวิดีโอฉุกเฉินลองเปิดดูนะครับแล้วก็ภาพถ่ายนะครับถ้าเรากดให้บันทึกเป็นภาพไว้และเมนูวิดีโอการขับขี่นะครับตรงเนี้ยจะบันทึกเวลาที่เราใช้ IACC เขาจะบันทึกวิดีโอไว้นะครับก็มีข้อมูลความเร็วบอกเรานะครับต้องการดูมุมไหนตรงเนี้ยผมยังหาไม่เจอนะว่าเขาเอา Memory Card เนี่ยเสียบไว้ที่ตำแหน่งไหนนะครับก็เลยยังโหลดภาพออกมาดูไม่ได้สามารถเซตติ้งได้ที่ตรงนี้นะครับว่าจะให้ไฟล์ที่บันทึกเนี่ย1นาที3นาทีหรือว่า5นาทีตอนนี้เมมที่เขาบันทึกคือ 7.7 กิกะไบต์นะครับก็น่าจะเป็น Micro SD Card ขนาด8กิกแต่ยังหาตำแหน่งที่เก็บไม่เจอนะครับผมเลยโหลดไฟล์ออกมาไม่ได้เดี๋ยวให้ดูอุณหภูมิเวลาที่เราเปิดลมเย็นที่เบาะตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่21องศานะครับบริเวณที่เป็นสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยก็คือมีลมเย็นขึ้นมานะจากเบาะตำแหน่งประมาณนี้นะครับอันนี้พอดีผมเพิ่งลุกออกมามันเลยอาจจะเห็นได้ไม่ชัดลองดูที่ตำแหน่งเบาะผู้โดยสารนะครับอันนี้เปิดไว้นานกว่านะดูความเย็นของลมแอร์ที่ขึ้นมานะครับ16องศานะก็ถือว่าเย็นดีนะเวลาที่ผมใช้งานนะครับขับทางไกลเนี่ยมีเบาะลมเย็นช่วยนี่ทำให้ขับสบายขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิที่ออกจากช่องแอร์อยู่ประมาณ 7-8 องศานะครับตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่21องศาแต่ว่าเปิดลมให้เป็นเบอร์แรงสุดนะครับอุณหภูมิแอร์ทางฝั่งคนขับนะครับ9องศาถึง10องศาแล้วก็ไปดูอุณหภูมิแอร์ตรงด้านหลังนะครับ
ช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 องศาใน D-Port S05 เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถกดสั่งงานผ่านรีโมทนะครับเพื่อให้รถเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลังเรียกว่า Remote State In and Out หรือบังคับรถเนี่ยเพื่อให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับเช่นเวลาเราไปจอดพื้นที่แคบๆจอดรถไว้แล้วเราก็กดสั่งที่รีโมทให้รถถอยเข้าไปบริเวณช่องจอดแต่ว่าเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ที่คอยดีเทคนะครับสมมุติมีสิ่งกีดขวางอยู่เนี่ยเขาจะไม่หยุดนะถอยไปชนเลยนะครับเราต้องคอยระมัดระวังดีๆนะทีนี้เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูนะครับวิธีใช้งานเนี่ยกดเมื่อเราล็อกรถแล้วนะกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มที่เอาไว้เปิดด้านท้ายเนี่ยกดค้างไว้จนไฟฉุกเฉินกระพริบนะครับพอไฟกระพริบเนี่ยแปลว่าระบบเปิดใช้งานแล้วถ้ากดปุ่ม Unlock รถจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับในคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าจะเคลื่อนที่ไปได้ประมาณ15 เมตรนะเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ผมยังกดค้างไว้นะรถค่อยๆเคลื่อนที่ไปนะครับอันนี้ยังไม่ได้ปล่อยมือนะเนี่ยหยุดละสมมติผมเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วลองกดใหม่อีกทีถึงจะไปได้นะครับน่าจะเคลื่อนที่ไปทีละ15 เมตรนะหยุดก่อนแล้วนะครับแล้วก็ลองกดผมลองยืนอยู่ใกล้ๆรถขึ้นดูว่าเขาจะถอยได้ไกลขึ้นหรือเปล่าไฟถอยคันนี้ที่มีอยู่แค่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็เวลาที่ถอยหลังเนี่ยจะมีเสียงจำลองออกมาให้ภายนอกได้ยินนะเวลาที่เดินหน้าเนี่ยไม่มีเสียงนะครับถ้าผมสังเกตว่าในรถเนี่ยเขาเปิดกล้องไปด้วยนะดูบนหน้าจอนะครับระหว่างที่ถอยเวลาที่ถอยผมสังเกตว่าสามารถถอยได้ยาวๆเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมปล่อยมือช้าเขาชนหมอนรองล้อแล้วถึงหยุดนะเมื่อกี้ตอนที่รถหยุดอาจจะเพราะว่าผมอยู่ไกลรถนะเดี๋ยวเราลองกดให้เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วผมเดินคู่กับรถไปด้วยนะครับว่ารถจะสามารถวิ่งไปถึงหมอนรองล้อทางนู้นได้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่ผมยืนอยู่ไกลๆไม่ขยับเนี่ยรถอาจจะออกห่างจากรีโมทก็เลยหยุดนะครับลองกดนะเรากดไว้อย่างนี้นี่ก็เมื่อยนิ้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดินคู่กันไปกับรถเลยผมทันไปปล่อยมือนะเอาใหม่นะครับกดถอยหลังก่อนให้ไปสุดที่ตำแหน่งเดิมถอยไปชนหมอนรองล้อแรงอยู่นะครับลองกดค้างไว้ใหม่นะมันต้องกดไว้แรงเหมือนกันนะครับสำหรับปุ่มเนี่ยถ้ากดนานๆมันเลยรู้สึกว่าเมื่อยนิ้วแล้วก็ผมจะลองเดินปาดหน้ารถให้ดูนะครับโดยที่ไม่เนี่ยรถไม่หยุดนะครับรถวิ่งเข้ามาหาเรานะเวลาใช้งานนี้ต้องระวังนะครับไปได้เรื่อยๆเลยนะแค่กดค้างไว้นานขนาดนี้รู้สึกว่าเมื่อยมือเลยนะครับเนี่ยรถก็มาหยุดประมาณตำแหน่งเดิมเลยนะผมเดินผ่านหน้ารถไม่ยอมหยุดนะครับไปแล้วน่าจะไปหยุดที่หมอนรองล้อนะมันหยุดก่อนนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่เราต้องกดไว้แรงมากจนเมื่อยนิ้วเลยนะครับแล้วก็ลองกดแบบถอยยาวๆดูลองอีกครั้งนะพยายามเนี่ยต้องจิ้มไว้อย่างนี้เลยนะหยุดก่อนแล้วนะครับน่าจะใช้งานนานหรือเปล่าไม่รู้ผมยังไม่ได้กดให้ออกจากระบบเลยนะพอดีว่าตอนนี้รถเขาออกจากระบบที่เราใช้งานอยู่เมื่อกี้นะลองกดล็อกนะครับแล้วก็เข้าระบบใหม่อีกครั้งหนึ่งกดที่ปุ่มนี้ค้างไว้จนไฟฉุกเฉินกระพริบขึ้นมานะครับกระพริบขึ้นมาแปลว่าระบบเปิดแล้วนะเมื่อกี้เราเล่นนานไปหน่อยมั้งเนี่ย4 นาทีแล้วนะครับระบบก็ออกเลยแต่กดไว้แบบนี้เมื่อยนิ้วมากเลยนะครับต้องเก่งกดไว้เลยหยุดแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Remote State In and Out ไฟถอยยังติดอยู่เลยนะครับทั้งที่ผมไม่ได้กดแล้วนะตอนนี้ยังค้างอยู่เกียร์ R นะครับถ่ายไปดูที่หน้าจอด้านในเนี่ยตอนนี้รถยังค้างอยู่ที่เกียร์ R นะครับแต่ว่าเขาจอดนะไม่ได้ถอยมาแล้วเราลองกดให้ถอยมา
เข้าที่จอดนะครับผมปล่อยมือช้าไปหน่อยถอยแรงอีกแล้วนะครับก็คือน่าจะเอาไว้ใช้งานในบางสถานการณ์นะครับที่จำเป็นจริงๆเพราะว่าถ้าเรากดไว้เงี้ยกดนานๆก็เมื่อยนิ้วนะครับต้องจิ้มลงไปเลยมาดูแอปของ Dpal นะครับในแอปเนี่ยเราสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถปรับกระจกนะครับเปิดด้านท้ายกดให้รถส่งเสียงนะครับบีบแตรแล้วก็กระพริบไฟนะเอาไว้เวลาที่เราหาตำแหน่งของรถนะครับรวมถึงดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับตั้งเวลาการชาร์จเมื่อกี้ที่ผมกดให้รถบีบแตรเนี่ยตอนนี้ยังกระพริบไฟอยู่เลยนะครับแล้วก็กลับมาดูที่แอปต่อตรงนี้มีตั้งอุณหภูมิภายในรถนะครับตั้งเปิดแอร์เซตอุณหภูมิจะกดให้เป็นแบบเย็นสุดหรือว่าให้ภายในรถเนี่ยอุ่นหน่อยนะครับเวลาที่เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วเราไปเที่ยวทางภาคเหนือสั่งเปิดเครื่องปรับอากาศที่ตรงนี้นะครับสั่งเปิดแอร์แล้วก็เมนูด้านบนนะครับที่นั่งตรงนี้สามารถสั่งเปิดเบาะอุ่นหรือว่าเปิดเบาะลมเย็นได้จากในแอปได้เลยนะครับผมสั่งเปิดเบาะเย็นคู่หน้าไว้นะครับด้านล่างตรงนี้มีสถานะรถยนต์ก็บอกระยะทางที่รถคันนี้วิ่งมานะครับ 8,597 กิโลเมตรมีแผนการเดินทางตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเอาไว้เซตยังไงบ้างลองกดสร้างดูเป็นการตั้งให้อุ่นแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าในประเทศไทยผมว่าน่าจะยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะแล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับคู่มือการใช้งานเนี่ยดูผ่านแอปก็ได้หรือว่าดูในหน้าจอรถก็ได้นะครับเมนูเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะยังไม่สามารถดูตำแหน่งของรถผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับที่เป็น GPS ระบุตำแหน่งวัดพื้นที่ด้านหลังเมื่อพับเบาะลงไปนะครับวัดจากตำแหน่งท้ายสุดไปชนเบาะที่เราพับลงไปได้168เซนติเมตรแนวทะแยงได้200เซนติเมตรแล้วก็วัดจากซ้ายไปถึงขวาของเบาะที่เราพับลงไปคือ123เซนติเมตรนะครับทดสอบชาร์จจาก12ถึง 100% กับสถานีชาร์จ300กิโลวัตต์นะครับสถานีชาร์จนี้จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่400แอมป์ระหว่างชาร์จปรากฏว่ากำลังไฟที่ขึ้นไปสูงสุดคือ165กิโลวัตต์เลยนะครับสเปคของเขาเนี่ยเคลมว่าชาร์จได้สูงสุดที่152กิโลวัตต์กลายเป็นว่าชาร์จจริงเนี่ยขึ้นไปถึง165กิโลวัตต์ก็แรงกว่าสเปคอีกนะครับแรงดันไฟขณะชาร์จของคันนี้จะอยู่ในช่วง390ถึง420โวลต์แล้วก็กระแสไฟที่รับได้สูงสุดอยู่ที่400แอมป์ถ้าเดินทางต่างจังหวัดต้องการชาร์จแบบเร็วๆต้องหาตู้ที่จ่ายกระแสไฟได้สัก300แอมป์นะครับเช่น EV Hub ของ EV Station นะครับหรือพวก Elex by EGAT เราจะรับกำลังไฟได้ระดับ100กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นตู้120กิโลวัตต์ของ EV Station เนี่ยก็จะรับกำลังไฟได้ประมาณ80-90กิโลวัตต์นะครับการชาร์จโดยรวมถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในกราฟนี้ชาร์จจาก 12-80% ใช้เวลา25นาทีแล้วก็ 12-100% ใช้เวลาทั้งหมด39นาทีนะครับถึงแม้ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะไม่ได้ไกลมากแต่ทดแทนมาด้วยการชาร์จที่แรงนะครับทำให้การเดินทางไกลอย่างเช่นกรุงเทพเชียงใหม่ที่ผมได้ทดสอบให้ดูใช้เวลาชาร์จรวมทั้งหมดก็ไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานคันนี้มานะครับโดยรวมนะก็ถือว่าประทับใจเลยนะครับกับพละกำลังของเขาที่ให้มาก็จะมีในเรื่องของช่วงล่างนะครับที่แบบว่ายังคงมาสไตล์ดีพอนะที่แบบว่าจะออกนุ่มๆนะครับในเรื่องของการใช้พลังงานเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานนะครับของรถในไซส์นี้มีตรงจุดหนึ่งที่เขาทำมาในเรื่องการดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับแทนที่จะทำมาเหมือนคันอื่นๆนะที่เอาแบบการใช้พลังงานในส่วนอื่นกับการขับขี่รวมเข้าไปด้วยกันแล้วก็ให้ค่าเฉลี่ยออกมาเลยแต่คันนี้เขาคิดค่าเฉลี่ยแค่แบบการขับขี่โชว์ให้เราดูซึ่งถ้าเราต้องการจะเทียบกับคันอื่นเราจะต้องเอาค่าพลังงานของอุปกรณ์อื่นรวมเข้าไปด้วยนะครับถึงจะไปเทียบได้ซึ่งไอ้ตรงจุดเนี้ยตอนแรกผมก็ยังสงสัยอยู่จนทดสอบแล้วก็โอเคสรุปแล้วเราต้องรวมเข้าไปนะครับในเรื่องของระบบช่วยขับก็ถือว่าทำได้ดีนะที่ผมทดสอบช่วงขับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ทดสอบในตอนกลางคืนนะครับการเกาะเลนให้อยู่ในกลางเลนเนี่ยทำได้ดี
ขับทางไกลมีรถบรรทุกนะครับเวลาขับอยู่ใกล้ๆเราเขาก็มีระบบเบี่ยงให้ด้วยนิดนึงนะอันเนี้ยถือว่าดีเลยนะครับคล้ายๆกับเวลาที่เราขับเองแล้วก็เวลาที่เข้าโค้งถ้ามันเป็นโค้งที่แบบโค้งมากๆก็มีการลดความเร็วให้ด้วยเท่าที่ผมได้ทดสอบให้ดูก็น่าจะเห็นนะครับว่าระบบเนี่ยทำงานได้โอเคเลยแล้วก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยนะที่ระยะฟรีของเขาเนี่ยมันน้อยไปหน่อยนะทำให้เวลาที่เราขับทางไกลหรือขับถนนตรงๆเนี่ยมือเราเนี่ยจะต้องจับพวงมาลัยให้มันอยู่นิ่งๆนะปกติเวลาเราขับทางไกลเราอยากจะแบบผ่อนคลายมือนิดนึงน้ำหนักมันอาจจะทิ้งไปข้างใดข้างหนึ่งคือถ้าเป็นในคันเนี้ยถ้าเราทิ้งน้ำหนักไปเล็กน้อยเนี่ยรถมันก็จะเริ่มตามพวงมาลัยไปแล้วนะครับก็ในจุดนี้ไม่แน่ใจว่าสามารถปรับที่ซอฟต์แวร์ได้หรือเปล่านะครับถ้าปรับแก้ได้ให้มีระยะฟรีเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยนะมันจะทำให้การขับเนี่ยไม่ต้องแบบว่าเกร็งจนเกินไปนะครับเออแล้วก็ในเรื่องของพละกำลังที่เราไปทดสอบขึ้นดอยอ่างขางก็ทำได้เกินคาดนะครับที่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมเนี่ยช่วงที่ผมขับขึ้นแม้จะขับขึ้นในโหมดสบายเนี่ยมันก็ทำได้ดีเลยนะไม่จำเป็นต้องโหมดสปอร์ตก็ได้ส่วนในโหมดสปอร์ตก็สบายๆเลยนะครับการขับขึ้นเขาขึ้นทางชันแบบอ่างขางที่ได้ดูกันในคลิปนี้นะครับทีนี้ถามในส่วนของเชงดูบ้างนะครับว่าเป็นไงบ้างก็จากการที่นั่งคันนี้มานะคะจากกรุงเทพมาเชียงใหม่แล้วก็ไปดอยอ่างขางมาด้วยเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยในฐานะผู้โดยสารด้านหน้านั่งแล้วไม่มึนนะคะแล้วก็แต่ว่าจะมีอาการแบบเด้งๆหน่อยเวลาที่ผ่านถนนช่วงที่เป็นรอยต่อสะพานหรือว่าเป็นคลื่นอ่าอันนี้ก็จะมีอาการแบบเด้งๆส่วนช่วงล่างที่นุ่มอะส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคไม่ได้ติดอะไรแต่ก็รู้สึกว่าเด้งเยอะไปนิดหนึ่งอาแต่ว่าไม่ส่วนตัวไม่มึน อืมแล้วก็สำหรับเบาะหน้าเนี่ยของผู้โดยสารเนี่ยก็รู้สึกว่าทำมาได้ดีนะคะอย่างสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยก็นั่งแล้วไม่ปวดเมื่อยสามารถที่จะปรับระดับความสูงให้เหมาะสมแล้วก็ตัว Headrest เนี่ยก็ไม่ดันศีรษะสามารถที่จะปรับระดับได้ง่ายเบาะลมเย็นคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าก็ช่วยผ่อนคลายให้ระบายความร้อนนะที่สะสมระหว่างตัวเรากับตัวเบาะไปแต่จะไม่ได้เย็นเว่อร์ๆรู้สึกงั้นเหมือนกันนะใช่ๆอาเย็นอยู่ในระดับคือแบบกลางๆนะครับเย็นอยู่ในระดัสำหรับบกลางๆ ลมที่ออกมาจากเบาะใช่แต่ข้อดีก็คือเสียงของลมก็จะค่อนข้างน้อยหรือเบามากแล้วก็คือแทบไม่รู้สึกเลยนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องของพอคนตัวเล็กไปขับเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคือทัศนวิสัยโอเคเลยสามารถปรับเบาะปรับมุมองศากระจกอะไรต่างๆได้กำลังพอดีแต่ก็จะมีอย่างที่ก๊อฟบอกก็คือว่าในช่วงที่ขับเข้าโค้งหรือว่าขับทางตรงที่พื้นขรุขระมันจะต้องเกร็งพวงมาลัยนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เราขับได้ค่อนข้างนิ่งนะคะเพราะว่าระยะฟรีมันน้อยพอรถมันกระเด้งมือเรามันขยับนะครับรถก็มันก็จะแบบมีอาการเลี้ยวตามมือเราอะนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราชอบมากเลยนะก็คือ SO5 เขาให้แบตเตอรี่400โวลต์ที่ชาร์จได้แรงถึง152กิโลวัตต์อันนี้อาก็คือถือว่าชาร์จแรงนะแล้วก็ชาร์จได้แรงกว่า SO7 เยอะเลยเท่าตัว เพราะว่าก๊อฟไปลองชาร์จจริงเนี่ยได้เกิน152กิโลวัตต์ด้วย ใช่165กิโลวัตต์เลยนะครับที่คันนี้ทำได้สูงสุดแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ตอนขับเองเนี่ยเราชอบนะก็คือการที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน driving mode ได้เนี่ยบนปุ่มที่พวงมาลัยเลยนะอันนี้ก็สะดวกมากแต่ว่าจุดที่อยากให้ปรับนะในอนาคตเนี่ยเป็น minor change เนี่ยก็คือตำแหน่งของการบอก driving mode เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่มุมขวาล่างของหน้าจอซึ่งมันทำให้ตาเราต้องละสายตาจากถนนลงไปมองแล้วตัวหนังสือมันเล็กมากเลยนะคะ ก็อยากให้ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ย้ายตำแหน่งไปอยู่ที่มุมขวาบนอันนี้ก็จะดีมากหรือว่าใส่ไปใน Head Up Display เลยก็ได้เพราะ Head Up Display คันนี้เนี่ยก็ออกแบบมาได้ดีเลยนะคะคือตอนขับเนี่ยเชนแค่ไม่ต้องเหลือบมองไปดูที่หน้าจอเลยเพราะว่า Head Up Display เนี่ยเขาบอกตัวเลขความเร็วอะไรต่างๆบวกกับสัญลักษณ์พวก Blind Spot ก็บอกอยู่บนนั้นแล้วเสียดายที่ว่ายังไม่เอาแบบโหมดการขับขี่ขึ้นไปให้ไวอยู่ในนั้น ด้วยนะอา และในราคานี้นะคะเขาก็ให้ม่านไฟฟ้ามาอืมด้วยเลยที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็ให้มาด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างชอบเลยใช่ครับเพราะว่าในการมีม่านไฟฟ้าเนี่ยมันช่วยกันความร้อนได้ดีกว่าการที่มีกระจกอย่างเดียวแน่ๆเพราะว่าในรถรุ่นที่มีเฉพาะกระจกไม่มีม่านไฟฟ้าสุดท้ายก็ต้องไปหาตัวแผ่นปิดหลังคามาใส่นะครับอันเนี้ยถึงแม้มันจะบางอย่างน้อยมันก็ยังพอกันได้นะครับใช่กันความร้อนได้แล้วก็ฟีลลิงการขับขี่ฟีลลิงการนั่งของเรา2คนอันเนี้ยอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก200กิโลกรัมนะคะซึ่งน้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่ครึ่งหลังของตัวรถนะคะคือตั้งแต่ห้องโดยสารครึ่งหลังแล้วก็ไปเยอะที่บริเวณที่เก็บของด้านหลังด้วยและ
อันเนี้ยเป็นฟีลลิ่งการขับขี่เมื่อเปลี่ยนล้อเป็นล้อ20 นิ้วนะคะใช่ในคลิปก็มีให้ดูแล้วเนาะว่าล้อ20 นิ้วกับ18 นิ้วมันมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นฟีลลิ่งที่คุณไปลองขับอาจจะแตกต่างจากเราและเรื่องช่องเก็บของเนี่ยเสียดายนิดนึงที่ไม่มีช่องเก็บของด้านหน้าแต่ว่าเขาก็ทดแทนมาให้นะคะก็คือเป็นช่องเก็บของตรงคอนโซลกลางที่มีตัวชั้นจัดของไว้ด้วยนะก็เลยทำให้ช่องเดียวเนี่ยมันเก็บของได้2ชั้นแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยมีทั้งที่ฟรังก์นะคะก็คือที่กระโปรงหน้าแล้วก็ที่ด้านหลังด้วย ช่องเก็บของที่ฟรังก์ด้านหน้าถือว่าให้มาใหญ่ดีเลยนะครับเอากระเป๋า Cabin Size เนี่ยใส่ไปด้วยเลยก็ได้นะถือว่าค่อนข้างใหญ่ดีเลยแล้วก็ช่องเก็บของตรงกลางในรถที่เชงบอกอะก็ยังมีแบบเป่าลมเย็นเข้าไปในช่องนั้นนะอย่างน้อยก็แบบเอาของไปเก็บไว้ได้นะถึงจะไม่ได้เย็นเหมือนตู้เย็นก็มีความเย็นอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ สมมุติว่าพก Tupperware กล่องผลไม้เยลลี่ไปทานอย่างเงี้ยก็เก็บตรงนี้ได้นะคะก็มีความเย็นออกมาให้ด้วย จุดที่เสียดายนิดนึงนะคะก็คือเรื่องของช่องชาร์จคือห้องโดยสารครึ่งหน้าเนี่ยให้ช่องชาร์จมาแค่ช่องเดียวคือ USB-A ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเป็น USB-A กับ USB-C จริงๆอะก็คิดว่าด้านหน้าเนี่ยถ้ามี USB-C ด้วยเนี่ยน่าจะดีนะแต่เขาก็ให้ wireless charge มาด้วยแหละ50 วัตต์อีกจุดหนึ่งที่เสียดายนะคะก็คือเบาะหลังเนี่ยถ้าปรับเอนได้นี่จะดีเลย แต่ก็เข้าใจนะว่าด้วยงบประมาณเท่านี้เนี่ยที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าหลายๆฟังก์ชันเนี่ยก็มากกว่าที่ตอนแรกเราคาดคิดไว้อยู่ เรื่องของไฟสูงอัตโนมัตินะคะอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยมันจะมีการดีเลย์บางจังหวะนะคะซึ่งอาจจะทำให้รถคันที่สวนมาแสบตาได้อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนที่เราทดสอบให้ดูเนี่ยอันเนี้ยยังอยู่ระหว่างการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่นะคะเพราะฉะนั้นรถคันที่ส่งมอบเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปอีกพอสมควรเลยเรื่องของเครื่องเสียงเนี่ยคันนี้ก็พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเบสก็มีให้มาอยู่นะคะเสียงนักร้องเนี่ยอาจจะขาดความคมชัดไปนิดนึงนะคะรวมถึงเสียงสูงด้วยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเทียบกับรถราคาใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังเป็นอีกคันหนึ่งที่ให้เครื่องเสียงมาค่อนข้างน่าสนใจดังนั้นเนี่ยถ้าใครกำลังสนใจคันนี้อยู่อยากให้ลองเซฟเพลงนะคะไว้ใน playlist ค่ะหรือจะแบบเซฟไว้ในยูทูบหรืออะไรก็ได้นะแล้วก็มาลองต่อ connect Bluetooth กับที่ตัวรถเพื่อลองฟังดูขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CG Go ในทุกช่องทางกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายครับขอบคุณครับ